เสียงส้นรองเท้าของคุณหญิงมณีรัตน์บดลงบนช่อกุหลาบสีขาวดังกรอบแกรบกลางความเงียบงันของห้องจัดเลี้ยงกลีบดอกไม้ที่นลินเลือกด้วยตัวเองกระจายเกลื่อนพื้นหินอ่อนบางกลีบติดอยู่ใต้ปลายรองเท้าประดับอัญมณีของหญิงสูงวัยขณะที่แขกหลายร้อยคนยังคงนั่งนิ่งราวกับถูกตรึงไว้ด้วยสายตาไม่มีใครกล้าขยับไม่มีใครกล้าส่งเสียงแม้แต่ช่างภาพซึ่งยืนอยู่ใกล้เวทียังลดกล้องลงอย่างลืมตัวเพราะทุกคนรู้ดีว่าภาพตรงหน้าไม่ใช่อุบัติเหตุและไม่ใช่อารมณ์ชั่ววูบของแม่เจ้าบ่าวนลินยืนอยู่ใต้ซุ้มดอกไม้ด้วยชุดเจ้าสาวสีงาช้างใบหน้าของเธอยังคงสงบแม้มือทั้งสองจะเย็นเฉียบจนแทบไร้ความรู้สึกเมื่อไม่กี่นาทีก่อนเธอยังเชื่อว่าวันนี้จะเป็นวันที่เธอกับภาคินเริ่มต้นชีวิตใหม่หลังจากผ่านความเหนื่อยยากร่วมกันมา4 ปีแต่ในเวลานี้ชายที่ยืนอยู่ข้างเธอกลับไม่ยอมสบตาเขากำมือแน่นอยู่ข้างลำตัวริมฝีปากสั่นเล็กน้อยทว่าขาของเขาไม่ก้าวออกมาปกป้องผู้หญิงที่กำลังจะเป็นภรรยาแม้แต่ก้าวเดียวคุณหญิงมณีรัตน์ยกใบหน้าขึ้นมองนลินด้วยแววตาที่เต็มไปด้วยความรังเกียจนางไม่ได้แต่งกายเหมือนมารดาที่มาร่วมแสดงความยินดีในงานแต่งของลูกชายแต่แต่งกายเหมือนผู้พิพากษาที่กำลังจะประกาศโทษชุดผ้าไหมสีเข้มตัดเย็บอย่างประณีตเครื่องเพชรบนลำคอส่องประกายภายใต้แสงไฟและทุกอิริยาบถของนางแสดงถึงอำนาจที่ถูกฝึกฝนมานานหลาย10 ปีนางใช้ปลายรองเท้าบดก้านดอกไม้ซ้ำอีกครั้งก่อนเอ่ยด้วยเสียงเย็นจัดจนคนทั้งห้องได้ยินชัดเจนดอกไม้พวกนี้เหมาะกับคนที่มีเกียรติเท่านั้นไม่ใช่ผู้หญิงที่ปีนขึ้นมาจากครอบครัวต่ำต้อยแล้วคิดจะใช้งานแต่งเป็นบันไดเข้าสู่ตระกูลรัตนกุลเสียงสูดลมหายใจดังขึ้นเป็นระลอกแขกบางคนก้มหน้าหลบสายตาบางคนมองนลินด้วยความสงสารแต่คนอีกจำนวนไม่น้อยกลับมองด้วยความอยากรู้อยากเห็นราวกับกำลังชมละครราคาแพงผู้บริหารระดับสูงของรัตนกุลกรุ๊ปนั่งอยู่แถวหน้าใบหน้าของพวกเขาเคร่งเครียดส่วนกลุ่มนักข่าวที่ได้รับเชิญให้มาทำข่าวงานแต่งแห่งปีเริ่มยกโทรศัพท์ขึ้นอย่างเงียบเชียบพวกเขารู้ทันทีว่าเรื่องอื้อฉาวซึ่งกำลังเกิดขึ้นจะมีค่ามากกว่าภาพพิธีแต่งงานที่สมบูรณ์แบบหลายเท่านลินก้มมองช่อดอกไม้ที่แหลกอยู่ใต้รองเท้าของแม่เจ้าบ่าวเธอไม่ได้รู้สึกเจ็บเพราะราคาของมันหรือเพราะความหมายตามพิธีแต่งงานแต่เจ็บเพราะช่อนั้นถูกจัดขึ้นจากดอกกุหลาบสายพันธุ์ทุดเดียวกับที่มารดาผู้ล่วงลับเคยปลูกหลังบ้านเมื่อคืนนี้เธอเป็นคนผูกริบบิ้นรอบก้านด้วยตัวเองและเก็บรูปถ่ายเก่าของแม่ไว้ด้านในเพื่อให้คนที่เธอรักที่สุดได้อยู่ใกล้เธอในวันสำคัญคุณหญิงมณีรัตน์รู้เรื่องนั้นดีเพราะนลินเคยเล่าด้วยความจริงใจเมื่อหลายเดือนก่อนคุณแม่รู้ว่าช่อนี้มีความหมายกับฉันแค่ไหนนลินกล่าวช้าๆเสียงของเธอไม่ได้ดังแต่ชัดเจนพอให้คนใกล้เวทีได้ยินถ้าคุณแม่ไม่ยอมรับฉันคุณแม่พูดกับฉันเป็นการส่วนตัวได้ไม่จำเป็นต้องทำลายสิ่งที่เกี่ยวข้องกับคนตายถ้อยคำของนลินทำให้สีหน้าของหญิงสูงวัยแข็งขึ้นทันทีสำหรับคุณหญิงมณีรัตน์ความสงบของหญิงสาวไม่ใช่ความอดทนแต่เป็นการท้าทายนางต้องการเห็นนลินร้องไห้ต้องการเห็นหญิงสาวคุกเข่าและยอมรับว่าตัวเองไม่มีค่าพอจะยืนเคียงข้างทายาทตระกูลรัตนกุลทูว่านลินกลับยืนหลังตรงดวงตายังคงนิ่งแม้ภาพถ่ายของแม่ที่ซ่อนอยู่ในช่อดอกไม้จะถูกเหยียบจนเปื้อนรอยรองเท้าการไม่ยอมแตกสลายของนลินทำให้ความโกรธของคุณหญิงมณีรัตน์เพิ่มขึ้นมากกว่าเดิมอย่าเอาคนตายมาเรียกร้องความสงสารนางตวาดถ้าแม่ของเธอสอนมาดีเธอคงรู้ว่าไม่ควรใช้ความสัมพันธ์กับผู้ชายเพื่อแทรกตัวเข้าไปในครอบครัวที่สูงกว่าเธอคิดว่าช่วยงานพาคินไม่กี่ครั้งแล้วจะมีสิทธิ์แต่ต้องทรัพย์สินของตระกูลฉันหรือพาคินขยับริมฝีปากเหมือนต้องการพูดแต่เสียงกลับติดอยู่ในลำคอเขามองมารดาแล้วหันไปมองคณะกรรมการบริษัทซึ่งนั่งอยู่ด้านล่างชายหนุ่มรู้ว่าคำพูดทุกคำในวันนี้จะกระทบต่อราคาหุ้นชื่อเสียงและตำแหน่งประธานบริหารที่มารดาสัญญาว่าจะมอบให้หลังแต่งงานเขาเคยบอกนลินหลายครั้งว่าจะปกป้องเธอแต่ในวินาทีที่ต้องเลือกจริงเขากลับคิดถึงเก้าอี้ผู้บริหารก่อนความรู้สึกของผู้หญิงที่ยืนอยู่ข้างกายนลินรับรู้ความลังเลนั้นโดยไม่ต้องหันไปมองความเงียบของพาคินคมยิ่งกว่าคำดูถูกของแม่เขาเธอนึกถึงคืนที่บริษัทเกือบล้มละลายเมื่อ2 ปีก่อนพาคินเคยนั่งหมดแรงอยู่ในสำนักงานจนรุ่งเช้าขณะที่เธอตรวจเอกสารหลายพันหน้าและพบช่องทางยับยั้ง
การฟ้องร้องจากเจ้าหนี้เธอเป็นคนวางแผนเจรจาไหมเป็นคนค้นพบตัวเลขที่ถูกปกปิดและเป็นคนช่วยรักษาบริษัทซึ่งพนักงานหลายพันคนกำลังจะตกงานทูว่าชื่อของเธอไม่เคยปรากฏในข่าวและคุณหญิงมณีรัตน์ยอมให้ทุกคนเชื่อว่าลูกชายเป็นผู้กอบกู้เพียงคนเดียวเสียงดนตรีในห้องจัดเลี้ยงหยุดไปแล้วนักดนตรีทุกคนมองหน้ากันอย่างไม่รู้ว่าควรทำอย่างไรพิธีกรยืนถือไมโครโฟนด้วยมือสั่นผู้จัดการโรงแรมพยายามส่งสัญญาณให้เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยเตรียมพร้อมแต่ไม่มีใครกล้าเข้ามาแทรกแซงเพราะงานทั้งหมดถูกฉาวโดยรัตนกุลกรุ๊ปและชื่อของคุณหญิงมณีรัตน์เพียงชื่อเดียวก็สามารถทำให้พนักงานทั้งแผนกตกงานได้ภายในวันรุ่งขึ้นอำนาจของนางไม่ได้อยู่ที่เสียงตะโกนแต่อยู่ที่ความกลัวซึ่งกระจายไปทั่วห้องโดยไม่ต้องมีคำสั่งหญิงสูงวัยยื่นมือไปทางวิกรมผู้อำนวยการฝ่ายการเงินซึ่งยืนอยู่ด้านข้างเวทีชายวัยกลางคนก้าวออกมาทันทีพร้อมซองเอกสารสีน้ำตาลเขาแต่งกายสุภาพและแสดงสีหน้าเหมือนคนกำลังทำหน้าที่ตามปกติแต่ลินสังเกตเห็นเหงื่อบริเวณขมับของเขาและเห็นนิ้วที่จับซองเอกสารเกรงผิดธรรมชาติวิกรมเป็นคนที่หลีกเลี่ยงเธอมาหลายสัปดาห์หลังจากเธอสอบถามเรื่องเงินที่ถูกโอนออกจากโครงการก่อสร้างโรงพยาบาลชุมชนไปยังบริษัทซึ่งไม่มีพนักงานและไม่มีสำนักงานจริงในเมื่อเธอต้องการแต่งงานกับลูกชายฉันมากนักก็พิสูจน์ว่าไม่ได้หวังผลประโยชน์คุณหญิงมณีรัตน์กล่าวพลางรับซองเอกสารจากวิกรมเซ็นเอกสารนี้ต่อหน้าแขกทุกคนยืนยันว่าเธอจะไม่เรียกร้องหุ้นไม่เรียกร้องทรัพย์สินไม่ขอรับตำแหน่งในบริษัทและจะไม่เข้าไปยุ่งกับเอกสารทางการเงินของรัตนกุลกรุ๊ปอีกนลินเงยหน้ามองนางทันทีประโยคสุดท้ายไม่เกี่ยวข้องกับสัญญาก่อนแต่งงานเลยแม้แต่น้อยหากต้องการปกป้องทรัพย์สินสามารถเขียนข้อกำหนดตามกฎหมายอย่างตรงไปตรงมาได้แต่การห้ามไม่ให้เธอเข้าถึงเอกสารทางการเงินแสดงให้เห็นว่าเรื่องทั้งหมดไม่ได้มีต้นเหตุจากฐานะหรือชาติกำเนิดคุณหญิงมณีรัตน์ต้องการใช้ความอับอายและแรงกดดันจากสังคมบังคับให้เธอหยุดตรวจสอบบางสิ่งนลินมองไปยังวิกรมอีกครั้งและเห็นเขาหลบตาอย่างรวดเร็วขอดูเอกสารค่ะเธอกล่าวคุณหญิงมณีรัตน์ยิ้มบางๆอย่างผู้ชนะก่อนโยนซองลงบนโต๊ะพิธีนลินเปิดเอกสารออกอย่างระมัดระวังเธอไม่อ่านเพียงหัวข้อหรือข้อความตัวใหญ่แต่ไล่ดูทุกบรรทัดเหมือนที่ทำในงานตรวจสอบบัญชีข้อกำหนดหลายข้อเขียนกว้างเกินกว่าข้อตกลงในครอบครัวมีทั้งการสละสิทธิ์ฟ้องร้องการรับรองว่าเอกสารทุกอย่างซึ่งเธอเคยเข้าถึงเป็นทรัพย์สินลับของบริษัทและการยินยอมส่งมอบสำเนาข้อมูลทั้งหมดภายใน24 ชั่วโมงที่มุมล่างมีช่องให้ลงลายมือชื่อพยาน2 คนโดยชื่อของวิกรมถูกพิมพ์เตรียมไว้แล้วนลินพลิกหน้าสุดท้ายและพบข้อความที่ยืนยันว่าเธอได้เข้าถึงเอกสารทางการเงินโดยไม่ได้รับอนุญาตหากเธอลงนามนั่นเท่ากับยอมรับว่าตัวเองขโมยข้อมูลบริษัทและเปิดทางให้รัตนกุลกรุ๊ปดำเนินคดีได้ทุกเมื่อเอกสารนี้ไม่ใช่เพียงเครื่องมือกีดกันเธอออกจากทรัพย์สินแต่เป็นกับดักทางกฎหมายที่ถูกเตรียมมาอย่างละเอียดความรู้สึกเย็นแล่นผ่านสันหลังของหญิงสาวเธอเริ่มเข้าใจว่าพิธีแต่งงานอาจถูกใช้เป็นเวทีตั้งแต่ต้นเพราะในสถานการณ์ที่มีสายตาหลายร้อยคู่คนทั่วไปมักเซ็นอะไรก็ตามเพื่อหยุดความอับอายใครเป็นคนร่างเอกสารนี้คะนลินถามไม่ใช่เรื่องที่เธอต้องรู้คุณหญิงมณีรัตน์ตอบหน้าที่ของเธอมีแค่เซ็นแล้วคุกเข่าขอโทษฉันต่อหน้าแขกทุกคนที่ทำให้ตระกูลรัตนกุลต้องเสียชื่อเสียงซุบซิบดังขึ้นทันทีหลายคนเริ่มเข้าใจว่าเรื่องราวไม่ใช่การขัดแย้งธรรมดาระหว่างแม่สามีกับลูกสะใภ้หญิงสาวในชุดเจ้าสาวกำลังถูกบังคับให้รับสารภาพบางอย่างต่อหน้าสาธารณะแต่นักธุรกิจส่วนใหญ่ยังคงนิ่งพวกเขารู้จักนิสัยของคุณหญิงมณีรัตน์ดีและรู้ว่าผู้ใดแสดงตัวอยู่ข้างนลินอาจสูญเสียสัญญามูลค่าหลายร้อยล้านบาทผู้คนเหล่านั้นจึงเลือกปกป้องผลประโยชน์ของตนด้วยการปล่อยให้หญิงสาวยืนอยู่เพียงลำพังนลินวางเอกสารลงบนโต๊ะเธอหันไปหาผ้าคินเป็นครั้งแรกดวงตาของชายหนุ่มเต็มไปด้วยความสับสนและความหวาดกลัวเขารู้ว่าเอกสารฉบับนี้ไม่ปกติเพราะเขาเคยเรียนกฎหมายธุรกิจและอ่านสัญญามามากพอแต่เขายังคงไม่กล้าคัดค้านมารดานลินอยากถามว่าเขารู้แผนนี้มาก่อนหรือไม่ทั่วเมื่อเห็นท่าทางของเขาเธอก็รู้ว่าคำตอบไม่สำคัญอีกต่อไป
ต่อให้ภาคินไม่รู้ เขาก็กำลังเลือกยืนอยู่ข้างคนที่ทำร้ายเธอต่อหน้าทุกคน ภาคิน เธอเรียกชื่อเขา คุณต้องการให้ฉันเซ็นหรือเปล่า ชายหนุ่มกลืนน้ำลาย สายตาของมารดาจับจ้องเขาอย่างกดดัน ขณะที่สมาชิกคณะกรรมการบริษัทหลายคนเฝ้ารอคำตอบ เขารู้ว่าหากปกป้องนลิน มารดาอาจถอนชื่อเขาออกจากตำแหน่งประธาน บริหารซึ่งกำลังจะประกาศในสัปดาห์หน้า เขายังรู้ว่าหากเข้าข้างมารดา เขาอาจสูญเสียผู้หญิงที่ร่วมทุกข์ร่วมสุขกับเขามาหลายปี ภาคินจึงเลือกคำตอบที่เขาคิดว่าจะรักษาทั้งสองอย่างไว้ได้ แต่กลับเป็นคำตอบที่ทำลายทุกสิ่งในทันที เซ็นไปก่อนเถิดนลิน เขาพูดเสียงเบา ไว้หลังงานเราค่อยคุยกัน แม่แค่ต้องการความมั่นใจ คุณก็รู้ว่าแม่เครียดเรื่องบริษัทมาก ช่วยทำให้เรื่องนี้จบก่อน อย่าให้แขกต้องเห็นปัญหามากกว่านี้เลย นลินนิ่งไปชั่วขณะ เธอเคยเห็นภาคินอ่อนแอ เคยเห็นเขากลัวความล้มเหลว และเคยช่วยเขาตัดสินใจ ในวันที่ไม่มีใครยืนข้างเขา แต่เธอไม่เคยคิดว่าเขาจะใช้คำว่า อย่าให้แขกเห็นปัญหา ในขณะที่มารดาของเขากำลังเหยียบความทรงจำของแม่เธอ และบังคับให้เธอรับผิดในสิ่งที่ไม่ได้ทำ ความรัก4 ปีไม่ได้แตกสลายด้วยเสียงตะโกน แต่พังลงอย่างเงียบงันจากประโยคไม่กี่คำของชายที่กลัวเสียอำนาจมากกว่ากลัวเสียคนรัก คุณอ่านเอกสารแล้วหรือยัง เธอถาม ภาคินหลบตายัง แต่ผมเชื่อว่าแม่ไม่ทำอะไรเกินไปหรอก คำตอบนั้นทำให้คุณหญิงมณีรัตน์ยิ้มด้วยความพอใจ นางก้าวเข้ามาใกล้ลิน ก่อนยกคางขึ้นอย่างดูหมิ่น ได้ยินแล้วใช่ไหม แม้แต่ภาคินยังรู้ว่าใครเป็นคนสร้างทุกอย่างขึ้นมา เธอไม่มีสิทธิ์ตั้งคำถามกับฉัน เซ็นเอกสาร คุกเข่า แล้วขอโทษ ถ้าทำได้ ฉันอาจยังยอมให้พิธีดำเนินต่อ แต่เธอต้องจำไว้ว่าเมื่อเข้าไปอยู่ในบ้านรัตนกุล เธอเป็นเพียงคนที่ได้รับอนุญาตให้อยู่ ไม่ใช่เจ้าของอะไรทั้งนั้น นลินมองใบหน้าของหญิงสูงวัยอย่างเงียบสงบ เธอเห็นความมั่นใจที่เกิดจากการชนะมานับครั้งไม่ถ้วน เห็นความเคยชินในการสั่งให้คนอื่นก้มศีรษะ และเห็นความกลัวบางอย่างซ่อนอยู่ใต้ความโกรธ คุณหญิงมณีรัตน์ไม่ได้เกลียดเธอเพียงเพราะฐานะต่ำกว่า หากเป็นเช่นนั้น นางคงขัดขวางการแต่งงานตั้งแต่ปีแรก แต่การโจมตีอย่างรุนแรงเพิ่งเริ่มขึ้น หลังจากนลินตั้งคำถามเรื่องบัญชีโครงการโรงพยาบาล เมื่อ3 สัปดาห์ก่อน ดังนั้นสิ่งที่นางกำลังปกป้องย่อมไม่ใช่เกียรติของตระกูล ฉันจะไม่เซ็นค่ะ นลินกล่าว รอยยิ้มบนใบหน้าคุณหญิงมณีรัตน์หายไป เธอพูดว่าอะไร ฉันจะไม่ลงชื่อในเอกสารที่บังคับให้ฉันยอมรับความผิด ซึ่งไม่เคยกระทำ และจะไม่คุกเข่า ขอโทษคนที่จงใจดูหมิ่นฉันกับแม่ของฉัน ถ้าคุณแม่ต้องการยกเลิกงานแต่ง ก็พูดให้ชัดเจนต่อหน้าทุกคน แต่คุณแม่ไม่มีสิทธิ์ใช้พิธีนี้บีบบังคับให้ฉันมอบหลักฐาน หรือยอมรับข้อกล่าวหาเท็จ คำว่าหลักฐานทำให้วิกอมหน้าซีดลงอย่างเห็นได้ชัด คุณหญิงมณีรัตน์ตนหันไปมองเขาเพียงเสี้ยววินาที ก่อนหันกลับมาหานาลิน การเคลื่อนไหวเล็กน้อยนั้นยืนยันสิ่งที่หญิงสาวสงสัย พวกเขาไม่แน่ใจว่าเธอมีข้อมูลมากแค่ไหน และต้องการทำให้เธอหมดความน่าเชื่อถือ ก่อนจะลงมือขั้นต่อไป นลินจดจำท่าทางของทุกคนไว้ในใจอย่างละเอียด แม้กำลังอยู่ท่ามกลางความเจ็บปวด สมองของเธอยังทำงานเหมือนเวลาตรวจสอบบัญชีที่ซับซ้อน หลักฐานอะไร คุณหญิงมณีรัตน์ถามด้วยน้ำเสียงแข็ง ถ้าไม่มีสิ่งใดต้องกังวล คุณแม่ก็ไม่จำเป็นต้องถามค่ะ คำตอบนั้นทำให้หญิงสูงวัยขาดการควบคุม นางก้าวเข้ามาอย่างรวดเร็วและตบหน้าลูกสะใภ้เต็มแรง เสียงฝ่ามือกระทบแก้มดังไปทั่วห้อง ใบหน้าของนลินสะบัดไปด้านข้าง รถเลือดจาง ปรากฏในปากเพราะริมฝีปากกระแทกกับฟัน ต่างหูข้างหนึ่งหลุดตกลงบนพื้น เสียงร้องตกใจดังขึ้นจากโต๊ะแขกหลายแห่ง แต่ไม่มีใครเข้ามาห้าม แม้แต่ภาคินยังเพียงก้าวครึ่งก้าวแล้วหยุด เมื่อมารดาหันไปมองเขาด้วยสายตาเย็นช้า นลินยกมือแตะมุมปาก เห็นเลือดติดปลายนิ้วเล็กน้อย ความเจ็บบนใบหน้าไม่ได้รุนแรงเท่าความรู้สึกในอก แต่แทนที่จะร้องไห้ เธอกลับหายใจเข้าอย่างช้าๆ แล้วเงยหน้าขึ้น สายตาของเธอไม่สั่นอีกต่อไป ความเสียใจซึ่งเคยหลงเหลืออยู่ถูกแทนที่ด้วยความชัดเจน คุณหญิงมณีรัตน์เพิ่งทำร้ายเธอต่อหน้าพยานหลายร้อยคน กล้องหลายสิบตัว และระบบรักษาความปลอดภัยของโรงแรม นั่นเป็นความผิดพลาดที่เกิดจากความเชื่อว่าตัวเองอยู่เหนือกฎหมาย แม่ทำเกินไปแล้ว ภาคินพูดในที่สุด แต่เสียงของเขาเบาจนแทบเป็นการกระซิบ คุณหญิงมณีรัตน์หันไปตวาด
ถ้าแกยังอยากเป็นประธานบริษัทก็หุบปากแล้วสั่งให้ผู้หญิงของแกคุกเข่าเดี๋ยวนี้คำขู่นั้นเปิดเผยทุกอย่างต่อหน้าคนทั้งห้องภาคินยืนนิ่งสีหน้าของเขาซีดเผือดเขามองนลินด้วยแววตาขอร้องราวกับต้องการให้เธอยอมเสียศักดิ์ศรีเพื่อช่วยรักษาตำแหน่งของเขาชายหนุ่มเอื้อมมือมาจับแขนเธออย่างระมัดระวังนลินฟังผมก่อนแค่ขอโทษแม่ให้เรื่องสงบเราจะจัดการทุกอย่างทีหลังผมสัญญาว่าจะอธิบายกับคุณนลินดึงแขนออกจากมือเขาไม่ได้รุนแรงแต่เด็ดขาดตลอด4 ปีที่ผ่านมาคุณให้สัญญาหลายครั้งว่าจะยืนข้างฉันในวันที่ครอบครัวคุณไม่ยอมรับแต่วันนี้คุณไม่ได้ยืนข้างฉันคุณยืนรอให้ฉันคุกเข่าเพื่อรักษาเก้าอี้ของตัวเองมันไม่ใช่อย่างนั้นพาคินรีบแย้งผมแค่ไม่อยากให้ทุกอย่างพังลงตรงนี้ทุกอย่างพังไปแล้วตั้งแต่วินาทีที่คุณบอกให้ฉันเซ็นเอกสารโดยไม่อ่านพาคินอ้าปากแต่ไม่มีคำตอบนลินหันไปมองแขกในห้องเธอเห็นเพื่อนร่วมงานบางคนหลบหน้าเห็นคนรู้จักหลายคนมองเธอด้วยความสงสารและเห็นชายหญิงบางกลุ่มกำลังกระซิบอย่างสนุกสนานเธอเข้าใจทันทีว่าหากยังยืนอยู่ต่อทุกคนจะจดจำเธอในฐานะเจ้าสาวที่ถูกตบและถูกบังคับให้ยอมจำนนแต่หากเธอเดินออกไปด้วยการตัดสินใจของตัวเองเรื่องราวนี้จะไม่จบตามบทที่คุณหญิงมณีรัตน์วางไว้นลินยกมือถอดผ้าคลุมหน้าออกอย่างช้าๆผ้าบางสีขาวไหลผ่านไหลและตกลงบนพื้นข้างช่อดอกไม้ที่ถูกเหยียบจากนั้นเธอถอดแหวนหมันออกจากนิ้วนางวางมันบนเอกสารที่ยังเปิดอยู่บนโต๊ะเสียงโลหะกระทบกระดาษเบามากแต่กลับทำให้ผ้าคินหน้าซีดราวกับเพิ่งถูกตบแทนเขาก้าวเข้ามาใกล้ทว่าเธอยกมือห้ามโดยไม่ต้องกล่าวคำใดพิธีแต่งงานสิ้นสุดแล้วค่ะนลินประกาศไม่ใช่เพราะฉันไม่คู่ควรกับตระกูลรัตนกุลแต่เพราะผู้ชายที่ฉันกำลังจะแต่งงานด้วยไม่คู่ควรกับความไว้วางใจของฉันจะไม่เป็นภรรยาของคนที่ยอมให้ผู้อื่นเหยียบย่ำศักดิ์ศรีของฉันเพื่อแลกกับตำแหน่งและจะไม่เข้าไปอยู่ในบ้านที่ใช้ความร่ำรวยเป็นข้ออ้างในการทำร้ายคนอื่นเสียงฮือฮาดังขึ้นทั่วห้องคุณหญิงมณีรัตน์ตนยืนตัวแข็งนางคาดว่าลินจะอับอายจนยอมเซ็นหรืออย่างน้อยก็ร้องไห้วิ่งหนีแต่หญิงสาวกลับประกาศปฏิเสธตระกูลของนางต่อหน้าผู้มีอำนาจทั้งเมืองการตัดสินใจนั้นทำให้คุณหญิงมณีรัตน์รู้สึกเหมือนถูกท้าทายมากกว่าครั้งใดในชีวิตนางคว้าแขนนลินไว้แน่นและกระซิบผ่านไรฟันด้วยเสียงที่มีเพียงคนใกล้ตัวได้ยินเธอคิดว่าเดินออกไปแล้วจะจบหรือฉันจะทำให้ไม่มีบริษัทไหนรับเธอทำงานจะทำให้ทุกคนเชื่อว่าเธอเป็นขโมยและจะเอาทุกอย่างที่เธอมีไปจนไม่เหลือแม้แต่ชื่อเสียงนลินมองมือตรงแขนของตนก่อนเงยหน้าสบตาอีกฝ่ายถ้าคุณแม่มั่นใจว่าฉันไม่มีอะไรอยู่ในมือคุณแม่คงไม่ต้องกลัวจนต้องจัดฉากใหญ่ขนาดนี้แววตาของคุณหญิงมณีรัตน์เปลี่ยนไปชั่วขณะความโกรธถูกแทนที่ด้วยความระแวงนลินดึงแขนออกแล้วก้มเก็บภาพถ่ายของมารดาจากช่อดอกไม้ที่แหลกละเอียดรูปเก่าเปื้อนรอยรองเท้าและมีมุมฉีกขาดแต่ใบหน้าที่อ่อนโยนของหญิงในภาพยังคงมองมาอย่างเธอนลินเช็ดฝุ่นออกด้วยนิ้วอย่างทนุถนอมก่อนเก็บภาพไว้แนบบอกความรู้สึกเจ็บปวดพรุงขึ้นอีกครั้งทว่าเธอไม่ยอมให้ใครเห็นน้ำตาระหว่างที่เธอก้มลงนลินสังเกตเห็นชายหนุ่มคนหนึ่งในชุดพนักงานโรงแรมกำลังเดินเข้ามาใกล้โต๊ะซึ่งวางกระเป๋าเอกสารของเธอเขาไม่ได้มองผู้จัดการหรือแขกแต่เหลือบมองวิกรมเป็นระยะวิกรมส่งสัญญาณด้วยการแตะนิ้วที่ข้อมือชายคนนั้นจึงยื่นมือไปทางกระเป๋าอย่างรวดเร็วนลินลุกขึ้นทันทีและเดินไปถึงก่อนมือของเธอกดลงบนสายกระเป๋าพร้อมกับมือของชายแปลกหน้าคุณกำลังทำอะไรเธอถามชายคนนั้นชะงักผมได้รับคำสั่งให้เก็บของเจ้าสาวไปไว้ในห้องพักครับใครสั่งเขาหันไปมองวิกรมโดยไม่ตั้งใจเพียงเสี้ยววินาทีนั้นก็เพียงพอนลินดึงกระเป๋าเข้าหาตัวและตรวจดูซิปช่องด้านนอกถูกเปิดออกแล้วแม้เอกสารสำคัญไม่ได้อยู่ในนั้นแต่การพยายามค้นกระเป๋าต่อหน้าคนจำนวนมากยืนยันว่าฝ่ายตรงข้ามกำลังรีบอย่างผิดปกติเธอไม่กล่าวหาใครทันทีเพราะรู้ว่าการเปิดเผยความสงสัยทั้งหมดในตอนนี้จะทำให้อีกฝ่ายมีเวลาทำลายหลักฐานเธอเพียงมองวิกรมนิ่งๆจนชายวัยกลางคนต้องเบือนหน้าภาคินเดินตามมานลินอย่าเพิ่งไปเราต้องคุยกันเราคุยกันจบแล้วผมไม่รู้เรื่องเอกสารจริงๆผมไม่รู้ว่าแม่จะทำแบบนี้แต่คุณรู้ว่าแม่ของคุณตบฉัน
และคุณยังขอให้ฉันคุกเข่าประโยคนั้นทำให้ภาคินหยุดอยู่กับที่ เขามองหญิงสาวซึ่งเคยช่วยเขาจากความล้มเหลวนับครั้งไม่ถ้วนเดินผ่านไป โดยไม่หันกลับมา ในใจเขาเกิดความหวาดกลัวบางอย่างซึ่งไม่เกี่ยวกับตำแหน่ง หรือหุ้นของบริษัท เขาเพิ่งตระหนักว่าลินไม่ได้ขู่เพื่อให้เขาตามง้อ เธอตัดสินใจแล้วจริงๆ และเมื่อหญิงคนนี้ตัดสินใจโดยมีเหตุผล ไม่มีใครสามารถเปลี่ยนใจเธอได้ง่ายๆ ประตูใหญ่ของห้องจัดเลี้ยงเปิดออก เจ้าหน้าที่หลายคนยืนหลบทางให้นลิน เธอก้าวผ่านแถวแขกด้วยท่าทางมั่นคง แม้ปลายเท้าจะสั่นอยู่ภายในรองเท้า เสียงซุบซิบติดตามเธอไปตลอดทาง กล้องจำนวนมากหันตามทุกก้าว แต่หญิงสาวไม่ปิดหน้า ไม่เร่งฝีเท้า และไม่ยอมให้ภาพสุดท้ายของตนเป็นผู้หญิงที่วิ่งหนีอย่างพ่ายแพ้ เธอรู้ว่าเรื่องราวของคืนนี้จะถูกเผยแพร่ไปทั่วเมืองก่อนรุ่งเช้า จึงต้องเป็นผู้กำหนดความหมายของภาพนั้นด้วยตัวเอง เมื่อประตูปิดลงด้านหลัง เสียงภายในห้องถูกตัดขาด เหลือเพียงทางเดินยาวของโรงแรมซึ่งเงียบเย็น นลินหยุดเดินอยู่ครู่หนึ่ง มือที่กอดกระเป๋าเริ่มสั่น น้ำตาซึ่งอดกลั้นไว้นานขึ้นเต็มดวงตา แต่เธอสูดลมหายใจลึกและบังคับให้ตัวเองตั้งสติ เธอไม่ได้มีเวลาพอจะเสียใจกับการแต่งงานที่พังลง เพราะในกระเป๋าของเธอมีเพียงของใช้ส่วนตัว ส่วนสำเนาหลักฐานสำคัญถูกเก็บไว้ที่อื่น และคุณหญิงมณีรัตน์เตินคงลงมือค้นหาทันที หลังรู้ว่าเอกสารบังคับไม่ได้ผล โทรศัพท์ในกระเป๋าสั่นขึ้น ข้อความสั้นจากหมายเลขที่เธอบันทึกไว้ภายใต้ชื่ออื่นปรากฏบนหน้าจอ ผู้ส่งคือธนา เจ้าหน้าที่สืบสวนอาชญากรรมทางเศรษฐกิจซึ่งเธอติดต่ออย่างลับๆมาหลายสัปดาห์ ข้อความแจ้งว่ามีการเข้าสู่ระบบบัญชีเก็บข้อมูลของเธอจากเครือข่ายภายในรัตนกุลกรุ๊ป และมีคนพยายามลบรายการโอนเงินที่เกี่ยวข้องกับบริษัท4 แห่งในช่วงเวลาเดียวกับที่พิธีแต่งงานเริ่มขึ้น นลินอ่านข้อความซ้ำ2 ครั้ง ความเจ็บปวดส่วนตัวถูกแทนที่ด้วยสัญชาตญาณของนักตรวจสอบ เธอเข้าใจแล้วว่าการเหยียบช่อดอกไม้ การตบหน้า และการบังคับให้เซ็นเอกสารล้วนเป็นฉากบังหน้า ขณะที่แขกทั้งเมืองจับจ้องความอับอายของเจ้าสาว ใครบางคนกำลังรีบลบเส้นทางการเงินซึ่งอาจนำไปสู่การทุจริตครั้งใหญ่ การแต่งงานที่ถูกทำลายไม่ใช่จุดจบของเรื่อง แต่เป็นสัญญาณว่าศัตรูกำลังหวาดกลัวหลักฐานในมือเธอ หญิงสาวพิมพ์ตอบธนาเพียงประโยคเดียวว่าให้เก็บบันทึกการเข้าถึงทั้งหมด จากนั้นปิดโทรศัพท์และเดินไปยังลิฟต์ ประตูลิฟต์เปิดออก เงาของเธอสะท้อนบนผนังโลหะ ชุดเจ้าสาวยังคงงดงาม แต่แก้มข้างหนึ่งแดงช้ำ ริมฝีปากมีรอยเลือด และดวงตาไม่เหลือความฝันของเจ้าสาวอีกต่อไป นลินมองตัวเองอย่างเงียบงัน ก่อนเอื้อมมือถอดปิ่นประดับผมออกทีละชิ้น ปล่อยเส้นผมยาวตกลงบนไหล่ราวกับกำลังปลดเครื่องหมายของพิธีซึ่งไม่มีวันเกิดขึ้น ก่อนประตูลิฟต์จะปิด เธอเห็นวิกรมวิ่งออกมาจากห้องจัดเลี้ยงพร้อมโทรศัพท์แนบหู เขาหยุดเมื่อเห็นเธอและรีบซ่อนสีหน้าตกใจ นลินกดปุ่มชั้นล่างโดยไม่พูดอะไร แต่สายตาของทั้งคู่สบกันจนถึงวินาทีสุดท้าย วิกรมรู้แล้วว่าเธอสังเกตเห็นการพยายามขโมยกระเป๋า ส่วนนลินรู้แล้วว่าเขาเป็นมากกว่าผู้ใต้บังคับบัญชาที่ทำตามคำสั่ง ประตูลิฟต์เลื่อนปิดช้าๆแยกทั้งสองฝ่ายออกจากกัน และประกาศการเริ่มต้นของสงครามที่ไม่มีใครสามารถถอยได้อีก ภายในห้องจัดเลี้ยง คุณหญิงมณีรัตน์ทานคว้าเอกสารบนโต๊ะจนยับ นางสั่งให้ฝ่ายประชาสัมพันธ์เตรียมแถลงข่าวว่าลินมีปัญหาทางอารมณ์และพยายามเรียกร้องทรัพย์สินก่อนแต่งงาน จากนั้นสั่งวิกรมตรวจสอบบ้านพัก บัญชี และสำนักงานเก่าของหญิงสาวโดยเร็วที่สุด พาคินยืนฟังทุกอย่างด้วยใบหน้าว่างเปล่า เขาอยากคัดค้าน แต่ความกลัวต่อมารดายังคงรัดคอเขาไว้แน่น และความเงียบนั้นกำลังผลักเขาเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของแผนโดยสมบูรณ์ รถของนลินเคลื่อนออกจากโรงแรมท่ามกลางแสง แฟลชของนักข่าวที่มารอด้านหน้า เธอวางภาพถ่ายมารดาไว้บนเบาะข้างคนขับ ก่อนมองตึกสูงซึ่งจัดงานแต่งผ่านกระจกหลัง แสงไฟยังส่องสว่างราวกับไม่มีสิ่งใดเกิดขึ้น แต่หญิงสาวรู้ว่าภายใต้ความหรูหรานั้นมีคนกำลังทำลายหลักฐาน และเตรียมทำลายชีวิตเธอ นลินกำพวงมาลัยแน่น ดวงตาสงบนิ่งกว่าทุกครั้ง เพราะตั้งแต่วินาทีนี้ เธอไม่ได้ต่อสู้เพื่อพิสูจน์ว่าตัวเองคู่ควรกับตระกูลใดอีกต่อไป เธอจะต่อสู้เพื่อเปิดโปงความจริงซึ่งพวกเขายอมทำทุกอย่างเพื่อฝังมันไว้ ฝนเริ่มตกหนัก เมื่อรถของนลินเลี้ยวออกจากถนนสายหลัก เข้าสู่ซอยเก่าใกล้แม่น้
แสงไฟจากร้านค้าที่กำลังปิดสะท้อนบนพื้นเปียกเป็นริ้วยาว เธอขับผ่านอาคารสำนักงานสูงและโรงแรมหรูโดยไม่หันกลับไปมอง ก่อนจอดหน้าตึกพักอาศัย5 ชั้น ซึ่งเคยเช่าอยู่ก่อนย้ายไปอยู่บ้านของพาคิน ห้องเล็กบนชั้น4แห่งนี้ไม่งดงาม แต่เป็นสถานที่เพียงแห่งเดียว ที่เธอมั่นใจว่ายังไม่ถูกครอบครัวรัตนกุลควบคุม นลินเดินขึ้นบันไดแทนการใช้ลิฟต์ เพราะกล้องวงจรปิดบริเวณโถงกลางเสียมาหลายเดือนและเจ้าของตึกยังไม่ซ่อม เธอหยุดฟังเสียงทุกครั้งที่ผ่านชั้น1ไปยังอีกชั้นหนึ่ง ความเงียบในอาคารทำให้เสียงส้นรองเท้าของตัวเองดังผิดปกติ ชุดเจ้าสาวเปียกชื้นบริเวณชายกระโปรง กลีบกุหลาบขาว1 กลีบยังติดอยู่ตรงข้อมือราวกับเครื่องเตือนใจถึงสิ่งที่เพิ่งเกิดขึ้น แต่เธอไม่มีเวลาจมอยู่กับความเจ็บปวด เมื่อเปิดประตูห้อง นลินตรวจดูลูกบิด หน้าต่าง และชั้นวางรองเท้าตามลำดับ ทุกอย่างดูเหมือนเดิม ไม่มีรอยงัด ไม่มีฝุ่นถูกรบกวน แต่สัญชาตญาณเตือนให้เธออย่าประมาท เธอล็อกประตู2 ชั้น ปิดม่านทุกบาน แล้วเข้าไปในห้องน้ำเพื่อเปลี่ยนเสื้อผ้า ชุดเจ้าสาวถูกวางลงในถุงผ้าอย่างระมัดระวัง ไม่ใช่เพราะเธอยังอาลัยพิธีแต่งงาน แต่เพราะคราบเลือดและรอยรองเท้าอาจกลายเป็นหลักฐานในภายหลัง ภาพของตนเองในกระจกทำให้นลินนิ่งไปชั่วครู่ แก้มด้านซ้ายเริ่มบวม รอยนิ้ว5 นิ้วปรากฏชัดใต้แสงสีขาว เธอล้างเลือดที่มุมปาก ใช้ถุงเย็นประคบบริเวณใบหน้า แล้วถ่ายภาพบาดแผลหลายมุมพร้อมบันทึกเวลา เธอรู้ดีว่าคุณหญิงมณีรัตน์จะพยายามเปลี่ยนเรื่องจริงให้กลายเป็นเรื่องโกหก หากไม่มีหลักฐาน ผู้มีอำนาจสามารถทำให้เหยื่อดูเหมือนเป็นผู้ก่อปัญหาได้เสมอ โทรศัพท์สั่นอีกครั้ง ธนาส่งสถานที่นัดหมายมาพร้อมคำเตือนสั้นๆ ว่าอย่าใช้เส้นทางเดิม และอย่านำอุปกรณ์ ซึ่งเคยเชื่อมต่อกับเครือข่ายของรัตนกุลกรุ๊ปติดตัวไป นลินเปิดลิ้นชักใต้โต๊ะทำงาน หยิบโทรศัพท์เครื่องเล็กซึ่งไม่เคยลงทะเบียนด้วยชื่อของเธอ แล้วถอดบัตรข้อมูลออกจากเครื่องหลัก เธอเก็บภาพมารดาไว้ในซองพลาสติก ก่อนเปลี่ยนเป็นเสื้อเชิ้ตสีเข้ม กางเกงขายาว และรองเท้าที่เหมาะกับการเคลื่อนไหวรวดเร็ว ก่อนออกจากห้อง นลินเปิดตู้เก็บของเหนืออ่างล้างจาน ด้านหลังถุงชาเก่ามีกล่องโลหะขนาดเล็กซ่อนอยู่ ภายในกล่องไม่ได้มีเอกสารสำคัญ มีเพียงกุญแจตู้ฝากของธนาคาร และกระดาษจดชุดตัวเลขซึ่งคนทั่วไปมองว่าไม่มีความหมาย ตัวเลขเหล่านั้นเป็นรหัสสำหรับเข้าถึงสำเนาข้อมูล ซึ่งเธอแยกเก็บไว้3 แห่ง นลินไม่เคยเชื่อว่าความปลอดภัยหมายถึงการซ่อนทุกอย่างไว้ในที่เดียว เธอออกจากตึกทางประตูด้านหลัง เดินผ่านร้านซ่อมจักรยานซึ่งปิดไฟแล้ว และขึ้นรถรับจ้างที่โบกจากถนนอีกสาย ระหว่างทาง นลินสังเกตรถสีดำคันหนึ่งซึ่งตามมาห่างๆ ตั้งแต่หน้าปากซอย คนขับรถรับจ้างไม่ทันสังเกต แต่เธอเห็นไฟหน้าคู่นั้นปรากฏซ้ำทุกครั้งที่รถเลี้ยว เธอจึงขอให้คนขับแวะตลาดกลางคืน จากนั้นเดินประปนเข้าไปในฝูงชนและเปลี่ยนรถอีกครั้ง สถานที่นัดหมายเป็นร้านกาแฟเก่าใกล้สถานีรถไฟ ซึ่งเปิดตลอดคืน ภายในร้านมีลูกค้าเพียง3 โต๊ะ พนักงานสูงวัยกำลังเช็ดแก้วอยู่หลังเคาน์เตอร์ ธนานั่งตรงมุมซึ่งมองเห็นประตูหน้า และทางออกด้านหลังพร้อมกัน เขาสวมเสื้อเชิ้ตธรรมดา ไม่มีเครื่องแบบ ไม่มีอาวุธให้เห็น และดูเหมือนพนักงานบริษัทที่มารอรถเที่ยวดึกมากกว่าเจ้าหน้าที่สืบสวนอาชญากรรมทางเศรษฐกิจ เมื่อเห็นรอยช้ำบนใบหน้าของนลิน ธนาขมวดคิ้วทันที ใครทำ คุณหญิงมณีรัตน์ต่อหน้าแขกทั้งงาน คุณแจ้งความหรือยัง ยัง ถ้าฉันไปสถานีตำรวจตอนนี้ ข่าวจะไปถึงคนของนาง ก่อนที่เราจะรู้ว่าพวกเขากำลังลบอะไร ฉันเก็บภาพบาดแผลไว้แล้ว และในโรงแรมมีพยานกับกล้องจำนวนมาก ธนามองเธออยู่ครู่หนึ่ง เขาไม่เห็นความตื่นตระหนกในดวงตาของหญิงสาว มีเพียงความเหนื่อยล้า และความเย็นที่เกิดจากการตัดสินใจเด็ดขาด เขาเคยร่วมงานกับนลินในคดีทุจริตหลายครั้ง จึงรู้ว่าเธอไม่ใช่คนที่ปล่อยให้อารมณ์บดบังเหตุผล แต่คืนนี้เขายังสัมผัสได้ถึงบางสิ่งที่เปลี่ยนไป ความเจ็บส่วนตัวทำให้เธอสงบนิ่งกว่าเดิม ไม่ใช่อ่อนแอแรง ธนาเลื่อนเครื่องคอมพิวเตอร์ขนาดเล็กมาทางเธอ บนหน้าจอปรากฏรายงานการเข้าสู่ระบบหลายรายการ ช่วงเวลาตรงกับตอนที่พิธีแต่งงานเริ่มขึ้น บัญชีผู้ดูแลระบบของฝ่ายการเงินถูกใช้เพื่อเปิดแฟ้มโครงการโรงพยาบาลชุมชน12 แห่ง จากนั้นมีคำสั่งลบเอกสารการโอนเงิน และแก้ไขวันที่บันทึกย้อนหลัง ผู้ดำเนินการพยายามทำให้การจ่ายเงินดูเหมือนเกิดขึ้นก่อนบริษัทคู่สัญญาจะถูกจัดตั้งขึ้น
คนทำรีบมากธนากล่าวเขาลบไฟล์แต่ลืมลบบันทึกสำรองของระบบรักษาความปลอดภัยเราเห็นว่ามีการเข้าใช้จากห้องทำงานชั้น 29 ซึ่งเป็นชั้นของวิกรมนลินไล่สายตาตามรายการวิกรมอาจเป็นคนสั่งแต่คนที่พิมพ์คำสั่งไม่ใช่เขารูปแบบการตั้งชื่อแฟ้มเป็นแบบของฝ่ายตรวจสอบภายในมีใครบางคนในแผนการ์ดนั้นช่วยอยู่คุณสงสัยใครยังไม่ควรระบุชื่อแต่ฉันต้องดูแฟ้มฉบับเก่าที่เคยดาวน์โหลดไว้ธนาสายหน้าที่พักของคุณอาจถูกเฝ้าแล้วสำนักงานเก่าก็เช่นกันถ้าข้อมูลอยู่ในสถานที่ซึ่งเกี่ยวข้องกับชื่อคุณพวกเขาจะค้นพบในไม่ช้านลินหยิบกระดาษแผ่นหนึ่งจากกระเป๋าเขียนชื่อบริษัท4 แห่งซึ่งปรากฏในรายการโอนเงินบริษัทเหล่านั้นมีชื่อแตกต่างกันแต่ใช้ที่อยู่จดทะเบียนใกล้เคียงกันและเปลี่ยนกรรมการในช่วงเวลาห่างกันไม่เกิน2 เดือนเธอเคยตรวจพบว่าบริษัทหนึ่งรับเงินค่าจัดซื้อเหล็กเสริมทั้งที่ไม่มีใบอนุญาตนำเข้าไม่มีคลังสินค้าและไม่มีพนักงานประจำแม้แต่คนเดียวเงินส่วนใหญ่ถูกโอนต่อไปยังบัญชีต่างจังหวัดภายใน3 วันฉันคิดว่าบริษัทเหล่านี้เป็นเพียงชั้นแรกนลินอธิบายเงินถูกแยกออกเป็นยอดเล็กๆแล้วส่งไปยังผู้รับเหมาช่วงที่มีตัวตนจริงจากนั้นจะเรียกคืนผ่านค่าที่ปรึกษาค่าดำเนินการและการซื้อวัสดุเกินราคาถ้าหยุดดูแค่บริษัทว่างเปล่าเราจะพิสูจน์ได้เพียงความผิดปกติแต่ยังโยงไปถึงคนสั่งไม่ได้ธนาพยักหน้าเราต้องหาคนที่อนุมัติการจ่ายเงินต้นทางและหาคนที่ได้รับประโยชน์สุดท้ายทั้งสองใช้เวลามากกว่า1 ชั่วโมงตรวจสอบรายการบัญชีนลินสังเกตว่าการโอนเงินหลายครั้งเกิดขึ้นก่อนการประชุมคณะกรรมการเพียง1 วันเหมือนมีคนเร่งนำเงินออกก่อนเอกสารจะถูกตรวจสอบธนาเปิดรายชื่อผู้เข้าร่วมประชุมในช่วงเดียวกันพบว่าคุณหญิงมณีรัตน์เต็นวิกรมและภาคินเข้าร่วมทุกครั้งแต่ภาคินมักลงนามเฉพาะหน้าสรุปซึ่งฝ่ายการเงินจัดเตรียมไว้ชื่อของเขาปรากฏอยู่ในเส้นทางความรับผิดชอบอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้นลินจ้องลายมือชื่อของชายที่เกือบกลายเป็นสามีความรู้สึกเจ็บแล่นผ่านอกอีกครั้งภาคินอาจไม่รู้รายละเอียดทั้งหมดแต่เขาเลือกลงนามโดยไม่ตั้งคำถามเช่นเดียวกับที่เขาขอให้เธอเซ็นเอกสารกลางงานแต่งโดยไม่อ่านความอ่อนแอของเขาไม่ได้เกิดขึ้นเพียงคืนนี้เขาเคยชินกับการมอบความรับผิดชอบให้คนอื่นแล้วรับผลประโยชน์จากความสำเร็จโดยไม่ยอมมองว่าความเงียบของตนทำร้ายใครบ้างคุณยังเชื่อว่าเขาไม่เกี่ยวหรือธนาถามอย่างระมัดระวังฉันไม่เชื่ออะไรทั้งนั้นจนกว่าจะเห็นหลักฐานนลินตอบถ้าภาคินถูกหลอกฉันจะพิสูจน์ว่าเขาถูกหลอกแต่ถ้าเขารู้แล้วเลือกเซ็นเขาต้องรับผิดชอบเหมือนคนอื่นคำตอบนั้นทำให้ธนาเงียบไปเขารู้ว่าการแยกความรู้สึกออกจากข้อเท็จจริงเป็นสิ่งยากที่สุดสำหรับผู้ตรวจสอบโดยเฉพาะเมื่อชื่อของคนรักอยู่ในเอกสารแต่หญิงสาวตรงหน้าไม่ขอให้เขาปกป้องภาคินและไม่ขอให้ตั้งข้อสรุปว่าเขาผิดเธอเพียงยืนยันว่าจะเดินตามหลักฐานไปจนสุดทางแม้ปลายทางจะทำลายความทรงจำดีทั้งหมดที่เธอเคยมีก่อนแยกกันธนามอบอุปกรณ์บันทึกข้อมูลขนาดเล็กให้เธอและกำชับว่าอย่าเปิดจากเครื่องส่วนตัวเขาจะส่งเจ้าหน้าที่เฝ้าดูพื้นที่รอบที่พักโดยไม่ให้คนของรัตนากุลรู้ตัวส่วนนลินต้องไปเอาเอกสารจากตู้ฝากของธนาคารในเช้าวันรุ่งขึ้นแต่เธอห้ามเดินทางตรงไปที่นั่นทันทีเพราะหากฝ่ายตรงข้ามติดตามอยู่พวกเขาจะรู้ตำแหน่งของหลักฐานสำรองทั้งหมดนลินกลับถึงห้องพักเกือบตี 3ประตูยังล็อกอยู่แต่กระดาษเส้นเล็กซึ่งเธอสอดไว้ระหว่างบานประตูกับวงกบหายไปเธอหยุดยืนโดยไม่แตะลูกบิดความเงียบภายในห้องผิดปกติไม่มีเสียงเครื่องปรับอากาศซึ่งเธอเปิดทิ้งไว้และแสงใต้ประตูมืดสนิทนลินถอยออกมาช้าโทร222โทรหาธนาด้วยเครื่องสำรองแล้วลงบันไดไปยังชั้น 3โดยไม่ส่งเสียงธนาสั่งให้เธอออกจากอาคารทันทีแต่คณะนลินกำลังเดินลงไปเสียงประตูห้องของเธอเปิดดังเบาๆเงาของชายคนหนึ่งปรากฏตรงทางเดินชั้น 4เขาสวมหมวกสีดำและถุงมือนลินไม่รอให้เห็นใบหน้าเธอเร่งฝีเท้าลงบันไดชายคนนั้นตามมาอย่างรวดเร็วเสียงรองเท้ากระทบขั้นปูนดังใกล้ขึ้นทุกขณะความแคบของบันไดทำให้เธอไม่มีพื้นที่ต่อสู้จึงต้องใช้ความรู้เรื่องตัวอาคารให้เป็นประโยชน์เมื่อถึงชั้น 2นลินผลักประตูหนีไฟออกไปยังระเบียงบริการแล้วดึงถังน้ำซึ่งแม่บ้านวางไว้ขวางทาง
ชายผู้ติดตามสะดุดถังและเสียจังหวะเธอวิ่งไปยังบันไดเหล็กด้านนอกฝนทำให้ขั้นบันไดลื่นแต่เธอจับราวแน่นและลงไปอย่างรวดเร็วชายคนนั้นตามออกมาทว่าเมื่อเห็นรถของธนาเลี้ยวเข้าซอยพร้อมไฟส่องสว่างเขาหยุดทันทีแล้วหันกลับเข้าอาคารธนาลงจากรถพร้อมเจ้าหน้าที่อีก2 คนพวกเขาขึ้นไปตรวจห้องพักและพบว่าคนร้ายหนีออกทางดาดฟ้าประตูถูกเปิดด้วยกุญแจปลอมไม่มีรอยงัดแฟ้มเอกสารทุกชั้นถูกรื้อค้นคอมพิวเตอร์ถูกถอดอุปกรณ์เก็บข้อมูลและแม้แต่กล่องเสื้อผ้าของนารินก็ถูกเปิดดูแต่เงินสดกับของมีค่าไม่ได้หายไปสิ่งที่คนร้ายต้องการมีเพียงข้อมูลเกี่ยวกับการตรวจสอบบัญชีเท่านั้นบนโต๊ะทำงานมีซองเอกสารสีขาวถูกวางไว้ภายในเป็นภาพถ่ายนารินขณะเดินออกจากโรงแรมพร้อมข้อความพิมพ์สั้นๆว่าให้หยุดยุ่งกับรัตนกุลกรุ๊ปก่อนจะเสียมากกว่างานแต่งธนาเก็บซองด้วยถุงมือเพื่อส่งตรวจลายนิ้วมือแต่นลินรู้ว่าผู้ส่งคงไม่ทิ้งหลักฐานง่ายๆข้อความนี้ไม่ได้มีไว้ปกปิดตัวตนแต่มีไว้แสดงให้เห็นว่าพวกเขาติดตามเธอทุกก้าวคุณกลับมาอยู่ที่นี่ไม่ได้แล้วธนากล่าวผมจะจัดที่พักปลอดภัยให้ถ้าฉันหายตัวไปพวกเขาจะรู้ว่าฉันกำลังร่วมมือกับตำรวจดีกว่าถูกฆ่าในห้องตัวเองนลินมองสภาพห้องที่ถูกรื้อค้นทุกอย่างซึ่งเคยเป็นชีวิตส่วนตัวถูกเปิดเผยต่อมือของคนแปลกหน้าภาพถ่ายเก่าหนังสือบันทึกจากมหาวิทยาลัยแม้แต่กล่องที่เก็บจดหมายของมารดาก็ถูกโยนลงพื้นความโกรธเพิ่มขึ้นเงียบๆแต่เธอไม่ปล่อยให้มันผลักดันไปสู่การตัดสินใจโดยประมาทเธอตกลงย้ายไปพักในสถานที่ชั่วคราวแต่ขอให้ธนาปล่อยข่าวว่าเธอยังกลับมาอยู่ห้องเดิมรุ่งเช้าข่าวงานแต่งถูกเผยแพร่เต็มทุกหน้าสื่อภาพคุณหญิงมณีรัตน์ตบหน้าลินถูกตัดออกจากหลายคลิปเหลือเพียงภาพหญิงสาวถอดแหวนและเดินออกจากงานฝ่ายประชาสัมพันธ์ของรัตนกุลกูรุปออกคำชี้แจงว่าเจ้าสาวมีพฤติกรรมก้าวร้าวพยายามต่อรองทรัพย์สินและสร้างความวุ่นวายหลังถูกขอให้ลงนามในข้อตกลงมาตรฐานบทความบางแห่งกล่าวหาว่าลินวางแผนแต่งงานเพื่อเข้าถึงข้อมูลลับของบริษัทโทรศัพท์ของเธอมีข้อความจากลูกค้าหลายคนแจ้งยุติสัญญาบริษัทที่เคยเชิญไปบรรยายขอเลื่อนงานอย่างไม่มีกำหนดแม้แต่เจ้าของห้องพักยังโทรมาบอกว่าไม่ต้องการมีปัญหากับตระกูลรัตนกุลและขอให้เธอย้ายออกภายใน3 วันนลินอ่านทุกข้อความโดยไม่ตอบโต้ทันทีเธอบันทึกชื่อเวลาและเหตุผลของแต่ละคนเพราะแรงกดดันที่เกิดขึ้นพร้อมกันเร็วเกินกว่าจะเป็นเรื่องบังเอิญมีเพียงข้อความจากพิมพ์ชนกพนักงานบัญชีระดับต้นของรัตนกุลกรุ๊ปที่แตกต่างจากคนอื่นหญิงสาวถามว่านลินปลอดภัยหรือไม่ก่อนลบข้อความนั้นภายในเวลาไม่ถึง1 นาทีการรีบลบทำให้นลินสงสัยว่าพิมพ์ชนกกำลังถูกเฝ้าดูเธอไม่ตอบกลับตรงๆแต่ส่งภาพถ้วยกาแฟซึ่งทั้งสองเคยใช้เป็นสัญญาณเมื่อพบรายการบัญชีผิดปกติหากพิมพ์ชนกเข้าใจเธอจะรู้ว่านลินต้องการนัดพบโดยไม่ใช้ช่องทางของบริษัทช่วงสายนลินไปยังธนาคารโดยเปลี่ยนรถ3 ครั้งและเข้าอาคารจากทางเชื่อมหลังศูนย์การค้าตู้ฝากของอยู่ในห้องใต้ดินซึ่งต้องใช้กุญแจ2 ดอกและการยืนยันตัวตนเธอเปิดกล่องโลหะพบซองเอกสาร3 ชุดกับอุปกรณ์เก็บข้อมูล2 ชิ้นอยู่ครบเอกสารส่วนใหญ่เป็นสำเนาใบแจ้งหนี้รายชื่อผู้รับเหมาและตารางเปรียบเทียบราคาวัสดุซึ่งเธอทำไว้ก่อนถูกห้ามเข้าบริษัทเมื่อไล่ดูทีละหน้านลินพบรายละเอียดที่เคยมองข้ามใบแจ้งนี้หลายฉบับใช้ลายเซ็นของผู้รับมอบสินค้าคนเดียวกันแม้โครงการตั้งอยู่คนละจังหวัดและส่งของในวันเดียวกันชื่อผู้รับนั้นคือสมชายพนักงานขับรถของบริษัทในเครือซึ่งเสียชีวิตจากอุบัติเหตุเมื่อ8 เดือนก่อนแต่ลายเซ็นยังปรากฏในเอกสารหลังวันเสียชีวิตถึง5 ครั้งแสดงว่ามีคนใช้ชื่อคนตายเพื่อยืนยันการรับวัสดุที่อาจไม่เคยมีอยู่จริงนลินถ่ายสำเนาเฉพาะหน้าสำคัญและเก็บต้นฉบับกลับเข้าตู้จากนั้นนำข้อมูลส่วนหนึ่งไปให้ธนาตรวจสอบทั้งสองพบว่าบริษัทซึ่งรับเงินค่าจัดซื้อเหล็กเชื่อมโยงกับบ้านหลังหนึ่งในจังหวัดใกล้กรุงเทพเจ้าของบ้านเป็นมารดาของเลขาส่วนตัววิกรมแม้หญิงสูงวัยจะไม่มีรายได้และไม่ได้ประกอบธุรกิจแต่มีเงินหมุนเวียนผ่านบัญชีมากกว่า200 ล้านบาทในระยะเวลา3 ปีนี่ทำให้เราเรียกวิกรมมาสอบได้ธนากล่าวยังเร็วเกินไปถ้าเรียกตอนนี้เขาจะบอกว่าเลขาเป็นคนจัดการเอง
แล้วทุกคนที่อยู่เหนือเขาจะทำลายหลักฐานที่เหลือคุณต้องการตามไปถึงคุณหญิงมณีรัตน์ฉันต้องการตามไปถึงคนที่สั่งทั้งหมดไม่ว่าเป็นใครธนามองนลินอย่างหนักใจเขาเห็นว่าเส้นทางนี้จะนำเธอเข้าใกล้อันตรายมากขึ้นทุกวันแต่ก็รู้ว่าหากหยุดในตอนนี้หลักฐานทั้งหมดอาจถูกลบภายในเวลาไม่นานทั้งสองจึงตกลงแบ่งหน้าที่ธนาจะตรวจประวัติผู้รับเหมาและบัญชีธนาคารตามขั้นตอนกฎหมายส่วนนลินจะวิเคราะห์รูปแบบเอกสารเพื่อหาความเชื่อมโยงซึ่งคนในระบบอาจมองข้ามตอนบ่ายพิมพ์ชนกส่งข้อความจากหมายเลขสาธารณะนัดหมายที่ศาลาริมน้ำหลังวัดเก่าและกำชับว่าอย่าพาใครมาด้วยนลินแจ้งธนาให้เฝ้าดูจากระยะไกลก่อนเดินทางไปตามนัดพิมพ์ชนกมาถึงช้ากว่า15 นาทีใบหน้าซีดและคอยมองด้านหลังตลอดเวลาเธอถือถุงเอกสารใบเล็กแนมบอกเหมือนกลัวมีคนแย่งไปพี่นลินพวกเขารู้ว่าพี่เก็บสำเนาไว้พิมพ์ชนกพูดทันทีเมื่อคืนคุณวิกรมให้คนตรวจคอมพิวเตอร์ทุกเครื่องในฝ่ายบัญชีมีแฟ้มหลายชุดหายไปและพนักงาน2 คนถูกสั่งให้ลางานโดยไม่มีกำหนดเธอเห็นอะไรพิมพ์ชนกยื่นกระดาษให้เป็นตารางการโอนเงินที่พิมพ์ออกมาก่อนระบบถูกล้างหนูเป็นคนเตรียมยอดรวมแต่ตัวเลขในรายงานสุดท้ายไม่ตรงกับที่หนูทำมีเงินก้อนหนึ่งถูกย้ายไปบริษัทชื่อใหม่แล้วคุณภาคินลงชื่ออนุมัติหนูไม่รู้ว่าเขาเห็นรายละเอียดหรือเปล่าเพราะคุณวิกรมเอาไปให้เซ็นแค่หน้าสุดท้ายนลินอ่านเอกสารอย่างรวดเร็วบริษัทชื่อใหม่ถูกตั้งขึ้นเพียง11 วันก่อนรับเงินทุนก่อสร้างโรงพยาบาลไม่มีประวัติทำธุรกิจแต่ได้รับสัญญามูลค่ามหาศาลโดยไม่ผ่านการประมูลน่ากังวลยิ่งกว่านั้นคือช่องผู้อนุมัติขั้นสูงสุดมีอักษรย่อของคุณหญิงมณีรัตน์แม้จะไม่ใช่ลายเซ็นเต็มแต่รูปแบบตรงกับเอกสารภายในที่นลินเคยเห็นหลายครั้งเธอต้องออกจากบริษัทชั่วคราวนลินเตือนอย่ากลับไปทำงานจนกว่าฉันจะแจ้งพิมพ์ชนกสายหน้าทั้งน้ำตาถ้าหนูหายไปพวกเขาจะรู้ว่าหนูเอาเอกสารออกมาแม่ของหนูยังรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลของเครือรัตนกุลหนูไม่มีเงินย้ายที่รักษาความกลัวของหญิงสาวทำให้นลินเข้าใจว่าคุณหญิงมณีรัตน์ควบคุมผู้คนไม่เพียงด้วยเงินเดือนแต่ด้วยชีวิตของคนในครอบครัวพนักงานซึ่งรู้ความจริงไม่กล้าพูดเพราะบ้านค่ารักษาและอนาคตของลูกผูกติดอยู่กับบริษัททั้งหมดนี่คือเครือข่ายอำนาจที่ซับซ้อนกว่าการทุจริตทางบัญชีและเป็นเหตุผลว่าทำไมความผิดจึงดำเนินต่อมาได้นานโดยไม่มีใครกล้าคัดค้านก่อนทั้งสองจะแยกกันนลินสังเกตชายสวมเสื้อสีเทายืนอยู่ใกล้ร้านขายดอกไม้เขาไม่ได้ซื้ออะไรและมองมาทางศาลาบ่อยเกินไปเธอส่งสัญญาณให้พิมพ์ชนกเดินออกอีกทางจากนั้นโทรศัพท์ของธนาก็ดังขึ้นในหูฟังเขายืนยันว่ามีรถ2 คันติดตามพิมพ์ชนกมาตั้งแต่หน้าอาคารบริษัทเจ้าหน้าที่ของเขาจะดึงความสนใจออกไปและพาหญิงสาวไปยังสถานที่ปลอดภัยชั่วคราวนลินเดินออกจากวัดตามลำพังเพื่อให้คนติดตามเชื่อว่าเอกสารอยู่กับเธอชายเสื้อเทารีบเดินตามเมื่อถึงตรอกแคบเขาเร่งฝีเท้าและพยายามคว้ากระเป๋าแต่นลินเบี่ยงตัวหลบใช้แรงของอีกฝ่ายดึงให้เสียสมดุลแล้วกระแทกข้อศอกเข้าที่แขนซึ่งเอื้อมมาชายคนนั้นสบถาและชักมีดสั้นออกจากเอวทว่าเสียงรถของธนาดังขึ้นจากปากตรอกทำให้เขารีบวิ่งหนีไปขึ้นรถจักรยานยนต์ซึ่งรออยู่นลินไม่ได้ไล่ตามเธอยืนหอบอยู่ข้างกำแพงมือยังสั่นจากอันตรายที่ผ่านไปไม่กี่วินาทีธนาเข้ามาตรวจดูว่าเธอบาดเจ็บหรือไม่ก่อนตำหนิที่ใช้ตนเองเป็นเหยื่อล่อโดยไม่แจ้งรายละเอียดทั้งหมดนลินยอมรับว่าเสี่ยงเกินไปแต่การกระทำของคนร้ายก็ยืนยันว่าพิมพ์ชนกถือหลักฐานสำคัญและฝ่ายตรงข้ามยังไม่รู้ว่าเอกสารฉบับจริงถูกส่งต่อไปแล้วคืนนั้นนลินนั่งอยู่ในห้องพักปลอดภัยซึ่งเป็นอาคารเก่าของหน่วยงานรัฐไม่มีหน้าต่างบานใหญ่ไม่มีของใช้ส่วนตัวและไม่มีสิ่งใดทำให้รู้สึกเหมือนบ้านเธอวางรายชื่อบริษัททั้งหมดเรียงบนโต๊ะเชื่อมโยงผู้ถือหุ้นที่อยู่บัญชีและวันที่รับเงินด้วยเส้นดินสอหลายสีจนในที่สุดรูปแบบหนึ่งเริ่มปรากฏทุกเส้นทางหมุนกลับไปยังบริษัทที่ปรึกษาแห่งเดียวซึ่งก่อตั้งเมื่อ10 ปีก่อนชื่อกรรมการของบริษัทที่ปรึกษาเป็นบุคคลซึ่งเสียชีวิตไปแล้วแต่ที่อยู่ติดต่อกลับเป็นบ้านพักเก่าของตระกูลมณีรัตน์ก่อนแต่งงานเข้ารัตนกุลนลินมองข้อมูลนั้นอยู่นานความสงสัยซึ่งเคยเป็นเพียงเงาเริ่มมีรูปร่างชัดเจนคุณหญิงมณีรัตน์
ไม่ได้เพิ่งเข้ามาเกี่ยวข้องกับการโอนเงินในช่วงหลังนางอาจเป็นผู้สร้างระบบทั้งหมดด้วยตนเองและใช้ชื่อคนตายคนรับใช้และญาติของพนักงานเป็นกำแพงป้องกันเสียงโทรศัพท์ดังขึ้นจากเครื่องสำรองผู้โทรไม่แสดงหมายเลขเมื่อลินรับสายไม่มีใครพูดในช่วงแรกมีเพียงเสียงหายใจเบาๆจากปลายสายก่อนเสียงของคุณหญิงมณีรัตน์จะดังขึ้นอย่างเย็นชานางบอกว่านลินยังมีโอกาสส่งคืนข้อมูลทั้งหมดยอมรับต่อสาธารณะว่าโกหกเรื่องงานแต่งและออกจากกรุงเทพไปอย่างเงียบๆหากทำเช่นนั้นนางอาจยอมปล่อยให้หญิงสาวมีชีวิตตามปกติถ้าฉันไม่ทำล่ะคะนลินถามปลายสายเงียบไปครู่หนึ่งเธอจะสูญเสียงานบ้านเพื่อนและทุกคนที่กล้ายืนข้างเธอสุดท้ายแม้แต่ตำรวจของเธอก็ช่วยไม่ได้คุณแม่รู้ได้อย่างไรว่าฉันคุยกับตำรวจคุณหญิงมณีรัตน์ไม่ตอบและตัดสายทันทีคำถามของนลินไม่ได้มีไว้ขอคำอธิบายแต่เพื่อดูปฏิกิริยาการตัดสายอย่างรวดเร็วแสดงว่านางรู้มากกว่าที่ควรรู้อาจมีคนในหน่วยงานส่งข่าวให้รัตนกุลกรุ๊ปหรือโทรศัพท์ของธนากำลังถูกติดตามทั้งสองกรณีล้วนหมายความว่าพวกเขาไม่สามารถเชื่อใจช่องทางปกติได้อีกต่อไปนลินปิดไฟในห้องเหลือเพียงแสงจากโคมบนโต๊ะเธอมองแผนผังการเงินซึ่งกระจายอยู่ตรงหน้าความเจ็บจากรอยตบบนใบหน้ายังเต้นเป็นจังหวะแต่ความรู้สึกนั้นเล็กน้อยเมื่อเทียบกับจำนวนโรงพยาบาลซึ่งอาจได้รับวัสดุคุณภาพต่ำจำนวนคนป่วยซึ่งอาจเสียชีวิตเพราะอาคารไม่ปลอดภัยและพนักงานซึ่งถูกบังคับให้เป็นเครื่องมือของคนมีอำนาจเรื่องนี้ไม่ใช่เพียงการแก้แค้นแม่สามีที่เหยียบช่อดอกไม้ของเธออีกต่อไปหญิงสาวหยิบดินสอขึ้นมาเขียนคำหนึ่งไว้กลางแผนผังว่าเริ่มต้นจากนั้นลากเส้นไปยังชื่อคุณหญิงมณีรัตน์วิกรมภาคินและบริษัทที่ปรึกษาลึกลับเธอรู้ว่ายังไม่มีหลักฐานเพียงพอจะจับใครไม่มีพยานคนใดปลอดภัยและฝ่ายตรงข้ามอาจมีคนอยู่ในตำรวจแต่การพยายามทำลายชีวิตเธอได้เปิดเผยสิ่งสำคัญที่สุดพวกเขากำลังกลัวและคนที่กลัวมักทำผิดพลาดเมื่อถูกกดดันอย่างถูกวิธีนลินเก็บเอกสารทุกแผ่นเข้าซองแยกกันแล้วส่งข้อความเข้ารหัสถึงธนาให้เปลี่ยนช่องทางติดต่อทั้งหมดเธอจะไม่หลบหนีตามคำขู่ไม่ยอมให้ข่าวเท็จทำลายความน่าเชื่อถือและไม่เปิดเผยหลักฐานก่อนถึงเวลาที่เหมาะสมจากคืนนี้เป็นต้นไปเธอจะทำให้คนซึ่งเคยใช้ความร่ำรวยควบคุมทุกคนต้องเคลื่อนไหวตามแผนของเธอบ้างและการเคลื่อนไหวครั้งแรกจะเริ่มจากผู้ชายที่เคยยืนข้างเธอบนเวทีแต่งงานแต่เลือกก้มศีรษะให้อำนาจแทนความจริงเช้าวันต่อมานลินตื่นขึ้นจากเสียงแจ้งเตือนของโทรศัพท์สำรองทั้งที่แทบไม่ได้นอนแสงสีเทาจากท้องฟ้าก่อนฝนส่องผ่านม่านบางของห้องพักปลอดภัยโต๊ะตรงหน้าของเธอยังเต็มไปด้วยแผนผังทางการเงินรายชื่อบริษัทและสำเนาเอกสารที่จัดวางตามลำดับความเชื่อมโยงข้อความจากธนาระบุว่ามีรถคันหนึ่งจอดเฝ้าอยู่หน้าอาคารตั้งแต่ตี 5และผู้ชายซึ่งลงจากรถมีลักษณะคล้ายคนขับรถประจำตัวของภาคินนลินไม่ได้รู้สึกประหลาดใจภาคินอาจตามหาเธอด้วยความกังวลจริงหรืออาจถูกคุณหญิงมณีรัตน์ส่งมาเพื่อเจรจาสิ่งที่แตกต่างกันมีเพียงคำพูดแต่เป้าหมายสุดท้ายอาจเหมือนกันนั่นคือการนำเอกสารทั้งหมดกลับคืนไปเธอเก็บแฟ้มสำคัญลงกล่องล็อกนำอุปกรณ์บันทึกข้อมูลติดตัวเพียงชิ้นเดียวและบอกธนาว่าไม่ต้องขัดขวางเธอต้องการฟังด้วยตัวเองว่าภาคินจะเลือกพูดความจริงหรือยังคงปกป้องอำนาจของครอบครัวพวกเขานัดพบกันที่ร้านอาหารเล็กใกล้สวนสาธารณะในช่วงที่ลูกค้ายังไม่มากภาคินมาถึงก่อนเวลาเขาสวมเสื้อเชิ้ตสีขาวซึ่งยับกว่าปกติใบหน้าอิดโรยเหมือนคนไม่ได้นอนทั้งคืนเมื่อเห็นรอยช้ำบนแก้มของนลินเขาก้มหน้าลงทันทีความละอายปรากฏอยู่ในดวงตาแต่ยังไม่มากพอจะทำให้เขากล้ายอมรับสิ่งที่เกิดขึ้นโดยไม่มีข้อแก้ตัวผมขอโทษเขาพูดทันทีที่เธอนั่งลงเรื่องเมื่อคืนไม่ควรเกิดขึ้นผมไม่รู้ว่าแม่เตรียมเอกสารแบบนั้นและไม่คิดว่าแม่จะลงมือทำร้ายคุณต่อหน้าแขกนลินวางกระเป๋าไว้ข้างเก้าอี้คุณไม่รู้ว่าแม่จะตบฉันแต่หลังจากแม่ตบคุณก็ยังขอให้ฉันคุกเข่าภาคินเม้มริมฝีปากตอนนั้นทุกอย่างวุ่นวายผมกลัวข่าวจะทำลายบริษัทเรากำลังเจรจากับธนาคารหลายแห่งถ้าเกิดเรื่องอื้อฉาวผู้ถือหุ้นจะตื่นตระหนกผมแค่ต้องการให้สถานการณ์สงบก่อน
คุณต้องการให้ฉันยอมรับความผิดที่ไม่ได้ทำเพื่อให้ราคาหุ้นของคุณไม่ตกมันไม่ใช่แค่หุ้นพาคินตอบเร็วขึ้นมีพนักงานหลายพันคนถ้าบริษัทล้มพวกเขาจะตกงานครอบครัวของพวกเขาจะเดือดร้อนผมไม่มีทางเลือกมากนักนลินมองเขานิ่งคำว่าไม่มีทางเลือกเป็นคำที่คนมีอำนาจชอบใช้เมื่อไม่ต้องการยอมรับว่าตนเลือกผลประโยชน์ของตัวเองพาคินมีทางเลือกเขาสามารถหยุดพิธีอ่านเอกสารเรียกทนายหรือพาเธอออกจากงานได้แต่เขาเลือกนิ่งเพราะกลัวมารดาถอนตำแหน่งประธานบริหารสิ่งที่น่าเศร้าไม่ใช่ความขี้ขลาดเพียงครั้งเดียวแต่คือการที่เขายังพยายามเปลี่ยนความขี้ขลาดนั้นให้กลายเป็นความเสียสละเพื่อพนักงานคุณมาหาฉันเพราะต้องการขอโทษจริงๆหรือเพราะต้องการเอกสารนลินถามพาคินชะงักสีหน้าของเขาเปลี่ยนไปเพียงเล็กน้อยแต่เพียงพอให้เธอเห็นคำตอบก่อนเขาจะพูดแม่เชื่อว่าคุณมีสำเนาข้อมูลภายในบริษัทเอกสารเหล่านั้นเป็นความลับถ้าตกไปอยู่ในมือคนอื่นอาจทำให้รัตนกุลกรุ๊ปเสียหายร้ายแรงผมอยากให้คุณคืนมันแล้วเราจะจัดการทุกอย่างอย่างสงบอย่างสงบหมายถึงอะไรแม่จะถอนคำกล่าวหาทั้งหมดฝ่ายประชาสัมพันธ์จะหยุดปล่อยข่าวและผมจะชดเชยความเสียหายให้คุณจะกลับไปทำงานที่ไหนก็ได้ผมจะช่วยให้ไม่มีใครรบกวนคุณอีกนลินหัวเราะเบาๆแต่ไม่มีความขบขันคุณกำลังเสนอเงินเพื่อแลกกับหลักฐานผมไม่ได้หมายความแบบนั้นถ้าเอกสารเป็นเพียงข้อมูลลับของบริษัทเหตุใดแม่คุณต้องส่งคนไปค้นห้องฉันกลางดึกเหตุใดต้องติดตามพิมพ์ชนกและเหตุใดต้องลบบันทึกบัญชีในเวลาเดียวกับงานแต่งภาคินเงยหน้าขึ้นทันทีพิมพ์ชนกเกี่ยวอะไรด้วยปฏิกิริยาของเขาดูเป็นธรรมชาติจนนลินเชื่อว่าเขาไม่รู้เรื่องพนักงานบัญชีสาวแต่ความไม่รู้ไม่ได้ทำให้เขาพ้นจากความรับผิดชอบพาคินลงนามในเอกสารจำนวนมากโดยไม่ตรวจสอบเขาอนุญาตให้มารดากับวิกรมใช้ชื่อของตนเป็นตราประทับและตอนนี้กำลังพยายามปิดเรื่องทั้งหมดเพื่อรักษาบริษัทแทนการค้นหาความจริงนลินหยิบสำเนารายการโอนเงิน1 แผ่นวางบนโต๊ะเธอปิดชื่อบริษัทปลายทางไว้เหลือเพียงวันที่ยอดเงินและลายมือชื่อผู้อนุมัติภาคินจ้องเอกสารนานกว่าที่ควรเขารู้จักลายมือของตัวเองแต่ดูเหมือนไม่เคยเห็นรายละเอียดด้านบนมาก่อนคุณลงชื่อในรายการนี้หรือไม่เธอถามใช่แต่ผมจำได้ว่าเป็นงบจัดซื้อวัสดุสำหรับโรงพยาบาลบริษัทผู้รับเงินเพิ่งตั้งขึ้น11 วันก่อนรับสัญญาไม่มีพนักงานไม่มีคลังสินค้าและไม่มีประวัติประมูลคุณถามหรือไม่ว่าทำไมบริษัทแบบนั้นจึงได้รับเงินหลาย10 ล้านบาทภาคินกำกระดาษแน่นวิกรมบอกว่าผ่านการตรวจสอบแล้วผมมีเอกสารมากกว่า100 ชุดต้องเซ็นในวันเดียวผมไม่สามารถอ่านทุกหน้าได้แต่คุณรับตำแหน่งผู้อนุมัติคุณได้รับชื่อเสียงได้อำนาจและได้รับค่าตอบแทนคุณไม่สามารถรับทุกอย่างแล้วบอกว่าตัวเองไม่มีเวลารับผิดชอบคำพูดของเธอทำให้ภาคินเงียบเขามองออกไปนอกหน้าต่างสวนสาธารณะด้านนอกเต็มไปด้วยคนออกกำลังกายและครอบครัวที่ใช้ชีวิตตามปกติไม่มีใครรู้ว่าภายในร้านอาหารเล็กแห่งนี้ทายาทบริษัทใหญ่กำลังเผชิญกับคำถามซึ่งอาจทำลายทั้งตำแหน่งและอิสรภาพของตนคุณคิดว่าแม่ผมเป็นคนทำหรือเขาถามในที่สุดฉันคิดว่ามีระบบโอนเงินผ่านบริษัทว่างเปล่าหลายชั้นมีการปลอมลายเซ็นผู้รับสินค้าและมีการใช้ชื่อคนตายรับรองเอกสารแม่คุณวิกรมและคุณอยู่ในเส้นทางอนุมัติฉันยังไม่สรุปว่าใครรู้มากแค่ไหนแต่ฉันจะไม่หยุดจนกว่าจะรู้ความจริงภาคินยกมือกุมหน้าผากเขาอยากเชื่อว่านลินเข้าใจผิดแต่ส่วนหนึ่งในใจกลับนึกถึงเหตุการณ์หลายครั้งซึ่งเคยมองข้ามวิกรมมักนำเอกสารมาให้เซ็นในช่วงที่เร่งรีบคุณหญิงมณีรัตน์มักย้ำว่าอย่าถามรายละเอียดซึ่งฝ่ายการเงินจัดการแล้วและทุกครั้งที่ภาคินตั้งข้อสงสัยมารดาจะเตือนว่าความลังเลทำให้ผู้ใต้บังคับบัญชาขาดความเชื่อมั่นเขาจึงเรียนรู้ที่จะลงนามโดยไม่อ่านเพื่อพิสูจน์ว่าตนเป็นผู้นำที่เด็ดขาดส่งเอกสารให้ผมภาคินกล่าวผมจะตรวจสอบเองฉันเคยส่งคำถามให้คุณก่อนงานแต่ง2 สัปดาห์คุณไม่ตอบตอนนั้นผมไม่รู้ว่าร้ายแรงขนาดนี้ตอนนี้คุณก็ยังไม่ขอให้ฉันส่งหลักฐานให้ตำรวจคุณขอให้ส่งให้คุณภาคินถอนหายใจแรงเพราะถ้าคุณนำเรื่องนี้ออกไปข้างนอกบริษัทจะพังทันทีผมต้องแก้จากภายในก่อน
หรือคุณต้องการเวลาให้แม่กับวิกรมทำลายสิ่งที่เหลือชายหนุ่มตบมือลงบนโต๊ะจนแก้วน้ำสั่นแม่ผมอาจทำผิดบางอย่างแต่ไม่มีทางสั่งให้ทำร้ายคนหรือขโมยเงินจากโรงพยาบาลคุณกำลังมองทุกอย่างด้วยความโกรธจากเรื่องงานแต่งนลินสบตาเขาโดยไม่หวั่นไหวคนที่กำลังใช้ความรู้สึกตัดสินไม่ใช่ฉันคุณไม่ยอมรับหลักฐานเพราะผู้ต้องสงสัยคือแม่ของคุณและคุณกลัวว่าความจริงจะเอาตำแหน่งไปจากคุณภาคินลุกขึ้นยืนสีหน้าเต็มไปด้วยความเจ็บปวดและความโกรธผมมาที่นี่เพราะยังเป็นห่วงคุณผมพยายามหาทางปกป้องคุณแต่คุณกลับมองผมเหมือนอาชญากรฉันไม่ได้มองคุณเป็นอาชญากรฉันมองคุณเป็นผู้บริหารที่ลงชื่อในเอกสารผิดปกติและเป็นผู้ชายที่กำลังขอให้พยานส่งหลักฐานคืนให้ผู้ต้องสงสัยความสัมพันธ์ของเราไม่อาจเปลี่ยนข้อเท็จจริงนั้นได้คำตอบของนลินทำให้ภาคินนิ่งงันเขาหยิบกระเป๋าเอกสารขึ้นมาโดยไม่กล่าวลาก่อนเดินออกจากร้านด้วยท่าทางแข็งกระด้างนลินมองตามจนเขาขึ้นรถเธอรู้ว่าการสนทนาครั้งนี้อาจเป็นโอกาสสุดท้ายที่ภาคินจะเลือกความจริงด้วยตัวเองแต่เขายังเลือกปกป้องภาพของครอบครัวและตำแหน่งของตนเช่นเดียวกับคืนงานแต่งไม่ถึง2 ชั่วโมงหลังจากนั้นข่าวใหม่ก็ปรากฏบนสื่อออนไลน์อดีตเพื่อนร่วมงานของนลินชื่อรสสุคนให้สัมภาษณ์ว่าเคยเห็นนลินคัดลอกข้อมูลลูกค้าโดยไม่ได้รับอนุญาตและเชื่อว่าหญิงสาวตั้งใจแต่งงานกับภาคินเพื่อแทรกซึมเข้าไปในฝ่ายการเงินของรัตนกุลกรุ๊ปรสสุคนยังแสดงสำเนาเอกสารการโอนเงินจากบริษัทตรวจสอบบัญชีเก่าไปยังบัญชีส่วนตัวของนลินซึ่งดูเหมือนหลักฐานการยักยอกเงินธนาโทรมาหาเธอทันทีอย่าออกไปไหนผมกำลังตรวจเอกสารที่สื่อเผยแพร่นลินขยายภาพบนหน้าจอแล้วมองเพียงไม่กี่วินาทีเอกสารเป็นของปลอมคุณแน่ใจหรือเลขที่รายการตรงกับระบบเก่าแต่รูปแบบวันที่เป็นแบบที่บริษัทเพิ่งเปลี่ยนใช้เมื่อปีที่แล้วรายการนี้อ้างว่าเกิดขึ้น3 ปีก่อนนอกจากนี้ลายมือชื่อผู้อนุมัติเป็นของผู้จัดการที่เข้าทำงานหลังวันที่ระบุเกือบ6 เดือนแม้เห็นจุดผิดปกติอย่างรวดเร็วนลินก็ไม่ประมาทการปลอมเอกสารทำได้ละเอียดพอให้คนทั่วไปเชื่อและสังคมซึ่งเพิ่งเห็นเจ้าสาวเดินออกจากงานย่อมพร้อมรับเรื่องเล่าว่าเธอเป็นผู้หญิงโลภที่พยายามขโมยข้อมูลข่าวถูกส่งต่ออย่างรวดเร็วลูกค้าเก่าหลายรายโพสต์ประกาศตัดความสัมพันธ์ขณะที่สื่อบางแห่งเรียกร้องให้ตำรวจตรวจสอบทรัพย์สินของเธอทันทีช่วงบ่ายรถของเจ้าหน้าที่ตำรวจมาจอดหน้าอาคารพักปลอดภัยเร็วกว่าที่ธนาคารชาย2 คนแสดงหมายเรียกให้นลินไปให้ปากคำในคดียักยอกเงินและนำข้อมูลลับออกจากบริษัททั้งคู่สังกัดหน่วยงานอีกพื้นที่หนึ่งไม่ใช่ทีมของธนาและปฏิเสธให้เธอติดต่อทนายก่อนเดินทางธนาซึ่งมาถึงทันเวลาโต้แย้งตามขั้นตอนกฎหมายแต่เจ้าหน้าที่เหล่านั้นมีคำสั่งที่ลงนามครบถ้วนทำให้ไม่สามารถขัดขวางได้โดยตรงนี่เร็วเกินไปธนากระซิบขณะเดินไปส่งเธอเอกสารเพิ่งออกข่าวไม่กี่ชั่วโมงแต่หมายเรียกเตรียมไว้แล้วแสดงว่ามีคนจัดการทุกอย่างล่วงหน้านลินพยักหน้าพวกเขาต้องการให้ฉันอยู่ในห้องสอบสวนขณะที่คนอื่นค้นสถานที่เก็บหลักฐานผมจะให้เจ้าหน้าที่เฝ้าทุกจุดอย่าใช้รายชื่อเดิมคุณหญิงมณีรัตน์รู้ว่าฉันคุยกับตำรวจอาจมีคนส่งข้อมูลให้ฝ่ายนั้นนลินขึ้นรถไปโดยไม่ขัดขืนการหลบหนีจะทำให้ข้อกล่าวหาดูน่าเชื่อถือยิ่งขึ้นและเปิดโอกาสให้ฝ่ายตรงข้ามประกาศว่าเธอกลัวความผิดเธอจึงเลือกเดินเข้าไปในกับดักอย่างมีสติแต่เตรียมทุกอย่างไว้ก่อนออกจากอาคารโทรศัพท์สำรองส่งข้อมูลตำแหน่งอัตโนมัติและสำเนาเอกสารสำคัญถูกแยกออกไปแล้วหลายชุดห้องสอบสวนมีผนังสีซีดและแสงไฟขาวจ้าเจ้าหน้าที่ชายวัยกลางคนชื่อประสิทธิ์นั่งอยู่ตรงข้ามมนนลินเขาวางเอกสารหลายแฟ้มบนโต๊ะด้วยท่าทีมั่นใจก่อนเริ่มถามถึงช่วงเวลาที่เธอทำงานในบริษัทตรวจสอบบัญชีเก่าถามว่าทำไมเงินจำนวนหนึ่งจึงถูกโอนเข้าบัญชีของเธอและถามว่าเธอได้รับคำสั่งจากใครให้เข้าถึงระบบของรัตนกุลกรุ๊ปฉันต้องการพบทนายก่อนให้การในรายละเอียดนาลินตอบประสิทธิ์ยิ้มเย็นถ้าคุณบริสุทธิ์ก็ไม่จำเป็นต้องกลัวเราแค่ต้องการให้คุณอธิบายเอกสารความบริสุทธิ์ไม่ใช่เหตุผลให้ฉันสละสิทธิ์ตามกฎหมายเจ้าหน้าที่คนนั้นเปลี่ยนท่าทีเขาเริ่มกดดันว่าหากนาลินไม่ร่วมมืออาจถูกควบคุมตัวและถูกค้นบัญชีทั้งหมดจากนั้นเปิดภาพรายการโอนเงินซึ่งสื่อเผยแพร่
และกล่าวว่ารสสุคนยืนยันด้วยตัวเองว่าเคยเห็นนลินเปลี่ยนข้อมูลในระบบเพื่อปกปิดเงินที่นำออกจากบริษัทฉันขอดูเอกสารฉบับเต็มนลินกล่าวคุณมีสิทธิ์ดูเมื่อให้การแล้วเอกสารนี้ไม่มีรหัสตรวจสอบจากธนาคารไม่มีลายพิมพ์ระบบและรูปแบบวันที่ไม่ตรงกับช่วงเวลาที่อ้างถ้าคุณใช้ภาพจากสื่อเป็นหลักฐานก็เท่ากับสอบสวนจากเอกสารที่ยังไม่ยืนยันแหล่งที่มาประสิทธิ์ชะงักเล็กน้อยก่อนกล่าวว่าธนาคารกำลังส่งข้อมูลฉบับจริงมานลินจึงขอให้บันทึกในรายงานว่าเจ้าหน้าที่นำเอกสารซึ่งยังไม่ได้รับการรับรองมาใช้กดดันให้ผู้ถูกกล่าวหาสารภาพคำขอนั้นทำให้ชายตรงหน้าเริ่มระมัดระวังเขาไม่คาดว่าหญิงสาวซึ่งเพิ่งถูกทำลายชื่อเสียงจะยังคิดเป็นขั้นตอนและจดจำข้อผิดพลาดทุกอย่างได้อย่างชัดเจนหลังรอเกือบ3 ชั่วโมงทนายซึ่งธนาติดต่อจึงได้รับอนุญาตให้เข้ามานลินยื่นบันทึกเวลาและสำเนาข้อมูลการทำงานของตนให้ทันทีเอกสารเหล่านั้นแสดงว่าในวันที่ถูกกล่าวหาว่าเข้าไปแก้บัญชีเธอกำลังปฏิบัติงานอยู่ต่างจังหวัดและระบบของบริษัทบันทึกว่าบัญชีผู้ใช้ของเธอถูกเปิดจากเครื่องสำนักงานในกรุงเทพหลังเวลาเลิกงานบัญชีอาจถูกขโมยรหัสผ่านประสิทธิ์กล่าวหรือมีผู้ดูแลระบบสร้างบันทึกย้อนหลังนลินตอบดังนั้นฉันจึงนำสำเนาบันทึกจากระบบรักษาความปลอดภัยภายนอกมาด้วยข้อมูลนี้ส่งตรงจากบริษัทผู้ดูแลศูนย์ข้อมูลและมีเวลาอ้างอิงอิสระบัญชีของฉันถูกปิดใช้งานก่อนรายการที่คุณกล่าวหาเกือบ2 วันทนายเปิดข้อมูลให้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบหลักฐานดังกล่าวไม่เพียงหักล้างข้อกล่าวหาแต่ยังแสดงว่ามีผู้ใช้สิทธิผู้ดูแลระบบเพื่อเปิดชื่อบัญชีของนลินขึ้นมาใหม่ชั่วคราวผู้มีสิทธิทำเช่นนั้นมีเพียง3 คนหนึ่งในนั้นคือรสสุคนซึ่งในเวลานั้นทำงานเป็นผู้ช่วยฝ่ายควบคุมระบบก่อนย้ายไปเป็นที่ปรึกษาให้บริษัทในเครือรัตนกุลกรุ๊ปเมื่อ6 เดือนก่อนใบหน้าของประสิทธิ์เปลี่ยนทันทีทำไมคุณไม่แจ้งความเรื่องนี้ตั้งแต่แรกเพราะฉันเพิ่งเห็นเอกสารปลอมวันนี้และฉันกำลังแจ้งต่อหน้าคุณตอนนี้กรุณาบันทึกว่ารสสุคนอาจเกี่ยวข้องกับการปลอมข้อมูลและกล่าวหาเท็จเจ้าหน้าที่ไม่สามารถปฏิเสธได้แต่ยังพยายามควบคุมเธอไว้โดยอ้างว่าต้องรอผลตรวจจากธนาคารนลินจึงยื่นหลักฐานอีกชุดเป็นรายการเดินบัญชีที่รับรองโดยสาขาเมื่อสัปดาห์ก่อนบัญชีของเธอไม่เคยรับเงินตามยอดที่ปรากฏในข่าวเลขท้ายบัญชีในเอกสารปลอมตรงเพียง4 หลักแต่ชื่อสาขาและรหัสประเภทบัญชีไม่ตรงกับบัญชีจริงแสดงว่าผู้ปลอมรู้ข้อมูลบางส่วนแต่ไม่สามารถเข้าถึงรายละเอียดทั้งหมดหลังเที่ยงคืนเจ้าหน้าที่จำต้องปล่อยนลินชั่วคราวเพราะไม่มีเหตุผลเพียงพอจะควบคุมตัวต่อธนารออยู่ด้านนอกสีหน้าของเขาเคร่งเครียดกว่าปกติเขาแจ้งว่าในช่วงที่เธอถูกสอบสวนมีคนพยายามเข้าไปในสำนักงานของบริษัทซึ่งเคยรับฝากเอกสารให้เธอแต่เจ้าหน้าที่เฝ้าระวังทำให้คนเหล่านั้นถอยไปก่อนพวกเขารู้ตำแหน่งนั้นได้อย่างไรนลินถามผมกำลังตรวจสอบมีเพียงคนในทีมไม่กี่คนที่รู้แสดงว่าคนของคุณมีปัญหาธนาไม่โต้แย้งความจริงข้อนี้ทำให้เขาเจ็บปวดแต่เขาไม่อาจปกป้องหน่วยงานด้วยการปฏิเสธหลักฐานเขาตกลงจะจำกัดข้อมูลและเปลี่ยนเจ้าหน้าที่ทั้งหมดที่เกี่ยวข้องกับการคุ้มครองนลินขอให้เขาตรวจสอบประวัติประสิทธิ์รวมถึงความสัมพันธ์ระหว่างรสสุคนกับวิกรมเพราะการออกหมายและการเผยแพร่ข่าวเกิดขึ้นประสานกันอย่างแม่นยำเกินกว่าจะเป็นการกระทำของคนเพียงคนเดียวเช้าวันรุ่งขึ้นรสสุคนหายตัวไปจากบ้านโทรศัพท์ปิดและบัญชีสื่อทั้งหมดถูกลบรถของเธอถูกพบจอดอยู่สนามบินแต่ไม่มีข้อมูลว่าเดินทางออกนอกประเทศนลินเชื่อว่าหญิงสาวอาจถูกพาไปซ่อนหรือกำลังถูกใช้เป็นผู้รับผิดแทนคนที่อยู่เบื้องหลังหากรสสุคนถูกจับก่อนให้การผู้วางแผนทั้งหมดอาจตัดความเชื่อมโยงและกล่าวว่าเธอปลอมเอกสารด้วยความแค้นส่วนตัวขณะเดียวกันฝ่ายประชาสัมพันธ์รัตนกุลกรุ๊ปออกแถลงการณ์ใหม่ว่าภาคินเสียใจกับการยกเลิกงานแต่งแต่จะไม่แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับคดีของอดีตคู่หมันและเชื่อมั่นว่ากระบวนการยุติธรรมจะเปิดเผยความจริงข้อความดูเป็นกลางแต่การใช้คำว่าคดีของอดีตคู่หมันทำให้สังคมเข้าใจว่านลินถูกดำเนินคดีแล้วทั้งที่ยังไม่มีการตั้งข้อหาอย่างเป็นทางการนลินอ่านข้อความนั้นโดยไม่รู้สึกแปลกใจภาคินเลือกถอยห่างเพื่อปกป้องภาพลักษณ์เขาไม่จำเป็นต้องกล่าวหาเธอโดยตรง
เพียงปล่อยให้ข่าวเท็จทำงานแทนและรักษาตัวเองให้อยู่ในตำแหน่งที่สามารถอ้างภายหลังว่าไม่รู้เรื่องคำพูดในร้านอาหารเมื่อวานจึงไม่ใช่การขอโทษแต่เป็นข้อเสนอครั้งสุดท้ายก่อนเขายอมปล่อยให้มารดาใช้กลไกทั้งหมดทำลายเธอตอนเย็นธนานำข้อมูลใหม่มาให้บริษัทซึ่งโรสสุคนรับเงินค่าที่ปรึกษาใช้ที่อยู่เดียวกับบริษัทว่างเปล่าในเครือข่ายโครงการโรงพยาบาลและเงินค่าที่ปรึกษาถูกโอนเข้าบัญชีของเธอเพียง3 วันก่อนงานแต่งนอกจากนี้ยังมีการจองต่อเดินทางภายใต้ชื่อปลอมให้หญิงที่มีวันเกิดตรงกับโรสสุคนแต่เที่ยวบินนั้นถูกยกเลิกหลังนลินได้รับการปล่อยตัวจากห้องสอบสวนพวกเขากำลังเฝ้าดูผลธนากล่าวถ้าคุณถูกควบคุมตัวรถสุคนคงถูกส่งออกไปแต่เมื่อแผนล้มพวกเขาอาจเก็บเธอไว้เพื่อใช้ซ้ำหรือทำให้เธอหายไปถาวรนาลินมองเส้นทางเงินบนหน้าจอเราต้องหาเธอก่อนวิกรมและต้องทำให้เธอเชื่อว่าเราปกป้องได้จริงมิฉะนั้นเธอจะไม่พูดคุณยังคิดว่าเธอควรได้รับการปกป้องหรือหลังจากปลอมหลักฐานทำลายคุณเธอต้องรับผิดชอบแต่ถ้าเธอถูกบังคับหรือถูกขู่เราต้องแยกความผิดของเธอออกจากคนที่วางแผนทั้งหมดความยุติธรรมไม่ใช่การลงโทษทุกคนเท่ากันเพื่อให้เรารู้สึกสะใจธนาพยักหน้าช้าๆเขาเห็นว่าลินไม่ได้ต่อสู้เพราะต้องการเอาคืนเรื่องงานแต่งอีกต่อไปหากเป็นความแค้นเธอคงต้องการให้รสสุคนถูกจับทันทีแต่หญิงสาวยังคงมองทุกคนตามหลักฐานแยกผู้บงการผู้ร่วมมือและผู้ถูกบังคับออกจากกันแม้คนเหล่านั้นเพิ่งพยายามทำลายชีวิตของเธอคืนนั้นนลินนั่งอยู่คนเดียวหน้ากระจกรอยช้ำบนใบหน้าเริ่มเปลี่ยนเป็นสีม่วงเข้มเธอคิดถึงภาคินในวันที่ทั้งคู่ยังทำงานเคียงข้างกันคิดถึงคำสัญญาว่าจะสร้างครอบครัวซึ่งต่างจากบ้านที่เต็มไปด้วยอำนาจของเขาและคิดถึงความหวังที่เคยเชื่อว่าความรักสามารถทำให้คนกล้าหาญขึ้นได้แต่ความจริงพิสูจน์ว่าความรักไม่อาจเปลี่ยนคนที่ไม่ยอมเปลี่ยนตัวเองนลินหยิบแหวนหมันสำรองซึ่งเคยเก็บไว้ในกล่องขึ้นมามองเป็นครั้งสุดท้ายก่อนวางลงในซองเพื่อส่งคืนภาคินสิ่งที่เธอต้องตัดขาดไม่ใช่เพียงสถานะคู่หมันแต่คือความหวังว่าจะสามารถช่วยเขาโดยยอมลดความจริงลงภาคินมีโอกาสเลือกแล้วและทุกครั้งเขาเลือกตำแหน่งความเงียบและการปกป้องมารดาหญิงสาวเปิดเครื่องบันทึกและพูดสรุปเหตุการณ์ทั้งหมดตามลำดับเวลาตั้งแต่เอกสารในงานแต่งการลบข้อมูลการบุกรุกห้องพักการติดตามพิมพ์ชนกไปจนถึงการปลอมหลักฐานโดยรสสุคนเธอทำสำเนาคำบันทึก3 ชุดส่ง1 ชุดให้ทนาย1 ชุดให้ทนายและเก็บอีกชุดไว้ในสถานที่ซึ่งไม่มีใครรู้จากนั้นเขียนรายชื่อบุคคลที่อาจเป็นพยานผู้เสียหายและผู้เกี่ยวข้องกับโครงการทั้งหมดก่อนปิดแฟ้มนลินเขียนข้อความไว้หน้าแรกว่าไม่มีข้อยกเว้นสำหรับผู้มีอำนาจและไม่มีการปกป้องผู้ใดเพราะความสัมพันธ์ส่วนตัวหากภาคินไม่รู้เขาต้องพิสูจน์ด้วยการร่วมมือหากเขารู้เขาต้องรับผิดชอบหากคุณหญิงมณีรัตน์เป็นผู้บงการอำนาจของนางจะไม่สามารถหยุดหลักฐานได้ตลอดไปการถูกสอบสวนในวันนี้ทำให้นลินเห็นชัดว่าฝ่ายตรงข้ามไม่ได้ควบคุมเพียงบริษัทและสื่อแต่มีมือยื่นเข้าไปถึงกระบวนการกฎหมายการต่อสู้ต่อจากนี้จึงไม่อาจพึ่งเอกสารเพียงชุดเดียวหรือเจ้าหน้าที่เพียงคนเดียวเธอต้องหาพยานต้นทางต้องตามเงินไปถึงปลายทางและต้องเตรียมหลักฐานที่สามารถเปิดเผยพร้อมกันหลายแห่งเพื่อไม่ให้ใครมีโอกาสทำลายทั้งหมดในคืนเดียวนลินปิดไฟและยืนมองเมืองผ่านหน้าต่างเล็กท้องถนนด้านล่างยังเต็มไปด้วยรถและผู้คนซึ่งไม่รู้ว่าภายใต้อาคารสูงมีเงินจากโรงพยาบาลถูกขโมยมีพนักงานถูกข่มขู่และมีเจ้าหน้าที่บางคนยอมขายอำนาจให้คนร่ำรวยเธอกำมือแน่นก่อนตัดสินใจว่าตั้งแต่รุ่งเช้าเธอจะไม่เพียงป้องกันตนเองอีกต่อไปเธอจะเปิดโปงเครือข่ายทั้งหมดต่อสาธารณะเมื่อถึงวันที่หลักฐานครบถ้วนไม่มีข่าวปลอมไม่มีตำแหน่งประธานบริษัทและไม่มีนามสกุลรัตนกุลจะช่วยใครหลบหนีความรับผิดชอบได้อีกฝนตกต่อเนื่องตั้งแต่รุ่งเช้าเมฆสีเข้มกดต่ำเหนือกรุงเทพพราวกับเมืองทั้งเมืองกำลังถูกปิดล้อมนลินนั่งอยู่ในห้องทำงานชั่วคราวของธนามองภาพจากกล้องวงจรปิดที่ฉายซ้ำบนจอพิมพ์ชนกออกจากห้องพักปลอดภัยเมื่อเวลา 9:12 นาทีเธอสวมเสื้อคลุมของเจ้าหน้าที่และเดินมากับตำรวจหญิง1 นายแต่ก่อนถึงรถกล้องดับลงเป็นเวลา 47 วินาทีเมื่อภาพกลับมาทั้ง2 คนก็หายไปแล้ว
รถของตำรวจหญิงถูกพบจอดอยู่ใต้ทางด่วนในอีก1 ชั่วโมงต่อมา ประตูด้านคนขับเปิดทิ้งไว้ โทรศัพท์ถูกทุบจนแตก และมีเลือดหยดเล็กๆบนเบาะหลัง เจ้าหน้าที่หญิงถูกพบหมดสติในพงหญ้าห่างออกไปหลายร้อยเมตร เธอมีบาดแผลที่ศีรษะ แต่ยังมีชีวิตอยู่ ส่วนพิมพ์ชนกไม่อยู่ในบริเวณนั้น ไม่มีใครเห็นเหตุการณ์ และระบบติดตามของรถถูกถอดออกอย่างชำนาญ ธนายืนกำหมัดอยู่ข้างโต๊ะ ใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยความโกรธที่พยายามกดไว้ คนที่ทำรู้เส้นทาง รู้เวลาเปลี่ยนเวย์และรู้ว่ากล้องจุดไหนเชื่อมกับระบบกลาง นี่ไม่ใช่การตามจากข้างนอก มีคนส่งข้อมูลจากหน่วยงานของผมแน่นอน นลินไม่ตอบทันที เธอขยายภาพก่อนกล้องดับ และสังเกตเงารถบรรทุกเล็กสีขาวซึ่งจอดอยู่ฝั่งตรงข้าม ป้ายทะเบียนถูกโคลนบังเกือบทั้งหมด แต่ส่วนท้ายของตัวเลขยังเห็นได้2 หลัก รถแบบเดียวกันปรากฏในภาพจากหน้าบริษัทที่รถสุคนเคยทำงาน และยังปรากฏใกล้ตึกพักของเธอในคืนที่ถูกบุกรุก ความบังเอิญหลายครั้งเกินไปย่อมไม่ใช่ความบังเอิญอีกต่อไป ขอรายชื่อรถที่บริษัทในเครือใช้ขนเอกสารกับวัสดุนลินกล่าว โดยเฉพาะรถที่ขึ้นทะเบียนกับผู้รับเหมา ซึ่งรับงานรื้อถอน ธนาหันมามอง คุณคิดว่าพวกเขาพาเธอไปที่ไซต์งาน พิมพ์ชนกรู้เรื่องเอกสารบัญชี ถ้าต้องการบังคับให้เธอเซ็นคำให้การหรือบอกว่าหลักฐานอยู่ที่ไหน พวกเขาต้องใช้สถานที่ซึ่งเสียงดัง ไม่มีคนสังเกต และสามารถทำลายเอกสารได้ทันที สถานที่ก่อสร้างหรือโกดังร้างเหมาะที่สุด เจ้าหน้าที่ใช้เวลาไม่นานค้นพบรถบรรทุกคันหนึ่ง ซึ่งตัวเลขท้ายทะเบียนตรงกัน รถอยู่ในชื่อบริษัทรับรื้อถอนที่ได้รับเงินจากรัตนกุลกรุ๊ปหลายครั้ง แม้บริษัทนั้นไม่มีสำนักงานถาวรและใช้บ้านพักของญาติวิกรมเป็นที่จดทะเบียน ใบอนุญาตขนส่งระบุเส้นทางล่าสุดไปยังโกดังเก่าในเขตอุตสาหกรรมชานเมือง สถานที่นั้นเคยเป็นคลังเอกสารของบริษัทก่อนถูกประกาศขายเมื่อ2 ปีก่อน ธนาสั่งเตรียมกำลังทันที แต่ลินขอให้ตรวจภาพจากถนนโดยรอบก่อน หากส่งรถตำรวจเข้าไปตรงๆ คนร้ายอาจฆ่าพิมพ์ชนกแล้วเผาหลักฐาน ธนารู้ว่าเธอพูดถูก จึงแบ่งเจ้าหน้าที่ออกเป็น2 ชุด ชุดแรกเฝ้าทางเข้าใหญ่ ชุดที่2อ้อมไปทางคลองด้านหลัง ส่วนเขากับนลินจะเข้าใกล้จากอาคารร้างข้างเคียง เพื่อประเมินสถานการณ์ คุณไม่ควรเข้าไป ธนากล่าวขณะสวมเสื้อกันฝน พวกมันรู้จักหน้าคุณ และเป้าหมายหลักอาจเป็นคุณ พิมพ์ชนกถูกจับเพราะช่วยฉัน ถ้าฉันรู้โครงสร้างพื้นที่ดีกว่าคนของคุณ ฉันต้องไป โกดังตั้งอยู่ท้ายถนนซึ่งเต็มไปด้วยหลุมและน้ำขัง ล้อเหล็กด้านหน้าขึ้นสนิม แต่ประตูถูกเปลี่ยนกุญแจใหม่ ไฟภายในบางดวงยังเปิดอยู่ แม้บริษัทแจ้งว่าไม่มีการใช้งานมานานหลายเดือน รถบรรทุกสีขาวจอดหลังอาคาร ล้อเปื้อนโคลนสด และมีชาย2 คนยืนสูบบุหรี่ใต้กันศาสตร์ ท่าทางของพวกเขาไม่เหมือนยามรักษาความปลอดภัยทั่วไป เพราะหนึ่งในนั้นซ่อนอาวุธไว้ใต้เสื้อคลุม นลินกับธนาเข้าไปในอาคารข้างเคียงซึ่งกำลังก่อสร้างใหม่ ชั้นบนมีช่องหน้าต่างเปิดโล่ง ทำให้มองเห็นด้านข้างของโกดังได้ เธอใช้กล้องขยายส่องผ่านกระจกแตก เห็นคน4 คนเคลื่อนย้ายกล่องเอกสารไปยังกองถังโลหะตรงลานหลัง บางกล่องมีตราโครงการโรงพยาบาลติดอยู่ และมีผู้ชายคนหนึ่งกำลังราดของเหลวลงบนกระดาษเป็นระยะ พวกเขากำลังเตรียมเผา นลินกล่าวเบาๆ ธนายกวิทยุขึ้น แต่เธอแตะแขนเขาแล้วชี้ไปยังหน้าต่างชั้น2ของโกดัง เงาร่างผู้หญิงนั่งอยู่บนเก้าอี้ มือถูกมัดไว้ด้านหลัง พิมพ์ชนกยังมีชีวิต แต่มีชายคนหนึ่งยืนเฝ้าใกล้ประตู หากตำรวจบุกจากด้านหน้า เขาอาจลงมือก่อนกำลังเสริมจะไปถึง มีทางเข้าอื่นไหม ธนาถาม นลินนึกถึงแบบแปลนคลังเก่า ซึ่งเคยเห็นในแฟ้มทรัพย์สิน อาคารนี้สร้างมากว่า30 ปีและมีทางลำเลียงเอกสารเชื่อมกับโรงพิมพ์ด้านหลัง ต่อมาทางนั้นถูกปิดด้วยแผ่นเหล็ก แต่โครงสร้างยังอยู่ เธอชี้ไปยังแนวกำแพงข้างคลอง ซึ่งมีวัชพืชปกคลุมช่องสี่เหลี่ยมต่ำใกล้พื้น นั่นอาจเป็นช่องลำเลียงเก่า ถ้าเปิดได้ เราจะขึ้นไปถึงบันไดบริการด้านใน ธนาส่งตำแหน่งให้เจ้าหน้าที่อีกชุด แล้วทั้งสองอ้อมไปทางคลอง น้ำฝนทำให้ตลิ่งลื่นและเต็มไปด้วยโคลน พวกเขาต้องก้มตัวเดินใต้แนวกำแพง เพื่อไม่ให้คนบนลานเห็น ช่องลำเลียงถูกปิดด้วยแผ่นเหล็ก2 ชั้น แต่บานพับเก่ากว่าตัวล็อก ธนาใช้เครื่องมืองัดเพียงไม่กี่นาที เสียงโลหะดังเบาๆ ท่ามกลางเสียงฝนและเครื่องจักรจากไซต์ก่อสร้างใกล้เคียง ภายในช่องมืดและมีกลิ่นชื้น
ทั้งสองคลานผ่านพื้นที่แคบซึ่งเต็มไปด้วยฝุ่นกับเศษกระดาษเก่าจนถึงช่องเปิดใต้บันไดบริการนลินได้ยินเสียงผู้ชายคุยกันด้านบนวิกรมสั่งให้เร่งทำลายเอกสารก่อนค่ำและต้องให้พิมพ์ชนกเซ็นคำให้การว่าเธอขโมยข้อมูลเพื่อขายให้นลินหากไม่ยอมเขาจะให้คนไปจัดการมารดาของเธอในโรงพยาบาลเสียงสะอื้นของพิมพ์ชนกดังแผ่วลงมาจากชั้น2นลินกำมือแน่นความกลัวของหญิงสาวไม่ได้เกิดจากชีวิตตนเองแต่จากคนในครอบครัวซึ่งถูกใช้เป็นเครื่องมือบังคับคุณหญิงมณีรัตน์ตนกับวิกรมรู้ดีว่าพนักงานธรรมดาไม่มีทรัพยากรต่อสู้พวกเขาจึงสร้างระบบที่ทำให้การพูดความจริงเท่ากับการเสี่ยงชีวิตของคนที่รักธนาส่งสัญญาณให้ชุดด้านหลังเตรียมพร้อมแล้วค่อยๆขึ้นบันไดนลินเดินตามโดยรักษาระยะทั้งสองมาถึงโถงเก็บเอกสารชั้นหนึ่งซึ่งกล่องหลายร้อยใบถูกเปิดทิ้งไว้แฟ้มบางชุดถูกฉีกเป็นชิ้นบางชุดถูกแยกเฉพาะหน้าที่มีลายเซ็นผู้อนุมัตินลินหยิบกระดาษแผ่นหนึ่งขึ้นมาดูเห็นรายการส่งมอบเหล็กจากบริษัทซึ่งไม่มีคลังสินค้าหลักฐานต้นฉบับที่พวกเขาตามหาอยู่ตรงหน้าแต่ยังไม่สามารถขนออกไปได้เสียงฝีเท้าดังใกล้เข้ามาธนาดึงนลินหลบหลังชั้นเหล็กชาย2 คนเดินผ่านพร้อมถังน้ำมันหนึ่งในนั้นบ่นว่าการเผาทั้งหมดอาจใช้เวลานานวิกรมจึงสั่งให้ย้ายกล่องสำคัญไปยังโครงการก่อสร้างฝั่งตรงข้ามซึ่งมีเตาหลอมเศษโลหะและหลุมทิ้งวัสดุคนร้ายกำลังจะแยกหลักฐานออกเป็น2 ส่วนทำให้การบุกช้าลงเพียงไม่กี่นาทีก็อาจเสียทุกอย่างธนาตัดสินใจส่งสัญญาณเริ่มปฏิบัติการเสียงตะโกนของตำรวจดังจากประตูหน้าตามด้วยเสียงกระแทกอย่างรุนแรงชายที่ถือถังน้ำมันหันกลับอย่างตกใจธนาพุ่งออกไปควบคุมคนแรกส่วนอีกคนชักปืนขึ้นนลินผลักชั้นแฟ้มให้ล้มขวางทางกระดาษกับกล่องหล่นทับขาของเขากระสุนถูกยิงขึ้นเพดานเสียงดังสะท้อนทั่วโกดังจนฝุ่นปลิวลงมาเป็นม่านคนร้ายบนชั้น2รีบลากพิมพ์ชนกออกทางบันไดหลังวิกรมตะโกนสั่งให้พาทุกคนข้ามไปไซต์ก่อสร้างนลินเห็นเขาวิ่งผ่านช่องทางเชื่อมพร้อมกระเป๋าเอกสารสีดำจึงบอกธนาให้ตามไปช่วยตัวประกันขณะที่เจ้าหน้าที่ชุดหน้าเข้าควบคุมลานเผาแต่เพียงไม่กี่วินาทีต่อมาไฟก็ลุกขึ้นจากกองเอกสารเพราะมีคนจุดเชื้อเพลิงไว้ก่อนหลบหนีเปลวไฟพุ่งสูงเกือบถึงหลังคากลุ่มควันดำกระจายอย่างรวดเร็วธนาตะโกนให้เจ้าหน้าที่นำถังดับเพลิงเข้ามาแต่ระบบน้ำของอาคารถูกตัดนลินคว้าแฟ้มต้นฉบับซึ่งอยู่ใกล้ที่สุดใส่กล่องพลาสติกแล้วใช้ผ้าคลุมปากวิ่งตามเสียงพิมพ์ชนกไปทางด้านหลังความร้อนแผ่เข้ามาจนผิวหน้าร้อนวาบแต่เธอรู้ว่าชีวิตของพยานสำคัญกว่ากระดาษทุกแผ่นทางเชื่อมด้านหลังนำไปยังไซต์ก่อสร้างอาคารสูงที่หยุดงานเพราะฝนโครงเหล็กหลายชั้นตั้งอยู่ท่ามกลางความมืดผืนเต็มไปด้วยแอ่งน้ำสายไฟและวัสดุที่ยังไม่จัดเก็บวิกรมกับลูกน้อง2 คนลากพิมพ์ชนกขึ้นทางลาดคอนกรีตไปยังชั้นบนเขาเชื่อว่าความซับซ้อนของไซต์งานจะช่วยให้หลบหนีไปยังถนนอีกด้านได้ธนาวิ่งตามโมลินออกมาเขาหายใจแรงจากควันแต่ยังถืออาวุธมั่นคงอย่าแยกจากผมพื้นที่นี้อันตรายและมีทางออกหลายจุดเสียงโลหะกระแทกดังจากด้านบนตามด้วยเสียงร้องของพิมพ์ชนกนลินเงยหน้ามองเห็นเงาของวิกรมกำลังบังคับหญิงสาวขึ้นบันไดชั่วคราวซึ่งยังไม่มีราวกันตกชายอีกคนหันลงมายิงกระสุนกระแทกเสาคอนกรีตใกล้ธนาเศษปูนแตกกระจายทั้งสองต้องหลบหลังเครื่องผสมปูนขนาดใหญ่เจ้าหน้าที่ชุดสนับสนุนยังติดอยู่ที่โกดังเพราะไฟกำลังลามธนาพยายามเรียกกำลังอีกทางแต่สัญญาณในโครงสร้างคอนกรีตขาดหายนลินมองแผนผังงานซึ่งติดอยู่บนเสาใกล้เคียงโครงการนี้สร้างตามระบบทางลาดด่วนสำหรับขนวัสดุและมีลิฟต์ชั่วคราวด้านตะวันตกหากวิกรมขึ้นทางบันไดหลักเขาจะต้องผ่านชั้นที่ยังไม่ได้เทพื้นสมบูรณ์ก่อนถึงลิฟต์เราขึ้นทางลาดฝั่งนี้แล้วตัดหน้าได้เธอบอกคุณรู้ได้อย่างไรช่องบันไดฝั่งเขาสิ้นสุดที่ชั้น6เพราะโครงสร้างยังไม่เชื่อมเขาต้องวกกลับมาทางตะวันตกทั้งสองวิ่งขึ้นทางลาดซึ่งพื้นลื่นจากฝนลมแรงพัดผ่านอาคารโล่งจนเสื้อผ้าแนบตัวเสียงฝีเท้าด้านบนดังสลับกับเสียงตะโกนของวิกรมเขาเริ่มรู้ว่าตำรวจไล่ใกล้เข้ามาจึงสั่งให้ลูกน้องคนหนึ่งอยู่ขวางทางชายคนนั้นโยนแผ่นไม้กับท่อเหล็กลงมาจากชั้นบนวัสดุหนักไหลตามทางลาดอย่างรวดเร็วนลินสังเกตเห็นทางยกระดับเล็กด้านข้างซึ่งใช้วางท่อระบบ
เธอดึงธนากระโดดขึ้นไปก่อนท่อเหล็กจะพุ่งผ่านตำแหน่งเดิมเพียงไม่กี่วินาทีเสียงกระแทกก้องไปทั่วอาคารธนามองเธอด้วยความตกใจแต่ไม่มีเวลาเอ่ยอะไรทั้งสองเดินต่อบนขอบแคบจนเข้าถึงบันไดด้านข้างซึ่งนำขึ้นไปอีกชั้นเมื่อถึงชั้น5พวกเขาพบพิมพ์ชนกถูกผลักล้มอยู่ข้างกองเหล็กมือยังถูกมัดวิกรมทิ้งเธอไว้เพื่อถ่วงเวลาขณะที่ลูกน้องอีกคนเฝ้าอยู่ชายคนนั้นถือมีดและพยายามลากหญิงสาวไปใกล้ช่องว่างของพื้นหากตำรวจเข้าใกล้เขาขู่ว่าจะผลักเธอลงไปธนาลดอาวุธลงเล็กน้อยเพื่อไม่ให้คนร้ายตื่นตระหนกปล่อยเธอแล้ววางมีดคุณยังมีโอกาสลดโทษชายคนนั้นหัวเราะและกระชากผมพิมพ์ชนกพวกมึงคิดว่าตำรวจช่วยได้หรือคนใหญ่กว่านี้ยังอยู่ข้างเรานลินไม่มองมีดแต่มองพื้นรอบเท้าของเขาบริเวณนั้นยังไม่ได้ยึดแผ่นเหล็กถาวรและมีสายรัดวัสดุพาดอยู่บนพื้นหากเขาถอยอีกก้าวน้ำหนักอาจทำให้แผ่นขยับเธอจึงพูดด้วยน้ำเสียงนิ่งเพื่อดึงความสนใจวิกรมทิ้งคุณแล้วเขาขึ้นไปคนเดียวพร้อมเอกสารถ้าหนีสำเร็จเขาจะบอกว่าคุณลักพาตัวพิมพ์ชนกและเผาโกดังเองชายคนนั้นชะงักหุบปากคุณคิดว่าเขาจะเสี่ยงกลับมาช่วยหรือเขามีเงินมีหนังสือเดินทางและมีคนเตรียมทางออกส่วนคุณมีเพียงมีดหนึ่งเล่มกับพยานที่เห็นหน้าชัดความลังเลทำให้มือซึ่งจับพิมพ์ชนกคลายลงเล็กน้อยนลินก้าวไปด้านข้างเหมือนถอยแต่แท้จริงกำลังบังคับให้ชายคนนั้นหมุนตัวตามส้นรองเท้าของเขาเหยียบสายรัดและเสียสมดุลธนาพุ่งเข้าไปทันทีพิมพ์ชนกทิ้งตัวลงกับพื้นขณะที่ชายถือมีดล้มกระแทกแผ่นเหล็กเขาพยายามแทงธนาแต่ลินเตะข้อมือจนมีดหลุดเจ้าหน้าที่จึงควบคุมตัวเขาได้พิมพ์ชนกร้องไห้อย่างหนักเมื่อได้รับการแก้มัดพวกเขาบังคับให้หนูเซ็นว่าเอกสารทั้งหมดเป็นของปลอมและพี่นลินจ่ายเงินให้หนูขโมยข้อมูลหนูไม่ยอมเขาเลยบอกว่าจะย้ายแม่ออกจากโรงพยาบาลแล้วปล่อยให้ไม่มีหมอรักษานลินจับไหล่หญิงสาวแม่ของเธอปลอดภัยธนาจะให้คนย้ายไปโรงพยาบาลอื่นทันทีตอนนี้เธอต้องลงไปกับเจ้าหน้าที่แต่เสียงปืนดังขึ้นจากชั้นบนก่อนจะจบประโยคกระสุนเจาะผ่านพื้นเหล็กใกล้ตำแหน่งของพวกเขาวิกรมยังไม่หนีเขากำลังย้อนกลับมาพร้อมลูกน้องคนสุดท้ายเพราะพบว่าลิฟต์ชั่วคราวใช้งานไม่ได้เขาจึงต้องใช้บันไดฝั่งเดียวกับพวกเขาเพื่อไปยังอาคารจอดรถด้านข้างธนาส่งพิมพ์ชนกให้ตำรวจซึ่งเพิ่งตามขึ้นมาแล้วขึ้นต่อพร้อมนลินแม้เขาสั่งให้เธอลงไปแต่หญิงสาวเห็นกระเป๋าดำในมือวิกรมชัดเจนเธอเชื่อว่าด้านในมีบัญชีต้นทางหรืออุปกรณ์ที่ใช้ควบคุมบริษัทว่างเปล่าหากปล่อยให้เขานำไปทำลายเส้นทางทั้งหมดอาจขาดหายบนชั้น6วิกรมยืนอยู่ใกล้สะพานเหล็กชั่วคราวซึ่งเชื่อมไปยังอาคารจอดรถฝนสาดเข้ามาด้านข้างจนพื้นลื่นเขายกปืนเล็งมายังธนาขณะที่ลูกน้องใช้กระเป๋าเอกสารทุบกุญแจคล้องทางออกธนาตะโกนให้วางอาวุธแต่วิกรมกลับยิงทันทีธนาผลักนลินหลบหลังกองไม้กระสุนพุ่งเฉียดแขนเขาและอีกนัดฝังเข้าที่ไหล่ร่างของเขาทะรุดลงกับพื้นเลือดไหลผ่านเสื้ออย่างรวดเร็วนลินกดตัวเขาไว้หลังแนวกั้นและใช้ผ้ารัดเหนือบาดแผลธนายังมีสติแต่ใบหน้าซีดลงทุกวินาทีอย่าออกไปเขากัดฟันพูดกำลังเสริมกำลังขึ้นมาเสียงเครื่องจักรดังขึ้นจากลานด้านล่างวิกรมกำลังสั่งลูกน้องเปิดเครนยกวัสดุเพื่อสร้างความวุ่นวายตะขอเหล็กแกว่งผ่านโครงสร้างอย่างอันตรายนลินมองเสาควบคุมใกล้ทางลาดและนึกถึงระบบตัดไฟฉุกเฉินของไซต์ก่อสร้างหากหยุดเครื่องจักรทั้งหมดประตูแม่เหล็กของทางเชื่อมจะปลดล็อกและไฟสำรองจะสว่างขึ้นทำให้คนร้ายสูญเสียความได้เปรียบในความมืดเธอคลานไปตามแนวคอนกรีตโดยใช้กองวัสดุบังตัววิกรมยิงอีก2 นัดแต่กระสุนกระแทกเพียงเสานลินไปถึงตู้ควบคุมและดึงสวิตช์ฉุกเฉินเครื่องจักรทั้งหมดหยุดทันทีเสียงเตือนดังทั่วอาคารไฟสีแดงกระพริบตามทางเดินประตูสะพานเหล็กเปิดออกโดยอัตโนมัติแต่เครนซึ่งกำลังแกว่งหยุดค้างทำให้กระเป๋าเอกสารในมือลูกน้องวิกรมถูกสายเหล็กเกี่ยวหลุดและตกลงบนพื้นวิกรมตะโกนด่าด้วยความโกรธเขาวิ่งไปคว้ากระเป๋าแต่ลินโยนท่อพลาสติกไปกระแทกขาของเขาชายวัยกลางคนเสียหลักกระเป๋าไถลงมาตามพื้นเปียกจนหยุดใกล้ขอบช่องว่างนลินพุ่งไปหยิบไว้ก่อนขณะเดียวกันตำรวจชุดสนับสนุนขึ้นมาถึงชั้น6วิกรมจึงทิ้งลูกน้องและวิ่งข้ามสะพานไปยังอาคารจอดรถเจ้าหน้าที่ตามไป
แต่เขาใช้รถซึ่งเตรียมไว้พุ่งชนแผงกั้นและหลบหนีออกทางด้านหลังแม้ตำรวจอีกชุดจะติดตามทันทีสภาพฝนหนักและถนนก่อสร้างทำให้รถของวิกรมหายไปจากสายตาเขาหนีรอดพร้อมอาวุธแต่ต้องทิ้งกระเป๋าเอกสารและลูกน้องทั้งหมดไว้เบื้องหลังนลินกลับไปหาธนาเลือดซึมผ่านผ้าพันแผลชั่วคราวจนแดงเข้มเขายังพยายามสั่งการให้เจ้าหน้าที่เก็บหลักฐานและกันพื้นที่ไฟไหม้แต่เสียงเริ่มอ่อนลงรถพยาบาลมาถึงหลังจากนั้นไม่นานเจ้าหน้าที่นำเขาลงจากอาคารด้วยเปลขณะที่นลินเดินตามไปมือและเสื้อเปื้อนเลือดของเขาก่อนประตูรถพยาบาลปิดธนาจับข้อมือลินอย่าโทษตัวเองผมตัดสินใจเองนลินอยากตอบแต่คำพูดติดอยู่ในลำคอเธอเห็นภาพเขาผลักเธอออกจากแนวกระสุนซ้ำแล้วซ้ำเล่าหากธนาช้ากว่านั้นเพียงเสี้ยววินาทีคนที่อยู่บนเปลออาจเป็นเธอความรู้สึกผิดเพิ่มขึ้นอย่างรุนแรงเพราะทุกคนที่ช่วยเธอกำลังถูกลากเข้าสู่อันตรายพิมชนกเกือบเสียชีวิตตำรวจหญิงถูกทำร้ายและธนาถูกยิงไฟในโกดังถูกควบคุมได้หลังเผาเอกสารไปมากกว่าครึ่งกล่องหลายชุดกลายเป็นเท่าฐานแต่เจ้าหน้าที่กู้คืนแฟ้มต้นฉบับได้จำนวนหนึ่งรวมถึงบัญชีส่งมอบวัสดุใบรับรองปลอมและรายชื่อบริษัทซึ่งใช้ชื่อคนตายเป็นกรรมการกระเป๋าของวิกรมมีอุปกรณ์เก็บข้อมูลหนังสือเดินทาง2 เล่มเงินสดจำนวนมากและตราประทับของบริษัทว่างเปล่า7 แห่งหลักฐานเหล่านั้นสำคัญแต่ยังไม่ถึงตัวคุณหญิงมณีรัตน์อุปกรณ์บันทึกข้อมูลถูกเข้ารหัสและเอกสารส่วนใหญ่มีเพียงชื่อวิกรมกับผู้ใต้บังคับบัญชาหากเปิดคดีตอนนี้คุณหญิงมณีรัตน์สามารถอ้างว่าไม่รู้เห็นและโยนความผิดทั้งหมดให้ผู้อำนวยการฝ่ายการเงินซึ่งกำลังหลบหนีนางยังอาจใช้เวลาในกระบวนการกฎหมายเพื่อทำลายหลักฐานที่เหลือและกดดันพยานทุกคนนลินนั่งรอหน้าห้องผ่าตัดจนถึงกลางคืนเสื้อผ้ายังเปียกและมีคราบเลือดแห้งติดอยู่บนแขนพิมชนกนั่งข้างเธอโดยมีเจ้าหน้าที่คุ้มกันหญิงสาวเล่าว่าวิกรมได้รับคำสั่งทางโทรศัพท์จากผู้หญิงคนหนึ่งตลอดเวลาเขาเรียกปลายสายว่าคุณหญิงและกล่าวว่าจะนำสมุดบัญชีต้นฉบับไปพบหลังจัดการทุกอย่างเสร็จหนูไม่ได้ยินเสียงชัดพิมชนกกล่าวแต่คุณวิกรมกลัวมากเขาบอกว่าถ้าตำรวจจับได้เขาจะไม่รับผิดคนเดียวแล้วคนปลายสายตอบว่าครอบครัวของเขาอยู่ที่ไหนนางรู้ทั้งหมดคำให้การนี้ช่วยชี้ทิศทางแต่ยังไม่เพียงพอจะพิสูจน์ในศาลหากไม่มีบันทึกเสียงหรือหลักฐานคำสั่งโดยตรงคุณหญิงมณีรัตน์จะกล่าวว่าพิมชนกเข้าใจผิดนลินจึงถามรายละเอียดทุกอย่างตั้งแต่เวลาคำพูดลักษณะโทรศัพท์ไปจนถึงสถานที่ซึ่งวิกรมตั้งใจนำสมุดบัญชีไปส่งพิมชนกจำได้ว่าเขาพูดถึงการประชุมผู้ถือหุ้นครั้งใหญ่ในอีก5 วันและบอกว่าหลังประชุมทุกคนจะไม่มีทางย้อนกลับได้นลินคิดถึงแผนการเงินทั้งหมดทันทีคุณหญิงมณีรัตน์อาจกำลังเตรียมโอนเงินก้อนสุดท้ายขายทรัพย์สินหรือย้ายสิทธิ์ควบคุมบริษัทว่างเปล่าก่อนข่าวการทุจริตแพร่กระจายหากทำสำเร็จเส้นทางเงินจะถูกตัดและทรัพย์สินอาจหายไปต่างประเทศแพทย์ออกมาแจ้งว่ากระสุนผ่านเนื้อบริเวณไหลไม่ถูกเส้นเลือดใหญ่ธนาสูญเสียเลือดมากแต่พ้นอันตรายนลินหลับตาลงชั่วขณะความตึงเครียดที่กดไว้หลายชั่วโมงคลายออกเพียงเล็กน้อยเธอไม่ร้องไห้แต่ปลายนิ้วสั่นจนต้องกำเข้าหากันแน่นหลังพิมชนกถูกพาไปพักนลินเดินไปยังห้องเฝ้าระวังธนายังไม่ฟื้นเต็มที่แต่ลืมตาขึ้นเมื่อได้ยินเสียงเธอเขาพยายามถามเรื่องหลักฐานนลินจึงบอกว่าเก็บได้บางส่วนและวิกรมหลบหนีเขาถอนหายใจอย่างผิดหวังแต่เมื่อรู้ว่าพิมชนกปลอดภัยสีหน้าก็ผ่อนลงพวกเขาแรงกว่าที่เราคิดธนากล่าวช้าๆถ้าเรายังรอให้หลักฐานครบทุกชิ้นพวกเขาจะโจมตีคนของเราทีละคนฉันรู้อย่าทำอะไรคนเดียวนลินมองชายที่นอนบาดเจ็บอยู่บนเตียงความรู้สึกผิดยังอยู่แต่มีบางสิ่งชัดเจนขึ้นเธอป้องกันตัวมาตลอดรอให้ฝ่ายตรงข้ามเคลื่อนไหวแล้วจึงเก็บหลักฐานผลลัพธ์คือศัตรูเลือกสนามเวลาและเหยื่อทุกครั้งหากยังดำเนินแบบเดิมคุณหญิงมณีรัตน์จะใช้ผู้บริสุทธิ์เป็นเกราะต่อไปไม่มีวันสิ้นสุดฉันจะไม่รอแล้วนลินกล่าวเราจะทำให้พวกเขาเป็นฝ่ายรีบทำให้พวกเขาต้องย้ายเงินต้องเรียกคนร่วมแผนและต้องยืนยันสิทธิควบคุมบริษัทเหล่านั้นด้วยตัวเองธนามองเธออย่างระวัง
คุณกำลังคิดจะวางกับดักที่ใช้ความโลภและความกลัวของพวกเขาเอง คืนนั้นนลินนำหลักฐานจากกระเป๋าวิกรมกลับไปยังห้องวิเคราะห์อุปกรณ์เก็บข้อมูลยังเปิดไม่ได้แต่ตราประทับบริษัททั้ง7ทำให้เธอเห็นโครงสร้างที่ชัดขึ้นบริษัทเหล่านี้มีหน้าที่รับเงินแบ่งเงินและส่งต่อไปยังบัญชีปลายทางหากข่าวแพร่ออกว่ามีบัญชีหนึ่งถูกเปิดเผยผู้ควบคุมจะต้องรีบย้ายเงินทั้งหมดก่อนถูกอายัดและการย้ายพร้อมกันจะเปิดเผยความเชื่อมโยงซึ่งปกติถูกซ่อนไว้หลายชั้นนลินเขียนแผนปฏิบัติการใหม่ลงบนกระดานเธอจะปล่อยข้อมูลบางส่วนให้ดูเหมือนรถสุคนกำลังเจรจากับตำรวจจะส่งสัญญาณว่าพิมพ์ชนกจำเลขบัญชีปลายทางได้และจะสร้างข้อเสนอแลกเปลี่ยนซึ่งทำให้คุณหญิงมณีรัตนเชื่อว่ายังสามารถซื้อความเงียบของเธอได้หากนางขยับเงินหรือสั่งวิกรมกลับมาทุกการเคลื่อนไหวจะถูกบันทึกหญิงสาวมองชื่อคุณหญิงมณีรัตน์ตรงกลางกระดานสิ่งที่นางกลัวที่สุดไม่ใช่คุกแต่คือการสูญเสียอำนาจและถูกคนในตระกูลมองว่าอ่อนแอดังนั้นกับดักต้องไม่เพียงคุกคามทรัพย์สินแต่ต้องทำให้นางเชื่อว่าหากไม่ลงมือด้วยตัวเองภาคินหรือวิกรมจะชิงควบคุมสถานการณ์ไปก่อนนลินขีดเส้นใต้คำว่าการประชุมผู้ถือหุ้นในอีก5 วันนั่นจะเป็นจุดที่ผู้มีอำนาจทุกคนต้องปรากฏตัวเอกสารจะถูกนำมาใช้ผู้ถือหุ้นจะกดดันและคุณหญิงมณีรัตนไม่สามารถหลบอยู่หลังผู้ใต้บังคับบัญชาได้ตลอดเวลาการต่อสู้ครั้งต่อไปจะไม่เกิดในโกดังมืดหรือไซต์ก่อสร้างร้างแต่เกิดบนโต๊ะประชุมซึ่งนางเชื่อว่าเป็นอาณาจักรของตนเองนลินเก็บภาพถ่ายของมารดาออกจากกระเป๋ารอยรองเท้าบนกระดาษยังมองเห็นชัดเธอลูบมุมที่ฉีกขาดอย่างเบามือก่อนวางภาพไว้ข้างแผนการทั้งหมดการถูกเหยียบย่ำในวันแต่งงานเคยทำให้เธอสูญเสียความรักและบ้านที่คิดว่าจะมีแต่ตอนนี้มันกลายเป็นหลักฐานเตือนว่าอำนาจซึ่งไม่มีใครหยุดยั้งสามารถทำลายคนได้ไกลเพียงใดเธอจะไม่ปล่อยให้พิมพ์ชนกธนาหรือผู้เสียหายคนอื่นต้องรับกระสุนแทนเธออีกฝ่ายตรงข้ามต้องถูกดึงออกจากเงามืดและทุกคำสั่งต้องย้อนกลับไปหาคนที่ออกคำสั่งจริงเมื่อถึงวันประชุมคุณหญิงมณีรัตน์จะต้องเลือกระหว่างการยอมเสียเครือข่ายที่สร้างมานานหรือเปิดเผยตัวเองเพื่อรักษามันไว้ไม่ว่าจะเลือกทางใดนางจะเดินเข้าสู่กับดักด้วยเท้าของตนเอง3 วันก่อนการประชุมผู้ถือหุ้นข่าวลือเรื่องรถสุคนกำลังเจรจากับตำรวจเริ่มกระจายไปในกลุ่มผู้บริหารของรัตนกุลกรุ๊ปไม่มีสำนักข่าวใดรายงานอย่างเป็นทางการแต่ข้อความสั้นจากแหล่งข่าวนิรนามถูกส่งต่อระหว่างผู้ถือหุ้นเจ้าหน้าที่ธนาคารและบริษัทคู่สัญญาเนื้อหาระบุว่าพยานคนสำคัญอาจมอบข้อมูลบัญชีต่างประเทศเพื่อแลกกับการคุ้มครองข่าวนั้นเป็นเพียงเหยื่อล่อซึ่งนลินกับธนาวางขึ้นทว่าปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นกลับรวดเร็วกว่าที่คาดภายในเวลาไม่ถึง6 ชั่วโมงมีเงินจำนวนมากถูกย้ายออกจากบริษัทวางเปล่า3 แห่งไปยังบัญชีหมายในต่างจังหวัดแต่แทนที่จะส่งออกนอกประเทศทันทีเงินถูกแบ่งเป็นยอดย่อยและกระจายผ่านผู้รับเหมาหลายรายราวกับผู้ควบคุมต้องการปกปิดการเคลื่อนไหวโดยไม่ทำให้ธนาคารสงสัยนลินติดตามเวลาการโอนทุกครั้งพบว่าคำสั่งทั้งหมดเกิดขึ้นหลังโทรศัพท์จากสำนักงานของคุณหญิงมณีรัตน์เพียงไม่กี่นาทีธนาเฝ้ามองข้อมูลผ่านจอจากห้องพักฟื้นในโรงพยาบาลแม้แพทย์สั่งให้พักเขายังยืนยันทำงานจากเตียงไหล่ถูกพันด้วยผ้าหนาและแขนข้างหนึ่งเคลื่อนไหวได้ไม่เต็มที่แต่สายตายังคมเหมือนเดิมเขาเตือนนลินว่าการเคลื่อนไหวของเงินยังไม่เพียงพอพิสูจน์ว่าคุณหญิงเป็นผู้สั่งเพราะหมายเลขโทรศัพท์ภายในอาจถูกใช้โดยเลขาหรือผู้ใต้บังคับบัญชาได้เราต้องทำให้นางยืนยันอำนาจควบคุมด้วยตัวเองนลินกล่าวไม่ใช่เพียงสั่งผ่านคนอื่นแต่ต้องพูดว่าบริษัทเหล่านั้นเป็นของใครใครมีสิทธิ์ย้ายเงินและเหตุใดจึงต้องทำก่อนการประชุมธนามองแผนการบนหน้าจออย่างกังวลถ้าคุณเข้าไปในอาคารของพวกเขาคุณจะอยู่ในพื้นที่ซึ่งนางควบคุมทั้งหมดกล้องเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยและระบบสื่อสารล้วนเป็นของรัตนกุลนั่นคือเหตุผลที่นางจะประมาทนลินส่งข้อความถึงภาคินว่าต้องการเจรจาครั้งสุดท้ายเธอเสนอจะส่งมอบสำเนาหลักฐานบางส่วนถอนคำร้องเรื่องการทำร้ายร่างกายและออกแถลงการว่าความขัดแย้งในงานแต่งเกิดจากความเข้าใจผิดและกับการที่รัตนกุลกรุ๊ปยุติการกล่าวหาโปรดคำสั่งติดตามพนักงานและจ่ายค่าชดเชยให้ผู้ได้รับผลกระทบจากโครงการโรงพยาบาลโดยไม่เปิดเผยรายละเอียดต่อสาธารณะ
พาคินโทรกลับภายใน10 นาที น้ำเสียงของเขาเต็มไปด้วยความโล่งใจปนระแวง คุณยอมจบจริงหรือ ฉันยอมเจรจาไม่ได้หมายความว่าฉันเชื่อใจใคร ถ้าคุณมอบเอกสารทั้งหมด ผมรับรองว่าแม่จะหยุด ฉันต้องได้ยินจากปากคุณหญิงมณีรัตน์และการเจรจาต้องเกิดขึ้นต่อหน้าคณะกรรมการบางคน เพื่อไม่ให้มีใครเปลี่ยนคำพูดภายหลัง พาคินเงียบไปก่อนตอบตกลง เขาเชื่อว่าลินถูกความกดดันบีบจนไม่มีทางเลือก งานของเธอหายไป บ้านถูกค้น ชื่อเสียงถูกทำลาย และคนที่ช่วยเธอก็ได้รับบาดเจ็บ ในมุมมองของเขา การยอมเจรจาเป็นสิ่งสมเหตุสมผล แต่พาคินไม่รู้ว่าทุกถ้อยคำที่เขากล่าวถูกบันทึก และนลินกำลังวางตำแหน่งพยานไว้ก่อนก้าวเข้าไปในห้องประชุม การประชุมถูกกำหนดขึ้นในชั้น 32 ของสำนักงานใหญ่รัตนกุลกรุ๊ป ห้องนั้นเคยใช้เจรจาสัญญาระดับประเทศและไม่มีหน้าต่างเปิดออกสู่ภายนอก ประตูควบคุมด้วยบัตรเฉพาะบุคคล สัญญาณโทรศัพท์ถูกจำกัดเพื่อป้องกันข้อมูลรั่วไหล คุณหญิงมณีรัตน์เลือกสถานที่นี้เพราะมั่นใจว่าสามารถค้นตัวนลินตัดการติดต่อ และยึดเอกสารทั้งหมด ได้หากการเจรจาไม่เป็นไปตามต้องการ ก่อนเดินทางนลินแบ่งข้อมูลออกเป็น4 ชุด ชุดแรกเป็นเอกสารจริงบางส่วนสำหรับใช้รอชุดที่2อยู่กับทนาย ชุดที่3ส่งเข้าระบบเปิดเผยอัตโนมัติ ซึ่งจะเผยแพร่หากเธอไม่ยืนยันความปลอดภัยภายในเวลาที่กำหนด ส่วนชุดสุดท้ายอยู่กับพิมพ์ชนกในสถานที่ลับ หญิงสาวได้รับคำสั่งให้ไม่ออกจากที่พัก ไม่รับสายจากคนรู้จัก และใช้ช่องทางติดต่อเพียงทางเดียว ถ้ามีใครอ้างว่าพี่ถูกจับหรือบาดเจ็บ อย่าเชื่อจนกว่าจะได้ยินรหัสจากปากพี่นลินกำชับ พิมพ์ชนกพยักหน้า แต่ความกลัวยังเห็นชัดในดวงตา หนูกลัวว่าพวกเขาจะทำร้ายแม่อีก แม่ของเธอถูกย้ายไปอยู่ในความคุ้มครองแล้ว ไม่มีชื่อในระบบทั่วไป และมีเจ้าหน้าที่เฝ้าอยู่ พวกเขาจะใช้แม่กดดันเธอไม่ได้อีกนลินไม่ได้บอกว่าทีมคุ้มครองอาจยังมีช่องโหว่หลังเหตุลักพาตัวครั้งก่อน ธนาเปลี่ยนเจ้าหน้าที่ทั้งหมดและไม่เปิดเผยสถานที่ให้ใครนอกทีมรู้ แต่คุณหญิงมณีรัตน์มีเครือข่ายกว้างเกินกว่าจะประเมินได้ ความปลอดภัยจึงไม่เคยหมายถึงการไม่มีอันตราย หากหมายถึงการเตรียมทางหนีเมื่ออันตรายมาถึง วันที่ประชุมนลินมาถึงอาคารก่อนเวลาครึ่งชั่วโมง เธอสวมชุดสูทเรียบสีเข้ม ไม่มีเครื่องประดับ และถือกระเป๋าเอกสารเพียงใบเดียว เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยตรวจค้นอย่างละเอียด นำโทรศัพท์ เครื่องบันทึก และนาฬิกาอัจฉริยะออกทั้งหมด แต่ไม่พบอุปกรณ์ส่งสัญญาณซึ่งถูกซ่อนอยู่ในกระดุมเสื้อ เพราะสิ่งนั้นไม่ได้เชื่อมต่อผ่านเครือข่ายทั่วไป และส่งข้อมูลเป็นช่วงสั้นผ่านสถานีลับที่จอดอยู่ห่างออกไป2 อาคาร เมื่อประตูห้องประชุมเปิดนลินเห็นคุณหญิงมณีรัตน์นั่งอยู่หัวโต๊ะ วิกรมยังคงหลบหนี แต่เก้าอี้ของเขาถูกปล่อยวางราวกับทุกคนต้องการแสดงว่าเขาเป็นคนเดียวที่หายไปจากระบบ พาคินนั่งด้านขวาของมารดา มีกรรมการอิสระ2 คน ทนายบริษัท เลขานุการ และหัวหน้าฝ่ายตรวจสอบภายในเข้าร่วมด้วย คนหลังคือนิธิ ชายซึ่งนลินสงสัยว่าเป็นผู้ช่วยแก้ไขชื่อแฟ้มก่อนถูกลบ คุณหญิงมณีรัตน์มองเธอตั้งแต่ศีรษะจรดเท้า ในที่สุดเธอก็เรียนรู้ว่าคนตัวเล็กไม่ควรต่อสู้กับสิ่งที่ใหญ่เกินกำลังนลินวางกระเป๋าลงโดยไม่ตอบโต้ ฉันมาพูดเรื่องเงื่อนไข ไม่ได้มาฟังคำดูถูก เธอยังมีสิทธิ์ตั้งเงื่อนไขหรือ ถ้าฉันไม่มี คุณหญิงคงไม่ยอมเปิดห้องประชุมนี้ กรรมการ2 คนมองหน้ากัน บรรยากาศตึงขึ้นทันที ภาคินรีบกล่าวว่าทุกฝ่ายควรพูดอย่างมีเหตุผล แล้วขอให้นลินนำหลักฐานออกมา เธอเปิดกระเป๋าวางสำเนารายการโอนเงิน ตราประทับบริษัท และภาพใบรับรองสินค้าปลอมบนโต๊ะ แต่ไม่มอบอุปกรณ์เก็บข้อมูลตามที่ทุกคนขาด ทนายบริษัทหยิบเอกสารขึ้นตรวจ เอกสารเหล่านี้อาจถูกทำสำเนาโดยผิดกฎหมาย ไม่มีสิ่งใดยืนยันว่าเป็นของจริง ตราประทับ7 ชิ้นถูกพบในกระเป๋าของวิกรมต่อหน้าเจ้าหน้าที่หลายคน เอกสารต้นฉบับบางส่วนถูกยึดจากโกดังของบริษัท และระบบธนาคารยืนยันการโอนแล้ว คุณจะโต้แย้งแหล่งที่มาได้ แต่ไม่สามารถทำให้ธุรกรรมหายไป คุณหญิงมณีรัตน์เคาะนิ้วลงบนโต๊ะ เธอต้องการอะไร ฉันต้องการคำรับรองเป็นลายลักษณ์อักษรว่ารัตนกุลกรุ๊ปจะไม่ดำเนินคดีกับพนักงานที่ให้ข้อมูล จะชดเชยโรงพยาบาลที่ได้รับวัสดุไม่ได้มาตรฐาน และจะเปิดบัญชีทั้งหมดให้ผู้ตรวจสอบอิสรภายใน7 วัน หญิงสูงวัยหัวเราะเบา
เธอคิดว่าถือกระดาษไม่กี่แผ่นแล้วจะสั่งบริษัทฉันได้หรือนลินหันเอกสารหน้าหนึ่งไปทางนางบริษัทสยามวัฒนาที่ปรึกษาได้รับเงินผ่านผู้รับเหมา5 รายก่อนโอนเข้าบัญชีซึ่งเชื่อมกับบ้านเก่าของครอบครัวคุณหญิงหากข้อมูลนี้เผยแพร่ธนาคารจะอายัดทุกบัญชีที่เกี่ยวข้องภายในวันเดียวสีหน้าของคุณหญิงมณีรัตน์ไม่เปลี่ยนแต่ปลายนิ้วหยุดเขาผ้าคินก้มมองชื่อบริษัทเขาเคยเห็นชื่อนั้นในรายงานหลายครั้งแต่ถูกบอกว่าเป็นที่ปรึกษากฎหมายเก่าแก่ของครอบครัวไม่เคยมีใครบอกว่าที่อยู่จดทะเบียนเชื่อมกับบ้านของมารดาเขาหันไปถามอย่างระมัดระวังว่านี่หมายความว่าอย่างไรเรื่องภายในของครอบครัวคุณหญิงตอบสั้นๆไม่เกี่ยวกับแกนลินเห็นแววตาพาคินเปลี่ยนไปคำตอบนั้นไม่ใช่การปฏิเสธหากเป็นการยืนยันว่ามีสิ่งซึ่งเขาถูกกันออกจากการรับรู้เธอจึงวางเอกสารอีกชุดลงตรงหน้าเขาเป็นสำเนามติอนุมัติการโอนเงินซึ่งมีลายเซ็นของพาคินเป็นผู้รับผิดชอบหลักขณะที่ชื่อคุณหญิงมณีรัตน์ปรากฏเพียงในฐานะที่ปรึกษาไม่เป็นทางการหากเรื่องแตกเอกสารทุกฉบับจะชี้ไปที่คุณนาลินกล่าวแม่ของคุณไม่ลงชื่อในคำสั่งตรงแต่คุณลงชื่อทุกครั้งพาคินเงยหน้ามองมารดาแม่บอกว่าฝ่ายการเงินตรวจแล้วและแม่เป็นคนให้ผมเซ็นแกเป็นผู้บริหารคุณหญิงมณีรัตน์ตอบด้วยน้ำเสียงแข็งลายเซ็นของแกย่อมเป็นความรับผิดชอบของแกจะให้แม่รับผิดแทนทุกเรื่องหรือคำพูดนั้นทำให้ห้องประชุมเงียบลงพาคินนั่งนิ่งราวกับถูกผลักตกจากที่สูงเขาเคยเชื่อว่ามารดาควบคุมทุกอย่างเพื่อปกป้องครอบครัวและหากเกิดปัญหานางจะใช้เครือข่ายช่วยเขาแต่ประโยคเมื่อครู่เปิดเผยว่านางเตรียมแยกตนเองออกจากลายเซ็นทุกฉบับหากตำรวจเข้ามาผู้รับผิดชอบตามเอกสารจะเป็นภาคินกับวิกรมเท่านั้นแม่รู้หรือไม่ว่าบริษัทเหล่านี้ไม่มีพนักงานเขาถามตอนนี้ไม่ใช่เวลาสอบสวนแม่รู้หรือไม่ว่าใช้ชื่อคนตายรับสินค้าคุณหญิงมณีรัตน์ตบโต๊ะแกควรจำว่าตัวเองอยู่ฝ่ายไหนภาคินหันไปมองนาลินความโกรธและความกลัวผสมกันอยู่ในดวงตาเขาเริ่มเข้าใจว่าหญิงสาวไม่ได้พยายามทำลายเขาแต่พยายามเตือนหลายครั้งแล้วส่วนคนที่เขาเลือกปกป้องกำลังเตรียมใช้เขาเป็นกำแพงชั้นสุดท้ายความเข้าใจนั้นมาช้าเกินไปและความช้าของเขาอาจมีราคาสูงกว่าตำแหน่งประธานบริษัทนลินไม่ปล่อยให้การโต้เถียงดึงการประชุมออกนอกแผนฉันยังไม่ได้เปิดเผยรายชื่อบัญชีปลายทางทั้งหมดหากคุณหญิงยอมรับเงื่อนไขและมอบสิทธิตรวจสอบฉันจะส่งข้อมูลให้คณะกรรมการโดยไม่เผยแพร่ต่อสาธารณะทันทีนิธิซึ่งเงียบมานานโน้มตัวมากระซิบกับคุณหญิงนลินจับคำได้เพียงบางส่วนเขากล่าวถึงบัญชีสำรองเงินที่ยังย้ายไม่เสร็จและกำหนดเวลาเที่ยงคืนคุณหญิงพยักหน้าเล็กน้อยก่อนเปลี่ยนน้ำเสียงให้อ่อนลงอย่างผิดปกตินางขอให้ทุกคนพัก15 นาทีเพื่อปรึกษาทนายเกี่ยวกับข้อเสนอทันทีที่ออกจากห้องพาคินเดินตามนลินไปยังทางเดินคุณรู้ตั้งแต่แรกหรือว่าแม่จะโยนความผิดให้ผมฉันรู้ว่าเอกสารทุกฉบับใช้ลายเซ็นคุณแต่ไม่รู้ว่าแม่คุณตั้งใจไว้ตั้งแต่เมื่อไหร่ทำไมคุณไม่บอกผมให้ชัดกว่านี้นลินมองเขาอย่างเย็นชาฉันนำหลักฐานให้ดูคุณบอกว่าฉันโกรธเรื่องงานแต่งฉันถามเรื่องบริษัทคุณขอให้ส่งเอกสารกลับฉันเตือนว่ามีคนใช้ชื่อคุณเลือกเชื่อว่าความเงียบจะปกป้องทุกอย่างภาคินก้มหน้าความเสียใจปรากฏชัดแต่สิ่งที่นลินต้องการไม่ใช่คำขอโทษอีกต่อไปถ้าคุณอยากช่วยตัวเองบอกฉันว่ามีที่เก็บข้อมูลสำรองอีกแห่งหรือไม่วิกรมพูดถึงสมุดบัญชีต้นฉบับและพวกเขากำลังเตรียมทำบางอย่างก่อนเที่ยงคืนภาคินลังเลก่อนตอบว่าอาคารสำนักงานใหญ่เก่ามีศูนย์เก็บข้อมูลใต้ดินซึ่งใช้สำรองแฟ้มก่อนย้ายระบบขึ้นเครือข่ายไหมมารดาสั่งปิดพื้นที่เมื่อปีที่แล้วโดยอ้างว่ามีเชื้อราและโครงสร้างไม่ปลอดภัยแต่ยังให้วิกรมถือกุญแจพิเศษไว้เพียงคนเดียวที่นั่นเก็บอะไรผมไม่รู้แต่เคยเห็นรถขนเอกสารเข้าไปตอนกลางคืนหลายครั้งนลินกำลังจะถามต่อไฟทั้งชั้นก็ดับลงอย่างฉับพลันเสียงระบบปรับอากาศหยุดตามด้วยเสียงประตูแม่เหล็กปลดล็อกไฟสำรองควรสว่างภายในไม่กี่วินาทีแต่ความมืดยังคงปกคลุมเสียงผู้คนในห้องประชุมดังสับสนขณะที่วิทยุของเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยส่งเสียงรบกวนเหมือนถูกตัดสัญญาณจากภายในนลินดึงภาคินหลบชิดผนังอย่าเดินไปกลางทางเสียงฝีเท้าหลายคู่ดังมาจากบันไดบริการ
ชายสองคนในชุดเจ้าหน้าที่ฉุกเฉินปรากฏพร้อมไฟฉาย พวกเขาประกาศว่าต้องพาผู้บริหารออกจากอาคาร แต่กลับมุ่งตรงไปยังกระเป๋าเอกสารของนลินแทน หนึ่งในนั้นคว้าข้อมือเธอนลินบิดตัวหลบและใช้ข้อศอกกระแทกเข้าที่หน้าอก ส่วนภาคินผลักอีกคนชนประตูจนไฟฉายตกพื้น เสียงกรีดร้องดังจากด้านในห้องประชุม ตามด้วยเสียงกระจกแตก เมื่อไฟสำรองติดขึ้น คุณหญิงมณีรัตน์ยังนั่งอยู่หัวโต๊ะอย่างสงบ แต่เอกสารบางส่วนหายไป และนิธิไม่อยู่ในห้อง ประตูบันไดด้านหลังเปิดค้างไว้ ทนายบริษัทสั่งให้เจ้าหน้าที่จับนลินโดยกล่าวว่า เธอเป็นผู้สร้างความวุ่นวายทว่าไฟจากกล้องสำรองบนเพดานดับทั้งหมด แสดงว่าการตัดระบบถูกเตรียมจากฝ่ายอาคาร ไม่ใช่บุคคลภายนอก โทรศัพท์ฉุกเฉินของภาคินดังขึ้น ผู้โทรคือเจ้าหน้าที่ซึ่งเฝ้าพิมพ์ชนก เสียงปลายสายขาดหายและเต็มไปด้วยเสียงต่อสู้ ก่อนมีผู้ชายแปลกหน้ากล่าวเพียงว่า หากนลินต้องการเห็นพยานมีชีวิต ต้องนำข้อมูลทั้งหมดไปที่สำนักงานใหญ่เก่าก่อนเที่ยงคืน แล้วสายก็ตัดทันที นลินรู้สึกเลือดเย็นวาบ พวกเขารู้สถานที่พักได้อย่างไร พาคินหันไปมองมารดา แต่คุณหญิงมณีรัตน์ไม่แสดงความตกใจแม้แต่น้อย นางเพียงลุกขึ้นจัดเสื้ออย่างสง่างาม นี่คือผลของการพาคนธรรมดาเข้ามายุ่งกับเรื่องที่ไม่เข้าใจ เธอควรยอมตั้งแต่แรก คุณสั่งให้จับพิมพ์ชนกหรือ พาคินถาม เสียงของเขาสั่นด้วยความโกรธ ระวังคำพูดของแก แม่กำลังจะทำลายข้อมูลในอาคารเก่า แล้วโยนทุกอย่างให้ผมกับวิกรมใช่ไหม คุณหญิงมณีรัตน์เดินเข้ามาใกล้ลูกชาย ถ้าแกยังฉลาดพอ แกจะอยู่ข้างแม่และรอดไปพร้อมครอบครัว แต่ถ้าเลือกผู้หญิงคนนี้ แกจะสูญเสียทั้งบริษัท ชื่อเสียง และอิสรภาพ เพราะลายเซ็นทุกฉบับเป็นของแก พาคินยืนนิ่ง คำขู่นั้นยืนยันความจริงอย่างสมบูรณ์ มารดาไม่ได้ปฏิเสธการทุจริต ไม่ปฏิเสธการลักพาตัว และไม่พยายามปลอบเขา นางเพียงเตือนว่าตนถือหลักฐานซึ่งสามารถฝังลูกชายได้ทุกเมื่อ ชายหนุ่มมองผู้หญิงที่เลี้ยงเขามาทั้งชีวิตราวกับเพิ่งเห็นใบหน้าจริงเป็นครั้งแรก นลินตรวจเวลาบนอุปกรณ์ฉุกเฉิน อีกไม่ถึง2 ชั่วโมงจะถึงเที่ยงคืน หากศูนย์ข้อมูลใต้ดินถูกเผาหรือทำลาย เส้นทางเงินทั้งหมดอาจหายไป และพิมพ์ชนกอาจถูกฆ่าเพื่อปิดปาก เธอส่งสัญญาณสั้นผ่านกระดุมเสื้อแจ้งธนาว่าแผนถูกเปลี่ยน แต่ไม่รู้ว่าข้อมูลออกไปถึงสถานีรับหรือไม่ เพราะระบบรบกวนสัญญาณยังทำงานอยู่ ประตูทางออกหลักถูกเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยของบริษัทปิดกั้น คุณหญิงมณีรัตน์สั่งว่าห้ามใครออกจนกว่าจะตรวจสอบเอกสารที่หายไป นลินเข้าใจทันทีว่านางต้องการกักเธอไว้จนหมดเวลา ขณะที่นิธิกับคนของวิกรมเดินทางไปอาคารเก่า เพื่อทำลายข้อมูลและจัดการพยาน พาคินหยิบบัตรผ่านระดับผู้บริหารออกจากกระเป๋า มีลิฟต์ขนส่งหลังห้องเก็บเอกสาร เชื่อมลงไปถึงชั้นจอดรถส่วนตัว แม่ไม่รู้ว่าผมยังมีสิทธิ์ใช้ ถ้าคุณช่วยฉันออกไป คุณจะไม่มีทางกลับมาอยู่ข้างแม่ได้อีก ชายหนุ่มมองประตูห้องประชุมซึ่งมารดายืนอยู่ด้านใน ก่อนตอบด้วยเสียงแหบ ผมไม่รู้ว่าตัวเองยังมีสิทธิ์เรียกสถานที่นี้ว่าบ้านหรือไม่ แต่ผมรู้ว่าถ้าพิมพ์ชนกตายเพราะลายเซ็นของผมจะหนีความจริงไปตลอดชีวิต ทั้งสองเดินผ่านห้องเก็บเอกสารโดยทำเหมือนยอมให้ตรวจค้น พาคินใช้บัตรเปิดประตูลับก่อนระบบจะถูกสั่งปิด เจ้าหน้าที่คนหนึ่งเห็นและตะโกนเรียกคนอื่น นลินผลักรถเข็นแฟ้มขวางทางแล้ววิ่งเข้าไปในลิฟต์ ประตูปิดก่อนมือของผู้ไล่ตามจะสอดเข้ามาได้เพียงเสี้ยววินาที ระหว่างลิฟต์เคลื่อนลง พาคินโทรหาธนาด้วยสายภายใน ซึ่งไม่ผ่านเครือข่ายบริษัท ธนารับสายจากโรงพยาบาล และสั่งกำลังไปยังอาคารสำนักงานใหญ่เก่าทันที แต่เขาเตือนว่าทีมใกล้ที่สุดต้องใช้เวลาอย่างน้อย40 นาที ขณะที่ภาพจากกล้องจราจรแสดงรถบรรทุก2 คันเข้าไปในพื้นที่เมื่อ10 นาทีก่อน เมื่อประตูลิฟต์เปิด นลินกับพาคินวิ่งไปยังรถของเขา เสียงสัญญาณเตือนดังทั่วชั้นจอดรถ และประตูกั้นทางออกเริ่มเลื่อนลง พาคินเร่งเครื่อง รถพุ่งลอดช่องแคบก่อนแผงเหล็กปิดสนิท กระจกด้านข้างถูกขูดเป็นรอยยาว แต่ทั้งสองออกจากอาคารได้ บนถนนฝนเริ่มตกหนักอีกครั้ง นลินเปิดอุปกรณ์สำรอง และพบข้อความจากพิมพ์ชนกถูกส่งเข้ามาก่อนขาดการติดต่อ เป็นภาพถ่ายพื้นคอนกรีต มีป้ายสีแดงเขียนหมายเลขชั้นใต้ดิน และมุมภาพปรากฏรองเท้าของชายคนหนึ่ง ซึ่งมีเลือดติดอยู่ ภาพนั้นยืนยันว่าพิมพ์ชนกถูกนำไปยังศูนย์ข้อมูลเก่าแล้ว อีกข้อความจากระบบเฝ้าระวังของธนาปรากฏตามมา อุณหภูมิภายในอาคารกำลังเพิ่มขึ้นอย่างผิดปกติ
และมีการเปิดถังเชื้อเพลิงสำรองในชั้นใต้ดินคนร้ายไม่ได้เพียงต้องการลบข้อมูลด้วยระบบคอมพิวเตอร์พวกเขากำลังเตรียมเผาสถานที่ทั้งแห่งพร้อมพยานที่ถูกขังอยู่ภายในนลินมองเวลาบนหน้าจอเหลืออีก1 ชั่วโมง 23 นาทีก่อนเที่ยงคืนรถของภาคินแล่นฝ่าสายฝนไปยังอาคารร้างซึ่งเก็บความลับของรัตนกุลกรุ๊ปมานานหลายปีเบื้องหน้าไม่ใช่การเจรจาอีกต่อไปแต่เป็นการแข่งขันกับไฟกระสุนและคนซึ่งพร้อมฆ่าทุกคนเพื่อรักษาอำนาจครั้งนี้นลินรู้ว่าศัตรูไม่ได้ต้องการเพียงหลักฐานในมือเธอพวกเขาต้องการให้เธอกับภาคินหายไปพร้อมข้อมูลทั้งหมดเพื่อให้คุณหญิงมณีรัตน์ตนสามารถประกาศในเช้าวันรุ่งขึ้นว่าลูกชายผู้โลภกับอดีตเจ้าสาวผู้แค้นร่วมกันทุจริตก่อนเสียชีวิตจากอุบัติเหตุซึ่งไม่มีใครเหลืออยู่เพื่อโต้แย้งรถของภาคินแล่นฝ่าสายฝนเข้าสู่ถนนอุตสาหกรรมเก่าด้วยความเร็วสูงอาคารสำนักงานใหญ่หลังเดิมของรัตนกุลกรุ๊ปตั้งตระหง่านอยู่ท่ามกลางความมืดกระจกหลายบานแตกและป้ายชื่อบริษัทถูกถอดออกไปแล้วแต่ไฟบริเวณชั้นใต้ดินกับชั้นบนสุดกลับเปิดสว่างผิดปกติรถบรรทุก2 คันจอดขวางประตูหน้าส่วนรั้วด้านข้างถูกคล้องโซ่จากภายในแสดงให้เห็นว่าคนร้ายเตรียมพื้นที่ไว้เป็นทั้งสถานที่ทำลายหลักฐานและกับดักสำหรับพวกเขาภาคินจอดรถหลังอาคารเก็บวัสดุซึ่งอยู่ห่างออกไปเกือบ100 เมตรเขาหยิบกุญแจสำรองจากช่องลับใต้พวงมาลัยก่อนบอกนลินว่ามีทางเข้าของฝ่ายซ่อมบำรุงอยู่ใกล้ถังเก็บน้ำทางนั้นเชื่อมกับอุโมงค์บริการและสามารถลงไปยังศูนย์ข้อมูลโดยไม่ผ่านโถงหลักแต่ไม่มีใครใช้งานมาหลายปีแล้วพื้นอาจทะรุดและระบบไฟอาจเสียทั้งหมดคุณยังจำเส้นทางได้หรือนลินถามขณะตรวจอุปกรณ์สื่อสารผมเคยมาที่นี่ตอนเป็นนักศึกษาฝึกงานพ่อพาผมตรวจระบบก่อนเสียชีวิตหลังจากแม่ย้ายสำนักงานใหญ่ผมไม่เคยได้รับอนุญาตให้กลับมาอีกชื่อของบิดาทำให้ภาคินเงียบไปชั่วขณะเขาเพิ่งเริ่มตั้งคำถามว่าการเสียชีวิตจากอุบัติเหตุเมื่อหลายปีก่อนเกี่ยวข้องกับความผิดปกติในบริษัทหรือไม่แต่เวลานี้ไม่เหมาะกับการค้นหาคำตอบพิมพ์ชนกถูกขังอยู่ข้างในเชื้อเพลิงถูกเปิดและทุกนาทีที่สูญเสียอาจหมายถึงชีวิตของพยานกับหลักฐานจำนวนมหาศาลนลินส่งตำแหน่งผ่านเครื่องสื่อสารให้ธนาแม้ไม่แน่ใจว่าสัญญาณจะผ่านกำแพงคอนกรีตหนาได้หรือไม่ข้อความตอบกลับมาช้ากว่าปกติธนาแจ้งว่ากำลังตำรวจอยู่ห่างออกไป25 นาทีแต่ถนนสายหลักถูกปิดด้วยรถบรรทุกเสีย2 คันซึ่งน่าจะเป็นการขัดขวางโดยเจตนาเขาสั่งให้นลินรอทว่าเสียงแจ้งเตือนอุณหภูมิจากชั้นใต้ดินเพิ่มขึ้นเรื่อยๆจนเธอรู้ว่าการรออาจสายเกินไปทั้งสองวิ่งฝ่าฝนไปยังถังเก็บน้ำภาคินใช้กุญแจเปิดประตูเหล็กเล็กซึ่งถูกเถาวัลย์ปกคลุมกลิ่นสนิมและความชื้นพุ่งออกมาจากภายในบันไดแคบทอดลงสู่ความมืดนลินเปิดไฟฉายแล้วสังเกตว่าฝุ่นบนขั้นบันไดมีรอยรองเท้าใหม่หลายคู่คนร้ายรู้จักทางนี้และอาจวางกำลังเฝ้าอยู่ไม่ว่าก้าวต่อไปจะเป็นอย่างไรพวกเขาไม่ได้กำลังแอบเข้าไปในพื้นที่ซึ่งไม่มีใครรู้ตัวอีกแล้วเสียงโลหะกระทบดังมาจากปลายอุโมงค์ภาคินยกมือส่งสัญญาณให้หยุดก่อนเงาของชายคนหนึ่งจะปรากฏขึ้นใต้แสงไฟสีแดงชายคนนั้นถือกระบองและวิทยุสื่อสารเขาเดินเข้ามาตรวจทางเข้าตามคำสั่งนลินกับภาคินหลบหลังท่อขนาดใหญ่เมื่อชายคนนั้นผ่านไปภาคินพุ่งเข้าล็อกแขนขณะที่นลินใช้สายรัดพลาสติกมัดข้อมือและปิดปากเขาอย่างรวดเร็วในกระเป๋าของชายเฝ้ายามมีบัตรผ่านชั้นใต้ดินโทรศัพท์และแผนผังอาคารซึ่งทำเครื่องหมายไว้3 จุดจุดแรกคือห้องควบคุมไฟจุดที่2คือศูนย์ข้อมูลและจุดสุดท้ายอยู่บนชั้นดาดฟ้ามีข้อความเขียนกำกับว่าเส้นทางออกนลินเข้าใจทันทีว่าหลังเผาหลักฐานวิกรมกับคนสำคัญอาจขึ้นไปใช้เฮลิคอปเตอร์หรือข้ามสะพานเชื่อมไปยังอาคารข้างเคียงเพื่อหลบหนีทั้งสองเดินต่อจนถึงประตูหนาท้ายอุโมงค์เสียงเครื่องยนต์สำรองดังอยู่ด้านหลังผนังภาคินแตะบัตรผ่านประตูเปิดออกสู่ห้องระบบซึ่งเต็มไปด้วยสายไฟและท่อเชื้อเพลิงนลินเห็นว่า3 ตัวถูกเปิดและน้ำมันกำลังไหลผ่านท่อชั่วคราวไปยังถังโลหะใกล้ศูนย์ข้อมูลหากมีประกายไฟเพียงจุดเดียวเพลิงจะลามไปทั่วชั้นใต้ดินและอาจทำให้โครงสร้างส่วนกลางพังลงเราต้องปิดวาวูภาคินกล่าวถ้าปิดตอนนี้คนในห้องควบคุมจะรู้ทันทีว่าเรามาถึงแล้วถ้าไม่ปิดทุกคนจะตายนลินมองมาตราวัดแรงดันแล้วตัดสินใจหมุนวาล์วหลักเพียงครึ่งหนึ่ง
เพื่อลดการไหลโดยไม่ทำให้สัญญาณเตือนเปลี่ยนฉับพลัน จากนั้นเธอใช้สายรัดยึดคันเปิดไว้ในตำแหน่งใหม่ การกระทำนี้อาจซื้อเวลาได้ 10-15 นาที ก่อนคนร้ายสังเกตว่าเชื้อเพลิงไหลช้าลง เวลานั้นไม่มาก แต่เพียงพอให้พวกเขาหาพิมพ์ชนกและเปิดทางให้ตำรวจเข้ามา เสียงร้องของหญิงสาวดังแผ่วจากทางเดินฝั่งตะวันออกนลินกับพาคินตามเสียงไปถึงห้องเก็บแฟ้มซึ่งประตูเปิดอยู่ ภายใน พิมพ์ชนกถูกมัดกับเก้าอี้ตรงกลาง มีรอยช้ำบนใบหน้าและเสื้อเปื้อนเลือด ชายสองคนกำลังบังคับให้เธออ่านคำสารภาพต่อกล้อง เนื้อหาระบุว่าลินจ้างเธอขโมยข้อมูล ปลอมเอกสาร และสมคบกับพาคินเพื่อยึดบริษัทจากคุณหญิงมณีรัตน์นิธิยืนกำกับการบันทึกอยู่ข้างโต๊ะ เขาสั่งให้พิมพ์ชนกอ่านหมายเมื่อเสียงสั่น และขู่ว่า หากไม่ให้ความร่วมมือ มารดาของเธอจะถูกนำตัวออกจากโรงพยาบาลก่อนรุ่งเช้า พิมพ์ชนกร้องไห้แต่ยังไม่ยอมกล่าวชื่อลินตามข้อความ นิธิจึงยกมือเตรียมตบทว่าภาคินผลักประตูเข้าไปเสียก่อน หยุดเดี๋ยวนี้ เขาตวาด นิธิหันมาอย่างตกใจ ก่อนหยิบปืนจากใต้เสื้อ ชายเฝ้าสองคนพุ่งเข้าหาภาคินนลินใช้ถังดับเพลิงกระแทกชายคนแรกจนล้ม แล้วฉีดผงเคมีใส่ใบหน้าของอีกคน ห้องทั้งห้องเต็มไปด้วยหมอกสีขาว พาคินเข้าปะทะกับนิธิ ปืนลั่น1 นัดกระแทกตู้เหล็ก ก่อนทั้งคู่จะล้มลงหลังโต๊ะบันทึกภาพนลินรีบไปแก้มัดพิมพ์ชนก หญิงสาวแทบยืนไม่ไหว แต่ยังมีสติพอจะบอกว่า วิกรมอยู่ในศูนย์ข้อมูล และกำลังคัดลอกบัญชีชุดสุดท้าย คุณหญิงมณีรัตน์มาถึงก่อนหน้านี้ไม่นาน นางสั่งให้นำข้อมูลสำคัญขึ้นไปบนดาดฟ้า แล้วให้เผาทุกอย่างรวมถึงคนซึ่งไม่มีประโยชน์อีกต่อไปคำพูดนั้นยืนยันว่าการฆ่าพยาน ไม่ใช่การตัดสินใจของผู้ใต้บังคับบัญชา พาคินแย่งปืนจากนิธิได้และกดเขาลงกับพื้น ชายผู้เคยวางตัวสุขุมกลับร้องขอชีวิต เขาอ้างว่าทำทุกอย่างตามคำสั่งวิกรมและไม่เคยคิดจะฆ่าใครนลินมองกล้องซึ่งยังบันทึกอยู่ ก่อนหันเลนส์ไปทางนิธิและถามว่าใครสั่งให้ปลอมข้อมูลในคดีของเธอ ใครสั่งลบแฟ้มในคืนงานแต่ง และใครแจ้งตำแหน่งที่พักปลอดภัยของพิมพ์ชนก นิธิลังเลเพียงครู่เดียว เมื่อภาคินกล่าวว่า คุณหญิงมณีรัตน์เตรียมโยนความผิดทั้งหมดให้ผู้ใต้บังคับบัญชา เขาก็เริ่มพูด วิกรมเป็นผู้จ่ายเงินให้รสสุคน ขณะที่คุณหญิงมณีรัตน์เป็นคนเลือกวันงานแต่งเพื่อบังคับนลินลงนาม เพราะเชื่อว่าแรงกดดันต่อหน้าสังคมจะทำให้เธอยอมแพ้ นางยังเป็นคนสั่งให้เจ้าหน้าที่ในตำรวจ บางคนเร่งเปิดคดีปลอมเพื่อกักนลินไว้ในช่วงทำลายหลักฐานนลินถอดอุปกรณ์บันทึกภาพจากขาตั้ง เก็บบัตรข้อมูลไว้กับตัว และบอกพิมพ์ชนกให้พานิธิไปยังอุโมงค์บริการภาคินมัดมือชายเฝ้าทั้งสองรวมกัน และให้บัตรผ่านแก่หญิงสาว หากตำรวจยังมาไม่ถึง เธอต้องออกจากอาคารไปยังถังเก็บน้ำแล้วซ่อนตัวในอาคารเก็บวัสดุ พิมพ์ชนกไม่อยากทิ้งนลิน แต่ถูกย้ำว่าการรักษาคำให้การกับหลักฐานที่ได้มาสำคัญกว่าการตามขึ้นไปเสี่ยงอีกครั้ง ก่อนพิมพ์ชนกออกจากห้อง เธอบอกว่ามีสมุดบัญชีเล่มหนึ่งอยู่ในกระเป๋าโลหะของวิกรม นั่นเป็นบันทึกซึ่งเขาไม่เคยนำเข้าระบบ เพราะภายในระบุยอดเงินที่คุณหญิงมณีรัตน์ได้รับจริง ชื่อเจ้าหน้าที่ที่รับสินบน และทรัพย์สินซึ่งซื้อผ่านตัวแทน หากได้สมุดนั้น เครือข่ายทั้งหมดจะไม่สามารถกล่าวว่าเป็นการกระทำส่วนตัวของวิกรมได้อีกนลินกับพาคินมุ่งหน้าไปยังศูนย์ข้อมูล เสียงเตือนจากระบบเชื้อเพลิงเริ่มดังเป็นช่วง แสดงว่าคนร้ายพบความผิดปกติแล้ว ประตูห้องถูกเปิดทิ้งไว้ ภายในมีตู้ข้อมูลหลายแถว เครื่องบางส่วนถูกถอดออกและบรรจุลงกล่อง วิกรมยืนอยู่หน้าจอหลักพร้อมกระเป๋าโลหะ ขณะที่ลูกน้องอีก3 คนกำลังราดน้ำมันไปตามพื้น เมื่อเห็นทั้งสอง วิกรมไม่ได้ตกใจ เขายกปืนขึ้นอย่างช้าๆ และยิ้มราวกับรออยู่แล้ว คุณหญิงบอกว่านลินไม่มีทางปล่อยพยานไว้ เธอต้องตามมาเองเสมอ นั่นคือจุดอ่อนของคนที่คิดว่าความดีจะช่วยทุกคนได้ จุดอ่อนของคุณคือเชื่อว่าคุณหญิงจะพาคุณหนีไปด้วยนลินตอบ นางเตรียมให้ลายเซ็นทั้งหมด หยุดที่คุณกับพาคิน สมุดในมือคือเหตุผลเดียวที่คุณยังมีชีวิตอยู่ หากมอบให้นาง คุณก็ไม่เหลืออะไรต่อรอง วิกรมเหลือบมองกระเป๋าโดยไม่ตั้งใจ ความลังเลนั้นทำให้ลูกน้องด้านข้างเริ่มมองหน้ากัน พวกเขาอาจไม่เคยรู้ว่าผู้บังคับบัญชาของตนกำลังถูกเตรียมใช้เป็นผู้รับผิดทั้งหมด ภาคินก้าวออกมาและกล่าวว่า
มารดาเพิ่งยืนยันในห้องประชุมว่าลายเซ็นของผู้บริหารคือความรับผิดชอบส่วนตัวนางไม่ได้คิดช่วยใครนางเพียงต้องการให้หลักฐานหายไปก่อนทิ้งคนทั้งหมดไว้ข้างหลังอย่าเชื่อมันวิกรมตะโกนใส่ลูกน้องคุณหญิงมีทางพาเราออกไปเสียงจากวิทยุสื่อสารดังขึ้นพอดีคุณหญิงมณีรัตน์สั่งให้วิกรมนำกระเป๋าขึ้นดาดฟ้าคนเดียวและให้คนที่เหลือจุดไฟทันทีถ้อยคำชัดเจนจนทุกคนในห้องได้ยินไม่มีคำสั่งให้พาลูกน้องขึ้นไปไม่มีคำสัญญาว่าจะช่วยพวกเขามีเพียงคำว่าใครถูกจับให้รับผิดเองชายทั้ง3ชะงักก่อนหนึ่งในนั้นวางถังน้ำมันลงและถอยห่างจากวิกรมยิงลูกน้องคนนั้นโดยไม่ลังเลกระสุนเจาะต้นขาจนชายร่างใหญ่ล้มลงร้องด้วยความเจ็บปวดอีก2 คนจึงวิ่งหลบหลังตู้ข้อมูลพาคินยิงตอบโต้ไปยังพื้นเพื่อบังคับให้วิกรมหลบนลินคลานไปดึงชายบาดเจ็บออกจากแนวกระสุนขณะที่น้ำมันไหลจากถังซึ่งล้มคว่ำเป็นทางยาวไปใกล้เครื่องกำเนิดไฟประกายไฟจากสายซึ่งถูกตัดตกลงบนพื้นเปลวเพลิงลุกขึ้นทันทีนลินคว้าถังดับเพลิงฉีดสกัดแต่ไฟลามตามน้ำมันเร็วเกินไประบบดับเพลิงอัตโนมัติไม่ทำงานเพราะถูกปิดจากห้องควบคุมวิกรมใช้ความวุ่นวายวิ่งออกประตูพร้อมกระเป๋าโลหะพาคินตามไปขณะที่นลินช่วยลูกน้องผู้บาดเจ็บกับอีก2 คนออกจากห้องก่อนควันจะหนาแน่นเสียงระเบิดเล็กดังจากตู้ข้อมูลด้านในเปลวไฟพุ่งขึ้นเพดานและสัญญาณเตือนดังทั่วอาคารนลินปิดประตูกันไฟเพื่อชะลอการลามแล้ววิ่งตามพาคินขึ้นบันไดฉุกเฉินเสียงฝีเท้าของวิกรมดังอยู่ด้านบนเขากำลังมุ่งไปยังลิฟต์ขนส่งแต่ไฟฟ้าส่วนหนึ่งดับลงทำให้ต้องใช้บันไดไปจนถึงชั้นบนสุดระหว่างทางพาคินหยุดหอบตรงชั้น10เขามีแผลจากการต่อสู้และเลือดไหลตรงหน้าผากแต่ลินไม่ให้เวลาพักเพราะควันจากชั้นใต้ดินกำลังไล่ขึ้นมาตามช่องบันไดเธอเปิดประตูเข้าสู่ชั้นสำนักงานเก่าเพื่อเปลี่ยนเส้นทางพบว่าห้องต่างๆถูกทิ้งร้างแต่มีสายไฟไหม้หลากไปยังชั้นดาดฟ้าแสดงว่าคุณหญิงเตรียมระบบสื่อสารกับเส้นทางหลบหนีไว้นานแล้วเสียงเฮลิคอปเตอร์ดังอยู่เหนืออาคารเมื่อทั้งสองมาถึงชั้นบนสุดทว่าฝนกับลมแรงทำให้เครื่องยังลงจอดไม่ได้ประตูดาดฟ้าถูกเปิดค้างวิกรมยืนอยู่กลางลานพร้อมกระเป๋าโลหะขณะที่คุณหญิงมณีรัตน์โตนยืนใต้หลังคาเล็กข้างห้องควบคุมนางเปลี่ยนจากชุดประชุมเป็นเสื้อคลุมกันฝนและมีชายติดอาวุธอีก2 คนเฝ้าอยู่แม่หยุดเถอะพาคินตะโกนแข่งกับเสียงลมตำรวจรู้แล้วพิมพ์ชนกปลอดภัยนิธิสารภาพและไฟกำลังไหม้ข้างล่างไม่มีทางปิดเรื่องนี้ได้อีกคุณหญิงมณีรัตน์มองลูกชายอย่างเย็นชาทุกอย่างยังปิดได้ถ้าคนซึ่งรู้ความจริงไม่เหลืออยู่ชายติดอาวุธยกปืนขึ้นพาคินผลักนลินหลบหลังช่องระบายอากาศกระสุนกระแทกผนังคอนกรีตเศษปูนกระจายทั่วพื้นเปียกวิกรมรีบวิ่งไปหาคุณหญิงพร้อมกระเป๋าแต่นางกลับสั่งให้เขาวางกระเป๋าแล้วถอยออกไปวิกรมหยุดและถามถึงที่นั่งบนเฮลิคอปเตอร์นางตอบว่ามีที่สำหรับคนในครอบครัวเท่านั้นผมทำทุกอย่างให้คุณวิกรมตะโกนบริษัททุกแห่งเงินทุกก้อนและคนที่ต้องหายไปผมเป็นคนจัดการถ้าคุณทิ้งผมจะเปิดสมุดนี้ต่อหน้าตำรวจคุณหญิงมณีรัตน์ยิ้มเย็นแกคิดว่าสมุดเล่มเดียวช่วยชีวิตได้หรือลายมือทั้งหมดเป็นของแกบัญชีทั้งหมดเปิดโดยคนของแกต่อให้พูดชื่อฉันศาลก็เห็นเพียงอาชญากรที่พยายามลดโทษคำพูดนั้นทำลายความภักดีซึ่งวิกรมรักษามาหลายปีเขายกปืนหันไปทางนางและประกาศว่าหากตนไม่รอดไม่มีใครจะรอดด้วยชายติดอาวุธของคุณหญิงจึงเล็งมาที่เขาความสัมพันธ์ระหว่างผู้ร่วมขบวนการเปลี่ยนเป็นการเผชิญหน้าภายในไม่กี่วินาทีนลินรู้ว่านี่เป็นโอกาสเดียวที่จะทำให้ทุกคนเปิดเผยความจริงด้วยปากของตนเองเธอเปิดเครื่องส่งสัญญาณซึ่งซ่อนอยู่ในกระดุมเสื้อระบบนี้ถูกตั้งให้ส่งเสียงผ่านคลื่นฉุกเฉินระยะสั้นไปยังสถานีรับของธนาแม้ไม่รู้ว่าสัญญาณจะชัดเพียงใดแต่ลินต้องทำให้การสนทนาดำเนินต่อเธอจึงลุกขึ้นจากที่กำบังเพียงเล็กน้อยและกล่าวว่าสมุดของวิกรมอาจไม่มีค่าหากคุณหญิงไม่เคยสั่งฆ่าคนไม่เคยสร้างบริษัทว่างเปล่าและไม่เคยใช้ผ้าคินเป็นผู้รับผิดคำท้าทายกระทบความหยิ่งของคุณหญิงมณีรัตน์ทันทีเธอยังคิดว่าตัวเองฉลาดกว่าฉันหรือทุกสิ่งที่เธอพบเกิดขึ้นเพราะฉันอนุญาตให้เห็นฉันสร้างเครือข่ายนี้ก่อนเธอเรียนจบเสียอีกบริษัทเหล่านั้น
ทำให้รัตนกุลอยู่เหนือคู่แข่งทำให้คนของฉันได้ตำแหน่งและทำให้ทุกคนในเมืองต้องขออนุญาตฉันก่อนขยับตัวรวมถึงการขโมยเงินจากโรงพยาบาลหรือเงินไม่เคยเป็นของโรงพยาบาลมันเป็นของคนที่มีอำนาจควบคุมสัญญาคนจนได้รับอาคารได้เตียงและได้หมอมากกว่าที่เคยมีพวกเขาควรขอบคุณด้วยซ้ำหากวัสดุบางส่วนถูกลดคุณภาพเพื่อรักษากำไรนั่นเป็นราคาของการทำธุรกิจพาคินมองมารดาด้วยความตกตะลึงมีอาคารแตกร้าวมีคนงานบาดเจ็บและผู้ป่วยต้องย้ายออกกลางคืนแม่รู้เรื่องทั้งหมดหรือแกอย่าทำเป็นมีคุณธรรมนางตวาดลายเซ็นแกอยู่ทุกหน้าแม่สร้างตำแหน่งให้แกสร้างชื่อเสียงให้แกแล้วแกก็รับมันโดยไม่เคยถามเพราะแกชอบอำนาจไม่ต่างจากแม่วันนี้อย่ามายืนทำเหมือนตัวเองเป็นเหยื่อถ้อยคำนี้ทำให้ภาคินไม่อาจปฏิเสธความผิดของตนได้อีกเขาอาจไม่รู้รายละเอียดแต่รับผลประโยชน์จากระบบและตั้งใจไม่มองให้ลึกเขาวางปืนลงบนพื้นเพื่อแสดงว่าไม่ต้องการหลบหนีแล้วหันไปบอกนลินว่าเขาจะให้การทุกอย่างรวมถึงเอกสารที่เคยลงชื่อและการประชุมซึ่งถูกสั่งให้เงียบคุณหญิงมณีรัตน์หัวเราะอย่างดูหมิ่นคิดว่าตำรวจจะเชื่อแกหรือเมื่อไฟไหม้จบหลักฐานก็หายหมดนิธิกับพิมพ์ชนกจะไม่มีวันไปถึงสถานีและคนของฉันในหน่วยงานจะทำให้คำให้การทุกอย่างกลายเป็นเพียงข่าวลือเสียงของธนาดังแทรกผ่านเครื่องสื่อสารเล็กที่ซ่อนในเสื้อของนลินเราได้ยินทุกคำและไม่ได้มีเพียงตำรวจนลินมองไฟสัญญาณสีเขียวซึ่งเพิ่งติดขึ้นขณะเชื่อมการส่งเสียงเข้าห้องปฏิบัติการที่มีพนักงานสอบสวนทนายและกรรมการอิสระหลายคนอยู่ด้วยคำสารภาพของคุณหญิงถูกบันทึกพร้อมเวลาและตำแหน่งขณะเดียวกันนิธิกับพิมพ์ชนกออกจากอาคารได้แล้วและอยู่ภายใต้การคุ้มครองของเจ้าหน้าที่ซึ่งมาถึงทางด้านหลังสีหน้าของคุณหญิงมณีรัตน์เปลี่ยนไปเป็นครั้งแรกนางยกปืนจากใต้เสื้อคลุมและยิงมาทางนลินภาคินพุ่งเข้าผลักเธอล้มกระสุนเฉียดแขนเขาชายติดอาวุธ2 คนยิงตอบโต้กันเองเมื่อวิกรมพยายามแย่งทางไปยังเฮลิคอปเตอร์หนึ่งในนั้นล้มลงส่วนอีกคนถูกวิกรมใช้เป็นโล่ก่อนวิ่งไปยังขอบดาดฟ้าเฮลิคอปเตอร์พยายามลดระดับแต่ลมแรงจนต้องวนกลับวิกรมเห็นว่าทางหนีหายไปจึงคว้าคุณหญิงมณีรัตน์เป็นตัวประกันและลากไปใกล้ทางเชื่อมเหล็กเขาเรียกร้องให้ตำรวจเตรียมรถกับเงินมิฉะนั้นจะยิงนางแล้วโยนสมุดบัญชีลงในกองไฟด้านล่างคุณหญิงมณีรัตน์ดินและด่าว่าเขาเป็นเพียงคนรับใช้ซึ่งไม่มีวันเทียบกับตระกูลของนางได้หยุดดูถูกเขานลินกล่าวยิ่งคุณทำให้เขาเชื่อว่าไม่มีทางรอดเขายิ่งไม่มีเหตุผลไว้ชีวิตคุณอย่าสั่งฉันคุณหญิงตวาดแม้ปืนจะจ่ออยู่ที่ศีรษะวิกรมลากนางถอยหลังโดยไม่มองพื้นสะพานเหล็กเปียกฝนและมีแผ่นหนึ่งหลุดจากโครงยึดนลินเห็นก่อนทุกคนหากเขาถอยอีก2 ก้าวทั้งคู่จะตกลงไปยังชั้นล่างเธอค่อยๆเดินออกจากที่กำบังวางอาวุธลงและเสนอให้แลกสมุดบัญชีกับเส้นทางเจรจาผ่านตำรวจวิกรมหันมาสนใจเธอทำให้ฝีเท้าหยุดตรงขอบแผ่นเหล็กพอดีคุณยังมีหลักฐานต่อรองนลินบอกถ้าฆ่าคุณหญิงคุณจะเป็นคนเดียวที่รับผิดเรื่องฆาตกรรมทั้งหมดแต่ถ้ามอบสมุดและให้การคุณยังพิสูจน์ได้ว่าใครสั่งตำรวจพวกนั้นถูกซื้อหมดแล้วบางคนถูกซื้อแต่ไม่ใช่ทุกคนการบันทึกเมื่อครู่ถูกส่งไปหลายแห่งคุณหญิงไม่สามารถลบได้ทั้งหมดและถ้าคุณตายสมุดก็จะถูกใช้โดยไม่มีคำอธิบายจากคุณวิกรมเริ่มลังเลคุณหญิงมณีรัตน์จึงฉวยโอกาสกระแทกศอกใส่ท้องเขาปืนลั่นขึ้นฟ้าทั้งคู่เสียหลักบนแผ่นเหล็กหลวมวิกรมคว้าราวไว้ได้เพียงมือเดียวส่วนร่างของคุณหญิงถ่ายลงไปครึ่งตัวนลินวิ่งเข้าคว้าแขนนางขณะที่ผ้าคินจับเอวของนลินไว้เพื่อไม่ให้ทุกคนตกลงไปคุณหญิงมณีรัตน์เงยหน้ามองลูกสะใภ้ที่ตนเคยตบและเหยียบย่ำนางไม่กล่าวขอบคุณมีเพียงความไม่เชื่อว่าอีกฝ่ายยังยอมเสี่ยงชีวิตช่วยนลินกัดฟันดึงนางขึ้นมาเพราะความยุติธรรมไม่ใช่การปล่อยให้ศัตรูตกตายเพื่อความสะใจนางต้องมีชีวิตอยู่เพื่อรับฟังคำตัดสินและเห็นอำนาจทั้งหมดพังลงต่อหน้าตำรวจหลายสิบนายบุกขึ้นดาดฟ้าในจังหวะนั้นวิกรมพยายามยกปืนอีกครั้งแต่ธนาซึ่งมาพร้อมเสื้อพยุงแขนสั่งให้วางอาวุธเมื่อเห็นเจ้าหน้าที่ล้อมทุกทางและเฮลิคอปเตอร์ถูกสั่งออกจากพื้นที่เขาจึงปล่อยปืนสมุดบัญชีหลุดจากกระเป๋าโลหะตกลงบนพื้น
นลินรีบเก็บมันก่อนน้ำฝนจะทำลายหมึกภายในคุณหญิงมณีรัตน์ถูกใส่กุญแจมือนางยังพยายามสั่งทนายและข่มขู่เจ้าหน้าที่ว่าทุกคนจะเสียงานแต่ไม่มีใครหลบตาเหมือนในห้องจัดเลี้ยงอีกแล้วพาคินยืนอยู่ห่างออกไปใบหน้าเต็มไปด้วยเลือดและน้ำฝนเขาไม่ขอให้ตำรวจปล่อยมารดาไม่กล่าวว่าทุกอย่างเป็นความเข้าใจผิดและไม่หลบอยู่หลังคำว่าครอบครัวอีกต่อไปไฟจากชั้นใต้ดินถูกควบคุมก่อนลามถึงโครงสร้างหลักเพราะนลินลดการไหลของเชื้อเพลิงไว้หน่วยดับเพลิงกู้ตู้ข้อมูลได้หลายส่วนรวมถึงข้อมูลสำรองที่วิกรมยังคัดลอกไม่เสร็จนิธิยืนยันตัวบุคคลซึ่งรับสินบนในหน่วยงานขณะที่พิมพ์ชนกให้การเรื่องการลักพาตัวและคำสั่งจากคุณหญิงมณีรัตน์หลักฐานทุกชิ้นเริ่มเชื่อมเข้าหากันโดยไม่มีช่องให้ผู้บงการหลบซ่อนหลังลูกน้องอีกต่อไปก่อนถูกพาลงจากดาดฟ้าคุณหญิงมณีรัตน์ตอนหยุดตรงหน้าลินเธอคิดว่าชนะแล้วหรือต่อให้ฉันถูกจับเธอก็ไม่ได้งานแต่งไม่ได้ครอบครัวและไม่ได้สิ่งที่เคยต้องการกลับมานลินมองหญิงสูงวัยอย่างสงบสิ่งที่ฉันเสียไปไม่ใช่ชัยชนะของคุณมันเป็นราคาที่ทำให้ฉันเห็นความจริงส่วนสิ่งที่คุณกำลังเสียไม่ใช่เพราะฉันแย่งไปแต่เพราะคุณทำลายมันด้วยมือของตัวเองคุณหญิงมณีรัตน์ถูกพาตัวลงบันไดพาคินมองตามมารดาจนลับสายตาก่อนหันมาหาลินเขาพยายามกล่าวคำขอโทษแต่เธอยกมือห้ามเพราะคืนนี้ไม่ใช่เวลาสำหรับคำสัญญาอีกแล้วสิ่งที่เขาต้องทำคือให้การยอมรับความรับผิดชอบและหยุดคาดหวังว่าความเสียใจจะลบสิ่งที่เคยเลือกแสงแรกของรุ่งเช้าปรากฏเหนือแนวตึกขณะที่เจ้าหน้าที่นำกล่องหลักฐานออกจากอาคารเก่านลินยืนอยู่ข้างรถพยาบาลมองสมุดบัญชีซึ่งถูกบรรจุในถุงหลักฐานอย่างแน่นหนาหน้ากระดาษด้านในมีรายชื่อผู้รับเงินเจ้าหน้าที่ผู้รับเหมาและยอดทรัพย์สินที่ซ่อนอยู่มากพอจะเปิดโปงเครือข่ายซึ่งฝังรากมานานกว่า10 ปีสงครามในเงามืดสิ้นสุดลงแล้วแต่การต่อสู้ต่อหน้าศาลเพิ่งเริ่มต้นผู้มีอำนาจหลายคนจะพยายามปฏิเสธพยานบางคนอาจเปลี่ยนคำให้การและเงินจำนวนมหาศาลจะถูกใช้เพื่อทำให้คดียืดเยื้อทวันลินไม่ต้องยืนอยู่คนเดียวอีกต่อไปหลักฐานถูกแจกจ่ายไปหลายแห่งพยานอยู่ภายใต้การคุ้มครองและประชาชนกำลังได้ยินคำสารภาพจากปากของผู้บงการเองหญิงสาวเงยหน้ารับลมเย็นของเช้าวันใหม่รอยตบบนแก้มจางลงแล้วแต่ความทรงจำยังคงอยู่ไม่ใช่ในฐานะบาดแผลที่ทำให้เธออับอายหากเป็นจุดเริ่มต้นของวันที่ผู้หญิงคนหนึ่งปฏิเสธจะคุกเข่าต่ออำนาจและบังคับให้ตระกูลซึ่งเคยคิดว่าตนอยู่เหนือกฎหมายต้องเดินเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมเหมือนคนอื่นทุกคน3 เดือนหลังเหตุการณ์บนดาดฟ้าห้องพิจารณาคดีแน่นขนาดไปด้วยผู้สื่อข่าวผู้เสียหายพนักงานรัตนกุลกรุ๊ปและครอบครัวของคนงานซึ่งเคยได้รับบาดเจ็บจากโครงการก่อสร้างที่ไม่ได้มาตรฐานนลินนั่งอยู่ด้านหลังอัยการด้วยชุดเรียบสีเข้มรอยช้ำบนใบหน้าหายไปนานแล้วแต่ภาพจากงานแต่งยังคงถูกเผยแพร่ซ้ำในสื่อประชาชนไม่ได้จดจำเธอเป็นเจ้าสาวผู้ถูกทอดทิ้งอีกต่อไปหากจดจำในฐานะผู้หญิงซึ่งปฏิเสธจะคุกเข่าต่ออำนาจคุณหญิงมณีรัตน์ตนถูกนำเข้าห้องพิจารณาภายใต้การควบคุมของเจ้าหน้าที่นางยังคงแต่งกายเรียบร้อยและเชิดหน้าเหมือนกำลังเดินเข้าสู่การประชุมผู้ถือหุ้นไม่ใช่ศาลอาญาทว่าความแตกต่างปรากฏอยู่ในแววตาเมื่อก่อนเพียงนางหันไปมองผู้คนก็หลบสายตาแต่วันนี้พนักงานเก่าหลายคนมองกลับอย่างตรงไปตรงมาบางคนยังกลัวบางคนโกรธและบางคนเพียงต้องการเห็นความจริงได้รับการยืนยันต่อหน้ากฎหมายวิกรมนั่งอยู่ฝั่งจำเลยอีกด้านใบหน้าสูบลงอย่างเห็นได้ชัดหลังถูกจับเขาพยายามแลกข้อมูลกับการลดโทษและกล่าวหาว่าคุณหญิงมณีรัตน์เป็นผู้บงการทั้งหมดแต่เมื่ออัยการนำสมุดบัญชีบันทึกเสียงและข้อความสั่งการออกมาเขาไม่สามารถปฏิเสธบทบาทของตนได้วิกรมไม่ได้เป็นเพียงผู้ใต้บังคับบัญชาที่หวาดกลัวเขาเป็นคนออกแบบบริษัทว่างเปล่าจ่ายสินบนข่มขู่พยานและสั่งให้คนเผาหลักฐานด้วยตัวเองคดีถูกแบ่งออกเป็นหลายส่วนทั้งการทุจริตการฟอกเงินการปลอมเอกสารการใช้วัสดุก่อสร้างไม่ได้มาตรฐานการลักพาตัวการพยายามฆ่าและการขัดขวางกระบวนการยุติธรรมรายชื่อจำเลยไม่ได้มีเพียงคุณหญิงมณีรัตน์กับวิกรมแต่รวมถึงผู้รับเหมาเจ้าหน้าที่รัฐและตำรวจบางนายซึ่งรับเงินเพื่อเร่งคดีปลอมต่อลิน
เครือข่ายที่เคยดูใหญ่เกินกว่าจะต่อสู้เริ่มพังลงทีละสวนเมื่อคนหนึ่งให้การอีกคนก็รีบเปิดเผยข้อมูลเพื่อไม่ให้ตนรับผิดเพียงลำพังพิมพ์ชนกขึ้นให้การในวันที่4ของการพิจารณาเธอสวมชุดสุภาพและพยายามไม่มองไปยังฝั่งจำเลยมือของหญิงสาวสั่นเมื่อเล่าถึงการถูกลักพาตัวการข่มขู่ว่าจะทำร้ายมารดาและการถูกบังคับให้อ่านคำสารภาพเท็จต่อกล้องทนายของคุณหญิงพยายามกล่าวว่าเธอแต่งเรื่องเพื่อหลีกเลี่ยงความผิดฐานขโมยข้อมูลแต่พิมพ์ชนกยืนยันรายละเอียดทุกอย่างได้ตรงกับภาพจากกล้องและหลักฐานในสถานที่เกิดเหตุเมื่อถูกถามว่าเหตุใดจึงยอมเสี่ยงนำเอกสารออกมาพิมพ์ชนกหันไปมองกลุ่มญาติผู้ป่วยซึ่งนั่งอยู่ด้านหลังเพราะหนูเห็นตัวเลขต้นทุนถูกลดลงทุกเดือนแต่ยอดเงินที่เบิกกลับเพิ่มขึ้นหนูเคยคิดว่าเป็นเพียงการโกงบริษัทจนวันที่โรงพยาบาลซึ่งแม่รักษาอยู่ต้องย้ายผู้ป่วยเพราะพื้นอาคารแตกร้าวหนูจึงเข้าใจว่าเงินทุกก้อนที่ถูกขโมยหมายถึงชีวิตของคนจริงๆคำให้การของเธอทำให้ห้องพิจารณาเงียบสนิทแม้แต่ผู้สื่อข่าวยังหยุดพิมพ์ไปชั่วขณะคุณหญิงมณีรัตน์มองหญิงสาวด้วยสายตาเย็นชาแต่ไม่มีอำนาจใดทำให้พิมพ์ชนกหยุดพูดได้อีกแล้วมารดาของเธอถูกย้ายไปรักษาในโรงพยาบาลรัฐภายใต้โครงการช่วยเหลือผู้เสียหายและพนักงานหลายคนซึ่งเคยหวาดกลัวเริ่มสมัครเป็นพยานตามมานิธิยอมรับว่าเป็นผู้แก้ไขชื่อแฟ้มปิดระบบกลองและส่งข้อมูลสถานที่พักปลอดภัยของพิมพ์ชนกให้วิกรมเขาอ้างว่าตนทำเพราะถูกขู่ว่าจะเปิดเผยหนี้การพนันและทำให้ครอบครัวหมดอนาคตอัยการยอมรับว่าเขาถูกกดดันแต่ย้ำว่าความกลัวไม่อาจลบความรับผิดจากการเลือกทำร้ายคนอื่นนิธิจึงได้รับโทษลดลงจากการให้ความร่วมมือแต่ยังต้องรับโทษตามส่วนของตนรถสุคนถูกพบในบ้านพักต่างจังหวัดหลังวิกรมถูกจับเธอถูกกักไว้โดยคนของบริษัทและถูกยึดโทรศัพท์เพื่อป้องกันการหลบหนีเมื่อขึ้นให้การรถสุคนร้องไห้และยอมรับว่าได้รับเงินเพื่อสร้างเอกสารปลอมใส่ร้ายนลินเธอเริ่มต้นจากความริษยาที่เห็นอดีตเพื่อนร่วมงานได้รับความไว้วางใจมากกว่าแต่เมื่อเข้าร่วมแผนแล้วก็ถูกควบคุมด้วยหลักฐานการกระทำผิดของตนเองจนไม่อาจถอนตัวออกมาได้นลินนั่งฟังโดยไม่มีความสะใจเธอจำวันที่รถสุคนให้ข่าวทำลายชื่อเสียงได้ดีและรู้ว่าคำโกหกเหล่านั้นทำให้ชีวิตตนเกือบพังแต่เธอก็เห็นชัดว่าการลงโทษอย่างยุติธรรมต้องพิจารณาทั้งเจตนาผลที่เกิดขึ้นและการให้ความร่วมมือรถสุคนได้รับโทษตามกฎหมายและต้องชดใช้ความเสียหายไม่ได้รับการยกเว้นเพียงเพราะร้องไห้ขอโทษแต่ก็ไม่ถูกใช้เป็นผู้รับผิดแทนผู้วางแผนทั้งหมดพาคินขึ้นให้การในสัปดาห์ที่2เขาไม่ได้สวมชุดราคาแพงหรือเดินเข้ามาพร้อมผู้ช่วยเหมือนในอดีตชายหนุ่มยอมรับว่าลายมือชื่อในเอกสารหลายฉบับเป็นของตนและยอมรับว่าเคยเห็นข้อผิดปกติแต่เลือกไม่ตรวจสอบเพราะกลัวเสียตำแหน่งกับความไว้วางใจจากมารดาเขาไม่ได้รับเงินจากบริษัทว่างเปล่าโดยตรงแต่ได้รับผลประโยชน์จากชื่อเสียงหุ้นและอำนาจซึ่งระบบนั้นสร้างขึ้นทนายฝ่ายจำเลยถามว่าเขาถูกมารดาหลอกหรือไม่พาคินตอบว่าใช่แต่กล่าวต่อทันทีว่าการถูกหลอกไม่ใช่คำอธิบายทั้งหมดผมมีโอกาสถามแต่เลือกไม่ถามผมมีโอกาสอ่านแต่เลือกลงชื่อผมมีโอกาสปกป้องคนที่เตือนผมแต่เลือกให้เธอเงียบเพราะความจริงจะทำลายสิ่งที่ผมอยากได้ผมไม่ได้สร้างเครือข่ายนี้แต่ความขี้ขลาดของผมช่วยให้มันดำเนินต่อไปคุณหญิงมณีรัตวัฒน์ลูกชายกลางห้องพิจารณาว่าเป็นคนอกตันอยู่ผู้พิพากษาต้องสั่งให้นางสงบพาคินหันไปมองมารดาเพียงครั้งเดียวก่อนกล่าวว่าเขาเคยคิดว่าความกตัญญูหมายถึงการปกป้องครอบครัวไม่ว่าครอบครัวจะทำอะไรแต่ตอนนี้เข้าใจแล้วว่าการปล่อยให้คนที่รักทำลายผู้อื่นไม่ใช่ความกตัญญูหากเป็นการร่วมมือกับความผิดหลังการให้การพาคินเดินผ่านนลินตรงทางออกทั้งสองหยุดอยู่ห่างกันเพียงไม่กี่ก้าวเขาไม่ได้ขอให้เธอรอไม่ขอให้เริ่มต้นใหม่และไม่กล่าวว่าสิ่งที่ทำไปเกิดจากความรักต่อครอบครัวชายหนุ่มเพียงก้มศีรษะและบอกว่าเขาจะยอมรับผลของการกระทำทั้งหมดแม้ต้องสูญเสียตำแหน่งทรัพย์สินหรืออิสรภาพสิ่งที่คุณทำวันนี้ไม่ได้ลบสิ่งที่เกิดขึ้นนลินกล่าวแต่มันเป็นครั้งแรกที่คุณเลือกความจริงโดยไม่ขอให้คนอื่นเสียสละแทนพาคินพยักหน้าช้าๆผมเข้าใจและผมจะไม่ขอให้คุณให้อภัยเพื่อทำให้ผมรู้สึกดีขึ้นคำตอบนั้น
ทำให้นลินเห็นว่าชายหนุ่มเริ่มเปลี่ยนแปลงจริงแต่การเปลี่ยนแปลงไม่ได้หมายความว่าความสัมพันธ์ต้องกลับคืนมาความรักในอดีตอาจเคยมีอยู่จริงทว่ามันถูกทำลายด้วยการตัดสินใจซ้ำแล้วซ้ำเล่าความเสียใจในวันนี้ไม่อาจคืนความไว้วางใจซึ่งสูญหายและเธอไม่จำเป็นต้องกลับไปเป็นภรรยาเพื่อพิสูจน์ว่าตนมีเมตตาหลักฐานสำคัญที่สุดถูกเปิดเผยในวันที่ 12สมุดบัญชีของวิกรมบันทึกเงินทุกก้อนซึ่งส่งให้คุณหญิงมณีรัตน์ทั้งทรัพย์สินบ้านพักเครื่องประดับหุ้นในชื่อผู้อื่นและเงินที่จ่ายให้เจ้าหน้าที่บันทึกในแต่ละหน้าตรงกับข้อมูลจากตู้สำรองในอาคารเก่าแม้ไฟทำลายเครื่องไปหลายสวนแต่ทีมผู้เชี่ยวชาญกู้ข้อมูลได้เพียงพอจะยืนยันว่าคำสั่งโอนจำนวนมากมาจากบัญชีภายในซึ่งคุณหญิงใช้เพียงผู้เดียวบันทึกเสียงจากดาดฟ้าถูกเปิดในศาลน้ำเสียงของคุณหญิงมณีรัตน์ดังชัดเจนนางยอมรับว่าสร้างเครือข่ายบริษัทว่างเปล่าควบคุมสัญญาและลดคุณภาพวัสดุเพื่อรักษากำไรทนายพยายามโต้แย้งว่านลินจงใจยั่วยุให้จำเลยกล่าวเกินจริงแต่ข้อมูลทางการเงินและคำให้การของพยานหลายคนตรงกับถ้อยคำนั้นทุกประการจึงไม่มีทางกล่าวว่าเป็นเพียงคำพูดจากความโกรธเมื่ออัยการแสดงภาพจากงานแต่งคุณหญิงมณีรัตน์ยังคงอ้างว่าการตบกับเหยียบช่อดอกไม้เป็นเรื่องภายในครอบครัวแต่ภาพพนักงานพยายามค้นกระเป๋าของนลินเอกสารบังคับลงชื่อและการลบข้อมูลซึ่งเกิดขึ้นในเวลาเดียวกันพิสูจน์ว่าการทำให้อับอายถูกใช้เป็นส่วนหนึ่งของแผนปิดปากพยานงานแต่งจึงไม่ใช่เพียงสถานที่เกิดความรุนแรงแต่เป็นจุดเริ่มต้นของการขัดขวางกระบวนการยุติธรรมอย่างเป็นระบบตลอดการพิจารณาคุณหญิงมณีรัตน์ไม่เคยขอโทษผู้เสียหายนางกล่าวว่าตนสร้างงานให้คนหลายพันคนทำให้บริษัทเติบโตและช่วยให้โครงการจำนวนมากเกิดขึ้นจึงไม่ควรถูกตัดสินจากข้อผิดพลาดบางส่วนนลินฟังคำแก้ตัวนั้นด้วยความสงบเพราะมันแสดงถึงสิ่งที่ทำให้นางอันตรายที่สุดคุณหญิงไม่ได้มองการขโมยเงินหรือชีวิตที่เสียหายเป็นความผิดหากมองว่าเป็นต้นทุนซึ่งคนอ่อนแอว่าควรยอมรับเพื่อรักษาอาณาจักรของนางวันอ่านคำพิพากษามาถึงหลังการพิจารณายาวนานหลายเดือนศาลพบว่าคุณหญิงมณีรัตน์มีความผิดฐานเป็นผู้บงการทุจริตฟอกเงินปลอมเอกสารลักพาตัวพยายามฆ่าข่มขู่พยานและขัดขวางกระบวนการยุติธรรมนางได้รับโทษจำคุกเป็นเวลาหลาย10 ปีและถูกยึดทรัพย์สินซึ่งได้มาโดยมิชอบเงินกับทรัพย์สินเหล่านั้นถูกนำเข้าสู่กองทุนชดเชยผู้เสียหายและซ่อมแซมโครงการสาธารณะวิกรมได้รับโทษหนักใกล้เคียงกันแม้ให้ข้อมูลบางส่วนแต่การสั่งยิงการเผาหลักฐานและการลักพาตัวทำให้ไม่อาจลดโทษลงมากได้เจ้าหน้าที่รัฐกับตำรวจซึ่งรับสินบนถูกปลดและดำเนินคดีผู้รับเหมาที่ใช้วัสดุไม่ได้มาตรฐานต้องรับผิดทั้งทางอาญาและชดใช้ค่าเสียหายบริษัทว่างเปล่าทั้งหมดถูกปิดบัญชีถูกอายัดและทรัพย์สินในชื่อตัวแทนถูกติดตามกลับคืนมาภาคินถูกตัดสินว่าประมาทร้ายแรงและมีส่วนช่วยให้เอกสารเท็จผ่านการอนุมัติศาลพิจารณาว่าเขาไม่ได้เป็นผู้ริเริ่มไม่ได้รับเงินโดยตรงและให้ความร่วมมือเปิดเผยข้อมูลจึงได้รับโทษลดลงและถูกกำหนดให้ชดใช้ความเสียหายจำนวนมากเขาถูกตัดสิทธิ์จากตำแหน่งบริหารในช่วงเวลาหนึ่งและต้องทำงานบริการสังคมในโครงการตรวจสอบความปลอดภัยของอาคารสาธารณะหลังรับโทษตามที่กำหนดเมื่อได้ยินคำพิพากษาคุณหญิงมณีรัตน์หันมองนลินจากฝั่งจำเลยแววตายังคงเต็มไปด้วยความเกลียดแต่ไม่มีผู้ใต้บังคับบัญชาไม่มีคณะกรรมการและไม่มีเจ้าหน้าที่คนใดรีบทำตามคำสั่งของนางอีกแล้วนลินไม่ได้ยิ้มเย้าหรือกล่าวคำใดเธอเพียงสบตากลับอย่างสงบเพราะสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ใช่ชัยชนะส่วนตัวของเธอแต่เป็นวันที่กฎหมายทำหน้าที่ซึ่งควรทำกับทุกคนอย่างเท่าเทียมรัตนกุลกรุ๊ปเข้าสู่กระบวนการฟื้นฟูภายใต้คณะกรรมการชุดใหม่หุ้นส่วนที่ไม่เกี่ยวข้องกับการทุจริตยอมเปิดบัญชีทั้งหมดและขายทรัพย์สินส่วนหนึ่งเพื่อชดเชยผู้เสียหายพนักงานหลายพันคนไม่ต้องตกงานอย่างที่พาคินเคยกลัวเพราะศาลกับผู้ดูแลกิจการแยกบริษัทออกจากอาชญากรรมของผู้บริหารงานยังดำเนินต่อได้เมื่ออำนาจถูกตรวจสอบแสดงให้เห็นว่าการปิดบังความผิดไม่เคยเป็นวิธีปกป้องพนักงานอย่างแท้จริงโครงการโรงพยาบาล12 แห่งได้รับการตรวจสอบใหม่ทั้งหมดอาคาร2 หลังต้องรื้อบางส่วนเพื่อเสริมโครงสร้างโรงพยาบาลอีกหลายแห่งได้รับอุปกรณ์กับวัสดุใหม่โดยใช้เงินจากทรัพย์สินที่ยึดคืน
ครอบครัวคนงานซึ่งได้รับบาดเจ็บได้รับค่าชดเชยและมีการตั้งคณะกรรมการอิสระติดตามการก่อสร้างสาธารณะเพื่อไม่ให้บริษัทใดสามารถใช้ชื่อเสียงหรือความสัมพันธ์หลบเลี่ยงมาตรฐานได้อีกธนากลับมาทำงานหลังพักฟื้นไหล่ของเขายังเจ็บเมื่ออากาศเปลี่ยนแต่ไม่กระทบต่อการปฏิบัติหน้าที่เขาได้รับมอบหมายให้ดูแลหน่วยตรวจสอบเครือข่ายทุจริตทางเศรษฐกิจซึ่งขยายขึ้นจากคดีรัตนกุลเจ้าหน้าที่ในทีมถูกคัดเลือกใหม่และมีระบบจำกัดข้อมูลเข้มงวดขึ้นเพื่อป้องกันไม่ให้คนเพียงคนเดียวเข้าถึงตำแหน่งพยานทั้งหมดเหมือนครั้งก่อนพิมพ์ชนกตัดสินใจไม่กลับไปทำงานบัญชีในบริษัทใหญ่ทันทีเธอเข้ารับการรักษาด้านจิตใจและใช้เวลาหลายเดือนดูแลมารดาเมื่ออาการดีขึ้นเธอมาหาลินพร้อมแฟ้มสมัครงานหญิงสาวกล่าวว่าไม่ต้องการใช้ชีวิตด้วยความกลัวอีกและอยากช่วยพนักงานธรรมดาซึ่งเห็นความผิดแต่ไม่รู้ว่าจะขอความช่วยเหลือจากใครนลินใช้เงินค่าชดเชยกับรายได้จากงานเก่าก่อตั้งศูนย์ให้คำปรึกษาด้านการตรวจสอบและคุ้มครองผู้เปิดเผยข้อมูลสถานที่ทำงานเป็นอาคาร2 ชั้นธรรมดาไม่มีห้องรับรองหรูหรือป้ายขนาดใหญ่แต่มีทนายนักบัญชีผู้เชี่ยวชาญข้อมูลและนักจิตวิทยาร่วมงานกันทุกคนมีหน้าที่ช่วยผู้แจ้งเบาะแสเก็บหลักฐานอย่างปลอดภัยประเมินความเสี่ยงและส่งข้อมูลเข้าสู่กระบวนการกฎหมายโดยไม่ปล่อยให้พวกเขายืนต่อสู้เพียงลำพังพิมพ์ชนกกลายเป็นเจ้าหน้าที่คนแรกของศูนย์เธอรับผิดชอบประสานงานกับครอบครัวพนักงานซึ่งถูกข่มขู่เพราะเข้าใจว่าความกลัวไม่ได้เกิดจากชีวิตของผู้เปิดเผยข้อมูลเพียงคนเดียวแต่เกิดจากบ้านค่าเล่าเรียนค่ารักษาและอนาคตของคนที่พวกเขารักทุกครั้งที่เห็นพิมพ์ชนกนั่งอธิบายขั้นตอนให้คนใหม่ด้วยเสียงมั่นคงนลินรู้ว่าหญิงสาวไม่ได้กลับไปเป็นคนเดิมหากเติบโตเป็นคนซึ่งสามารถเปลี่ยนความเจ็บปวดให้กลายเป็นเกราะป้องกันผู้อื่น1 ปีหลังวันอ่านคำพิพากษาภาคินส่งจดหมายสั้นมาถึงนลินเขาไม่ได้กล่าวถึงความรักหรือขอโอกาสใหม่เพียงแจ้งว่าได้ขายหุ้นส่วนตัวทั้งหมดเพื่อชดใช้กองทุนและกำลังทำงานกับทีมวิศวกรซึ่งตรวจอาคารโรงเรียนในพื้นที่ห่างไกลเขาเขียนว่าการยอมรับความผิดไม่ได้ทำให้ความผิดหายไปแต่ช่วยให้เขาหยุดสร้างข้อแก้ตัวใหม่ทุกวันนลินอ่านจดหมายจบแล้วเก็บลงในลิ้นชักเธอไม่ได้ตอบในทันทีและไม่รู้ว่าจะตอบหรือไม่แต่ไม่มีความโกรธรุนแรงเหมือนก่อนความรู้สึกซึ่งเหลืออยู่คล้ายการมองบ้านเก่าที่เคยอาศัยบ้านนั้นมีทั้งความทรงจำดีและคืนที่เจ็บปวดทว่าเธอไม่จำเป็นต้องกลับเข้าไปอยู่เพียงยอมรับว่ามันเคยเป็นส่วนหนึ่งของเส้นทางซึ่งพาเธอมาถึงวันนี้ในช่วงปลายปีพิมพ์ชนกแต่งงานกับชายหนุ่มซึ่งดูแลมารดาของเธอในช่วงรักษาตัวงานจัดขึ้นในสวนเล็กริมแม่น้ำมีแขกเพียงครอบครัวเพื่อนร่วมงานและผู้คนซึ่งเคยผ่านเหตุการณ์หนักมาด้วยกันไม่มีนักธุรกิจใหญ่ไม่มีแสงแฟลชและไม่มีเวทีสูงที่ทำให้ใครต้องยืนต่ำกว่าใครทุกคนช่วยกันจัดเก้าอี้ผูกผาและเตรียมอาหารด้วยตนเองก่อนพิธีพิมพ์ชนกยื่นช่อกุหลาบสีขาวให้นลินหนูอยากให้พี่เป็นคนถือไว้ก่อนเพราะถ้าไม่มีพี่หนูคงไม่ได้มายืนตรงนี้นลินรับช่อดอกไม้อย่างเงียบงันกลิ่นกุหลาบทำให้ภาพจากงานแต่งของตนย้อนกลับมาเสียงรองเท้าบดกลีบดอกไม้เสียงตบต่อหน้าแขกและแววตาของคนซึ่งไม่กล้าช่วยอย่างชัดเจนเหมือนเกิดขึ้นเมื่อวานแต่ความทรงจำเหล่านั้นไม่ทำให้มือเธอสั่นอีกแล้วดอกไม้ตรงหน้าไม่ใช่ของชิ้นเดิมและเธอเองก็ไม่ใช่ผู้หญิงคนเดิมหลังพิธีนลินไม่ได้โยนช่อดอกไม้ให้หญิงโสดตามธรรมเนียมเธอขออนุญาตพิมพ์ชนกนำดอกไม้บางส่วนไปยังอนุสรณ์เล็กหน้าศูนย์ให้คำปรึกษาที่นั่นมีรายชื่อคนงานผู้ป่วยและพนักงานซึ่งได้รับผลกระทบจากเครือข่ายทุจริตบางคนยังมีชีวิตและกำลังเริ่มต้นใหม่บางคนเสียชีวิตก่อนความจริงจะถูกเปิดเผยนลินวางดอกกุหลาบลงตรงฐานอนุสรณ์แล้วนำภาพถ่ายของมารดาซึ่งซ่อมมุมที่ฉีกขาดแล้วออกมาวางข้างดอกไม้ชั่วครู่รอยรองเท้าบนภาพยังลบไม่หมดเธอเลือกเก็บมันไว้เช่นนั้นเพราะร่องรอยไม่ได้ลดคุณค่าของคนในภาพหากเตือนว่าความรักกับศักดิ์ศรีสามารถผ่านการเหยียบย่ำโดยไม่ถูกทำลายได้ทนายยืนอยู่ห่างออกไปพร้อมพิมพ์ชนกและเพื่อนร่วมงานไม่มีใครเร่งให้นลินกลับไม่มีใครกล่าวว่าควรลืมอดีตเธอยืนอยู่ตรงนั้นจนลมเย็นพัดกลีบดอกไม้ไหวแล้วจึงเก็บภาพมารดากลับเข้ากระเป๋าแสงยามเย็นสะท้อนกระจกอาคารของศูนย์ซึ่งยังมีคนทำงานอยู่ด้านในพ
ราะมีผู้แจ้งเบาะแสรายหมายเดินทางมาขอความช่วยเหลือ นลินหันกลับไปมองประตูศูนย์ชีวิตของเธอไม่ได้จบลงในวันที่งานแต่งถูกทำลาย ตรงกันข้าม วันนั้นเป็นวันที่ภาพลวงตาพังลง และเปิดทางให้เธอเห็นว่า ความสามารถของตนควรถูกใช้เพื่ออะไร เธอไม่ได้ต้องการยืนเหนือใคร ไม่ต้องการสร้างตระกูลใหญ่ หรือทำให้ผู้คนหวาดกลัวเพียงได้ยินชื่อ เธอต้องการสร้างสถานที่ซึ่งคนธรรมดา สามารถพูดความจริงโดยไม่ถูกทิ้งให้อยู่ลำพัง ก่อนเดินเข้าอาคาร นลินหันมองดอกกุหลาบสีขาวเป็นครั้งสุดท้าย กลีบของมันยังคงอ่อนโยน แม้ถูกวางอยู่ท่ามกลางรายชื่อของผู้ซึ่งเคยเจ็บปวด เธอเข้าใจแล้วว่า ศักดิศรีไม่ใช่สิ่งที่คนมีอำนาจมอบให้ และไม่ใช่สิ่งที่รองเท้าคู่ใดสามารถบดจนหายไปได้ ศักดิตรีจะถูกทำลายก็ต่อเมื่อเจ้าของยอมคุกเข่า และเชื่อว่าตนไม่มีสิทธิ์ยืนขึ้นอีก นลินเคยถูกตบ ถูกใส่ร้าย ถูกตามล่า และเกือบสูญเสียทุกอย่าง แต่เธอไม่เคยยอมมอบความจริงให้คนที่ต้องการฝังมัน วันนี้เธอไม่ได้ยืนอยู่ในฐานะลูกสะใภ้ของตระกูลรัตนกุล ไม่ได้ยืนในฐานะเจ้าสาวซึ่งถูกทิ้ง และไม่ได้ต้องการให้ใครสงสาร เธอยืนอยู่ด้วยชื่อของตนเอง ท่ามกลางผู้คนที่ได้รับโอกาสลุกขึ้นพูดเพราะเธอเคยปฏิเสธจะก้มศีรษะในวันนั้น ประตูศูนย์เปิดออก พนักงานคนหนึ่งรีบเดินมา บอกว่ามีหญิงสาวจากบริษัทก่อสร้างแห่งใหม่ ถือเอกสารจำนวนมากและกำลังหวาดกลัวว่าจะถูกทำร้าย นลินส่งกระเป๋าให้พิมพ์ชนกแล้วเดินเข้าไปในห้องรับปรึกษา ใบหน้าของเธอสงบนิ่งและดวงตาเต็มไปด้วยความมั่นคงเหมือนคืนที่เดินออกจากงานแต่ง แต่ครั้งนี้เธอไม่ได้เดินออกจากสิ่งใด เธอกำลังเดินเข้าไปช่วยคนอีกคนให้ไม่ต้องต่อสู้เพียงลำพัง